โอ้โหนี่ผมใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยรถเลี้ยวไปทางขวานิดนึงเพื่อหลบรถที่กำลังแทรกมานะครับไฟหน้าถือว่าสว่างดีเลยนะครับความเข้มอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วก็องศาที่ไฟส่องออกไปทั้งด้านซ้ายและขวาเนี่ยก็ทำได้ดีตรงนี้เราลองเข้าโค้งแบบในโค้งเลยนะครับดูว่าล้อหลังจะมีอาการลื่นไหมก็ไม่นะเพราะเราขึ้นเบาๆนะครับถ้าลื่น traction ก็ทำงานนะครับเนี่ยโอ้โห70 กว่านะครับปิดประตูนะครับผมก็เดินออกมาห่าง1 เมตรตามที่เขาบอกรถขยับไปเองแล้วนะครับไม่มีคนอยู่ในรถนะตอนนี้สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Avatar 07 นะคะสำหรับ Avatar 07 เนี่ยที่เข้ามาในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะคะก็คือรุ่น Max Rear Wheel Drive ที่อยู่กับเราคันนี้นะคะขับเคลื่อนล้อหลังราคาอยู่ที่ 1,659,000 บาทหรือ 1.659 ล้านและถ้าเพิ่มเงิน 200,000 เนี่ยก็จะได้เป็นตัวท็อปนะคะจะเป็นรุ่น Ultra All Wheel Drive สำหรับ Ultra All Wheel Drive เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4 ล้อได้ช่วงล่างเป็นถุงลมแล้วก็เรื่องของเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะแบบ Zero Gravity สำหรับเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะคะของทั้ง2รุ่นเนี่ยกอล์ฟเนี่ยเขาเคยมีทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะคะสามารถไปกดดูได้ใน YouTube นะคะเสิร์ชเป็น Avatar 07 ในช่อง CG Go ได้เลยมาพูดถึงสเปคของตัวที่อยู่กับเรากันบ้างนะคะตัว Max Rear Wheel Drive ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะคะขับเคลื่อนล้อหลังพละกำลังที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะแรงม้าเนี่ยอยู่ที่338แรงม้าแรงบิดสูงสุด335นิวตันเมตรและคันนี้เนี่ย Max Speed จะอยู่ที่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำความเร็วนะคะจาก0เนี่ยไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 6.8 วินาทีมาพูดถึงพละกำลังของคันนี้กันบ้างนะคะที่อยู่กับเราตัว Max Rear Wheel Drive ซึ่งเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะคะและแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยแรงม้าที่ให้มาก็ไม่น้อยนะอยู่ที่338แรงม้าแรงบิดสูงสุด365นิวตันเมตรคันนี้เนี่ย Max Speed จะอยู่ที่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถทำความเร็วเนี่ยจาก0มา100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 6.8 วินาทีมาพูดถึงเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้กันบ้างตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยคันนี้จะวิ่งได้ที่575กิโลเมตรเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวจะลองวิ่งลงบนถนนจริงนะคะขับทางไกลกันดูว่าวิ่งระยะทางได้เป็นยังไงบ้างนะแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยเป็นเทคโนโลยี800โวลต์แล้วนะคะเรื่องของการชาร์จเร็วเนี่ย DC เขาชาร์จได้เร็วสูงสุดถึง420กิโลวัตต์เลยนะแล้วก็การชาร์จ AC เนี่ยให้มาที่6.6กิโลวัตต์สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะคะเป็น V2L เนี่ยได้ที่3.3กิโลวัตต์โดยแบตเตอรี่ที่ให้มานะคะจะเป็นลิเธียมไอออน LFP จาก CATL เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะก็ดูสวยแล้วก็มีความเท่บึกบึนเลยนะพอมายืนใกล้ๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายรถกันนะคะตรงทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมีโลโก้นะคะ07นะคะเป็นรมดำสีก็เข้ากับตัวถังสีดำเลยนะคะแล้วก็ทางนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อวตารนะคะแล้วก็โลโก้ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีแสงไฟออกมาด้วยนะส่วนกระจกด้านหลังเนี่ยไม่มีที่ปัดน้ำฝนให้มานะคะแต่ว่าจะให้เป็นกล้องมองหลังมาตรงนี้มาแทนโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายรถกันเลยตัวตำแหน่งนะคะของที่เปิดจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะข้างๆกับตัวกล้องที่อยู่ตรงกลางตรงนี้กดเข้าไปนะคะช่องเก็บของเนี่ยก็กว้างพอสมควรนะแต่ว่าถ้าเทียบจากดิเมนชันภายนอกกับภายในเนี่ยมันก็มีความลึกเข้ามานะก็จะเป็นตัวบริเวณที่เก็บของแล้วก็ทางขวามือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพงแล้วก็ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่อง12โวลต์อยู่ตรงนี้และก็เขาก็บรรทุกถุงปูนมาด้วยนะคะทั้งหมด10ถุงนะก็ถุงละ20กิโลกรัมน้ำหนักเนี่ยของถุงปูนอย่างเดียวก็200กิโลกรัมและบวกกับน้ำหนักของเรา2คนนะคะแล้วก็สัมภาระเนี่ยเท่ากับเป็นการจำลองสถานการณ์นะคะการเดินทางไกลเหมือนแบบมีผู้โดยสารด้านหลังไปด้วยตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยจะมี6ถุงแล้วก็ที่ห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยจะมีอีก4ถุงค่ะตรงนี้นะคะมีไฟส่องสว่างด้วยแล้วก็วางถุงปูนไปแล้วเนี่ยก็ยังวางกระเป๋าไซส์ carry on ได้อีกนะคะและการเดินทางวันนี้นะคะเราพกเจ้านี่มาด้วยนะคะของโจว่าเป็นตัวที่เติมลมยางแบบพกพานะคะอันนี้ก็สะดวกมากเลยใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้นะคะที่คอมเมนต์นอกเหนือจากที่กับของด้านบนเนี่ยเขาเก็บของด้านล่างได้อีกนิดนึงด้วยนะคะตรงนี้ถ้าเราเปิดขึ้นมาดูเนี่ยจะเห็นว่ามีที่เปิดนะคะปึ๊บ
ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บของอีกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไม้สามเหลี่ยมนะคะกรณีฉุกเฉินแต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra All Wheel Drive นะคะพื้นที่ตรงนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับตัวถังลมนะคะสำหรับระบบช่วงล่างแบบถุงลมก็จะเก็บของได้น้อยกว่านิดนึงดีไซน์ตรงนี้นะจริงๆเชงชอบนะจะเห็นว่าพื้นที่เก็บของเนี่ยเขาทำมาให้พอดีกับตัวขอบนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรายกของมาหนักๆเนี่ยก็สามารถที่จะสไลด์ดันเข้าไปได้เลยตำแหน่งสำหรับปุ่มปิดท้ายรถเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะคะแล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะเขาจะมีสัญลักษณ์นะคะบอกไว้ว่าเป็น exit นะคะกรณีฉุกเฉินก็คือในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเปิดท้ายรถเนี่ยจากทางด้านในรถนะคะเราก็จะเปิดตัวนี้ออกมานะคะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่ให้เราดึงเพื่อเปิดรถนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายรถกันกดปุ๊บกรณีที่มีสิ่งกีดขวางอยู่นะคะก็ถือว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเขาทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะคะเมื่อกี้ก็จะชนที่ไหล่เราลงมานิดนึงนะคะแล้วก็ยกกลับขึ้นไปแล้วก็ความแรงเนี่ยถือว่าไม่ค่อยแรงนะถือว่าโอเคอยู่ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าใช้ได้นะคะและสำหรับอวตารวันๆเนี่ยไม่ได้มีช่องเก็บของเฉพาะด้านหลังนะคะมีช่องเก็บของด้านหน้าด้วยหรือที่ฟรังก์เดี๋ยวไปดูกันค่ะสำหรับการเปิดฝากระโปรงหน้านะคะจะต้องไปปลดล็อกก่อนนะโดยที่ไปที่บริเวณที่นั่งของคนขับนะคะแล้วก็ดึงคันโยกเพื่อปลดล็อก2ครั้งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดตัวฝากระโปรงรถได้เลยซึ่งแรงที่ใช้ยกเนี่ยถือว่าน้อยมากนะเพราะว่ามีโชคช่วยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่กระเป๋าใช้ carry on ได้พอดีเลยนะคะนี่ก็ถือว่ามีความกว้างความลึกพอสมควรเลยที่มุมซ้ายมือนะคะตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งสำหรับเติมน้ำล้างกระจกนะคะถัดลงมาเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ VIN หมายเลขตัวถังแล้วก็ตรงนี้นะคะมีสัญลักษณ์ที่จะบอกว่าเราสามารถที่จะปรับมุมนะคะของตัวไฟทางซ้ายเนี่ยได้เลยนะคะก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ก่อนนะเพื่อทำการปรับซึ่งตรงนี้ปรับได้ทั้งมุมเงยมุมก้มนะคะ up down แล้วก็ปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะคะหันซ้ายหันขวา right left ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นตำแหน่งสำหรับปรับของตัวไฟที่อยู่ตำแหน่งทางขวานะคะปรับได้เหมือนกันเลย up down left right เดี๋ยวเรามาปิดฝากระโปรงหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นการยกลงมาเนี่ยวางเบาๆก่อนนะคะแล้วก็ปิดเบาๆไปก่อน1ครั้งได้ยินเสียงแก๊กนะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ควรจะใช้มือเนี่ยกดลงไปนะคะเพื่อปิดแต่ทีเนี้ยเนื่องจากตัวเล็กแล้วก็แรงน้อยด้วยนะปิดแบบนี้มันไม่ลงนะคะจากที่ลองก็คือใช้เป็นศอกเนี่ยพร้อมกันก็จะเรียบร้อยนะคะอันนี้ถ้าสำหรับคนตัวเล็กนะแต่ว่าสำหรับคนที่สูงกว่านี้น้ำหนักมาตรฐานเนี่ยก็ใช้มือกดลงไปก็ปิดได้แล้วนะคะสำหรับตำแหน่งช่องชาร์จเนี่ยจะอยู่ทางท้ายรถทางด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็เวลาเปิดตัวช่องชาร์จเนี่ยจะกดที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะคะตรงนี้ตำแหน่งปุ่มนะคะทั้งเปิดและปิดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณช่องชาร์จ DC AC ซึ่งเขาไม่ได้ให้ไฟสัญญาณอะไรมาตรงนี้นะคะเวลาปิดแล้วก็กดแบบนี้ได้เลยขอบคุณทาง Avatar Thailand นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันและคลิปนี้นะคะจะพาขับทางไกลนะออกจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่กันนะคะแล้วก็พาขึ้นเขาด้วยเลยนะระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเราดูเรื่องของรีวิวภายในค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วแบบต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ในการขับทางไกลและขับขึ้นเขาก่อนออกเดินทางนะคะขอบคุณสมาชิกช่อง CGO ทุกท่านเลยนะคะที่สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ใครสนใจสมัครเป็นสมาชิกช่อง CGO สามารถกดเข้าไป Subscribe แล้วก็ Join Membership ได้นะคะที่ช่องทาง YouTube ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์และทุกยอดวิวด้วยค่ะตอนที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยระยะทางบนหน้าจอจะขึ้นเป็น575กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับจอดไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็มีเปิดแอร์ไปบ้างระยะทางเลยลดลงไป1กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางที่สามารถขับได้เนี่ยเขาสามารถเลือกเป็น NEDC แล้วก็ RTDR นะครับเมื่อเลือกเป็น RTDR เนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกนะครับระยะทางที่สามารถขับขี่ได้จะได้รับผลกระทบจากปัจจัยไดนามิกต่างๆเช่นพฤติกรรมการขับขี่ก็แสดงว่า RTDR เนี่ยเป็นการบอกระยะทางแบบไดนามิกนะครับอันนี้ลดลงมาเหลือ524กิโลเมตรนะครับวันนี้ออกเดินทางจากกรุงเทพ 3:40 นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่38องศาแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวแผนที่นะครับแผนที่ที่ให้มาด้วยเนี่ยเป็นของ Petal Map จากหัวเว่ยนะครับผมจะกดนำทางดูนะไปที่ Moose Hotel เชียงใหม่นะครับ
ลองกดให้เป็นแบบเลือกเส้นทางก่อนนี่นะครับมีเส้นทางขึ้นมาให้ดูคร่าวๆแล้วก็เขาเพิ่มสถานีชาร์จเข้าไปด้วยระหว่างทางให้เลยนะครับอันนี้เราสามารถเซตได้เหมือนกันนะครับว่าจะให้เพิ่มสถานีชาร์จให้หรือว่าไม่ต้องนะครับมี2เส้นทางนะครับ684กิโลเมตรกับ691กิโลเมตรแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเส้นทางไหนเนี่ยประหยัดพลังงานที่สุดอันนี้น่าจะหมายถึงไปถึงปลายทางแล้วแบตเหลือ 51% หรือเปล่าน่าจะใช่นะมีคำแนะนำด้วยนะครับบอกว่าอันนี้เป็นที่แนะนำแต่อันล่างเป็นถนนที่กว้างกว่าทีนี้มันต่างกันอยู่ตรงจุดไหนผมรู้แล้วครับ691เนี่ยก็คือขับเส้นทางหลักแต่เส้นทางที่ทุกครั้งที่ผมขับมันจะลัดอยู่ตรงที่ไปออกห้างฉัดนะครับจะเป็นตรงนี้เราก็จะขับอยู่เส้นทางตัวบนนี้นะครับที่ระยะทางน้อยกว่าที่เขาแนะนำแล้วก็ลองกดดูตำแหน่งตรงนี้เลือกได้นะครับจะเอาระยะทางที่สั้นที่สุดเร็วที่สุดมีค่าธรรมเนียมน้อยหลีกเลี่ยงทางหลวงก็สามารถเลือกที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ที่เป็นรูปสถานีชาร์จนะครับเครื่องชาร์จพอกดขึ้นมานะครับก็จะมีพวกสถานีชาร์จอยู่ระหว่างเส้นทางที่เราจะขับผ่านก็จะมีรายละเอียดของสถานีชาร์จนะครับรูปแบบของหัวชาร์จกำลังไฟของหัวชาร์จก็จะมีขึ้นบอกอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้เซตติ้งตรงนี้นะครับเราสามารถมาเซตค่าต่างๆของแผนที่ได้นะมีเรื่องการชาร์จด้วยนะครับมีการเตือนแบตเตอรี่เหลือน้อยก็เข้ามาตั้งในแผนที่ได้แล้วก็มีตั้งขีดจำกัดการชาร์จด้วยนะครับตรงนี้น่าจะมีเตือนเราได้เหมือนกันเซตค่ากำหนดลักษณะของเครื่องชาร์จนะครับที่เราจะให้เขาโชว์ขึ้นมาสามารถเลือกกำลังไฟได้ด้วยนะครับว่าสถานีชาร์จที่จะโชว์ขึ้นมาเนี่ยขอเป็นขั้นต่ำแบบว่าอาจจะมากกว่า20มากกว่า50กิโลวัตต์หรือว่ามากกว่า100กิโลวัตต์ก็เลือกที่ตรงนี้ได้นะครับการแสดงแบตเตอรี่ให้แสดงเป็นระยะทางหรือแสดงเป็นระดับแบตเตอรี่ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นของแผนที่นะครับไม่ใช่ของตัวรถแล้วก็เรื่องการนำทางต่างๆเนี่ยก็มีเซตค่าได้นะครับกดกลับออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปที่มันเป็นเหมือนไฟเขียวไฟแดงนะครับก็คือแสดงสภาพการจราจรนะครับสามารถกดได้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับพอกดให้เป็นทิศทางเนี่ยมันก็จะสลับแผนที่นะครับเป็น 3D หรือว่าเป็น 2D นะครับก็กดที่ตรงนี้ได้เหมือนกันแล้วก็คราวนี้เราลองนำทางดูนะครับเมื่อกี้แค่ลองกดให้ดูคร่าวๆกดนำทางทันทีรอบนี้เมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าเราไม่แวะชาร์จเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าช่วงแบตเตอรี่เหลือไม่พอที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าติดลบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอย่าง Tesla เนี่ยเรากดนำทางไปถึงปลายทางมันไม่พอแต่เขาจะบอกว่ามันขาดอีกกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือติดลบลงไปเท่าไหร่อันนี้คือไม่ได้บอกนะครับแล้วก็อันนี้เรากดนำทางแล้วนะพอกดนำทางนะครับจะมีเสียงพูดบอกการนำทางนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเขามีลำโพงอยู่บริเวณพนักพิงศีรษะของคนขับนะครับช่วงที่เป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเสียงที่พูดออกมาจากลำโพงที่อยู่ตรงพนักพิงศีรษะผู้ขับนะครับลองกดเลือกตรงนี้กดปิดไว้ได้นะครับถ้าไม่ต้องการฟังเสียงเราก็ดูการนำทางคร่าวๆแล้วก็ที่เห็นเป็นเขียวๆตรงนี้นะครับก็จะมีบอกด้วยว่าพวกที่เป็นจุดพักหรืออะไรต่างๆเนี่ยระยะทางอยู่ที่ระยะกี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีตัวภาพตรงนี้ขึ้นมาว่าเราควรจะต้องเข้าเลนไหนนะครับขึ้นมาบอกเราที่ตรงนี้ตัวแผนที่เนี่ยสามารถเซตให้โชว์ที่หน้าจอด้านหน้าได้นะครับขึ้นไปโชว์อยู่ตรงนู้นวิธีการเซตค่าตัวจอด้านบนนะครับสไลด์ตรงนี้ลงมาแล้วก็การปรับแต่งหน้าจอระยะไกลตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้เลยจะให้แผนที่โชว์อยู่ตำแหน่งตรงนู้นหรือมาโชว์ทางนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเป็นแบบนี้จอก็จะสลับมาโชว์อยู่ด้านหน้าคนขับบริเวณนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่ต้องการดูแผนที่ก็กดปิดไปได้นะครับตรงนี้ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พวกแกดเจ็ตต่างๆทางด้านซ้ายมือเนี่ยเหมือนกันนะครับเข้ามาที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็เลือกการแก้ไขวิดเจ็ตเขาเรียกว่าวิดเจ็ตนะครับเมื่อกี้ผมเรียกเป็นแกดเจ็ตเรียกผิดนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากจะเอาอะไรขึ้นไปโชว์บริเวณด้านบนนะครับมีแรงดันลมยางอยู่ทางซ้ายมือสุดสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับ
ลมยางเนี่ยผมเติมมาที่ 42 psi นะครับเพราะว่าบรรทุกหนักแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพออากาศร้อนแล้วเราขับเนี่ยแรงดันมันก็เพิ่มขึ้นไปประมาณ 44 นะครับแล้วก็หน้าจอที่ตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าเป็นภาพนะครับอันนี้เป็นภาพจากกล้องด้านหลังนะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะมาโชว์อยู่ที่ตำแหน่งตรงกลางนี้นะครับคือผมเห็นในรุ่นที่ต่างประเทศเนี่ยตัวกระจกมองหลังตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจอด้วยนะคือภาพตรงนั้นอ่ะมันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้ก็โอเคนะคือถึงแม้จะเป็นกระจกธรรมดามาเนี่ยเขาก็สามารถแก้ไขซอฟต์แวร์ให้ไปโชว์อยู่ที่ตำแหน่งตรงนู้นแทนได้นะครับโอ้โหนี่ผมใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยรถเลี้ยวไปทางขวานิดนึงเพื่อหลบรถที่กำลังแทรกมานะครับนี่ก็เพิ่งใช้งานระบบช่วยขับของคันนี้นะระหว่างที่รถติดแล้วก็ผมพาดูตัวแผนที่นะครับเมื่อกี้ก็เลยปล่อยให้ระบบช่วยขับทำงานไปเพิ่งเห็นว่าสามารถเบี่ยงหลบรถได้ด้วยนะสำหรับการใช้งานระบบช่วยขับ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับวิธีใช้งานเนี่ยกดก้านเกียร์ลงไป2ครั้งนะครับระบบเลน Cruise ถูกเปิดใช้งานนะครับแล้วก็เส้นเลนเนี่ยจะเป็นสีฟ้าคู่กันอันนี้ก็คือทั้ง Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Centering ทำงานนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดใช้งานดูอีกครั้งเพิ่มความเร็วนะครับถ้าหมุนทีละนิดเนี่ยความเร็วจะเพิ่มทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าดันขึ้นไปเร็วๆเนี่ยจะเพิ่มทีละ5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระหว่างที่เราใช้งานระบบช่วยขับเนี่ยก็มีการรีเจนด้วยนะครับคันนี้เนี่ยข้อมูลด้านหน้าเนี่ยโชว์ข้อมูลครบเลยแล้วก็ตัวใหญ่นะครับจะเห็นว่าช่วงชะลอความเร็วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ power ติดลบนะครับ-2 -3% การชะลอเนี่ยใช้ตัวมอเตอร์รีเจนหน่วงความเร็วแล้วก็ทำงานร่วมกับเบรกนะครับเวลาที่จะต้องหยุดนิ่งคือมอเตอร์รีเจนเนี่ยมันสามารถชะลอความเร็วได้แต่มันไม่สามารถทำให้รถหยุดอยู่กับที่นะครับก็จะต้องเป็นการใช้เบรกภาพจากกล้องด้านหลังเนี่ยผมถือว่าชัดดีนะครับจริงๆแล้วผมอยากให้เขาขยายให้มันกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะน่าจะดูได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนภาพจำลองรถเนี่ยคันนี้ให้กล้องมาทั้งหมด11ตัวนะครับแล้วเขาก็มีกล้องที่ใช้ระบบ ADAS เนี่ยเลยสามารถจำลองรูปรถรอบๆคันได้เหมือนกับของ Tesla หรือว่า Xpeng นะครับโชว์รูปรถแบบไกลๆเลยนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปทัชหน้าจอแล้วก็หมุนไปดูด้านหลังได้เลยไม่เห็นรูปรถทางด้านหลังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเซตให้มาโชว์ตรงหน้าจอกลางได้ก็จะดียิ่งขึ้นนะครับมาดูที่หน้าจอโฮมนะครับตอนนี้เนี่ยผมกดให้เป็นแสดงรูปรถอยู่แบบนี้นะครับเวลาที่วิ่งเนี่ยบริเวณพื้นมันจะเป็นสีเขียวแต่เวลาที่รีเจนเนี่ยมันจะเป็นสีออกฟ้าๆนิดนึงนะครับความรู้สึกแบบสลับกันอยู่นิดนึงน่าจะตอนรีเจนค่อยเป็นสีเขียวนะอันนี้ก็เคยถ่ายให้ดูตอนที่เขาเปิดตัวนะครับที่ได้ไปลองคราวก่อนตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับระหว่างให้เป็นรูปรถแบบเมื่อกี้หรือว่าเป็นวอลเปเปอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าในอวตารเนี่ยแม้จะเป็นหน้าวอลเปเปอร์เราสามารถคอนฟิกนะครับพวกปุ่มในการใช้งานต่างๆเนี่ยแบบนี้ทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยที่บอกว่ามันมีแต่จอแล้วกดใช้งานเข้าเมนูไม่ค่อยสะดวกแต่ในอวตารนะครับเขาให้เราสามารถคอนฟิกเอาปุ่มเปิดปิดใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมากดบนหน้าจอเนี่ยได้เยอะเลยนะครับดูที่ผมเอาขึ้นมาตอนนี้เต็มไปหมดเรียกว่าลกก็ได้นะครับแต่มันอาจจะสะดวกในการใช้งานกดปิดก็ได้นะครับพอกดปิดก็จะเหลือแค่วอลเปเปอร์กดเปิดปุ่มก็ขึ้นมานะครับเปิดปิดไฟเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับแล้วก็ตรงนี้กดเปิดเบาะลมเย็นนะครับของคนขับก็สะดวกดีกดได้ง่ายเลยนะครับสำหรับโหมดการขับขี่เนี่ยจริงๆแล้วผมเลือกเป็นโหมดสบายนะครับแล้วทีนี้ผมอยากจะปิดระบบรีเจนพอผมปิดรีเจนเขาจะเปลี่ยนมาอยู่โหมดกำหนดเองแทนนะครับก็แปลว่าถ้าเราต้องการเซตค่าต่างๆในการรีเจนเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาที่โหมดกำหนดเองทันทีนะครับลองอีกครั้งหนึ่งสมมุติว่าเป็นโหมดสบายแล้วเราเอารีเจนเป็นสูงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมาที่โหมดกำหนดเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าไปเซตในโหมดกำหนดเองอีกทีนึงนะแบบว่าอยากจะให้อัตราเร่งเป็นแบบสบายก็ต้องมาเซตไว้เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็การกู้คืนพลังงานตรงนี้ถ้าอยากจะปิดก็มาปิดไว้ได้นะครับแล้วก็เลือกพวงมาลัยเนี่ยสบายมาตรฐานสปอร์ตนะครับแล้วก็มี
เรื่องของเบรกนะครับแบบมาตรฐานหรือสปอร์ตก็คือต้องใช้งานเป็นคัสตอมแทนนะครับถ้าอยากจะปิดรีเจนเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ประมาณ96กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับมาถึงแถวรังสิตแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90%ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 43.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับบนทางด่วนทางโทเวย์เนี่ยใช้ความเร็วอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พอลงโทเวย์มาเจอรถติดๆนะครับใช้ความเร็วไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้ดูภาพจำลองด้านหน้านะครับที่เห็นรถอยู่รอบๆตัวเรานะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำยังไงนะผมลองดูนะเฮ้ยเขาหักพวงมาลัยออกไปทางขวาให้นิดนึงแต่แค่นิดเดียวนะครับต้องหักต่อเองนะคือใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับเมื่อกี้ผมเลยดูรถเขาจะทำยังไงก็คือมีการเบี่ยงออกแต่แค่นิดเดียวเราต้องหักต่อนะครับรถไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนเลนมาให้ทันทีมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวแวะที่ปั๊มปตท.ตรงนี้ก่อนนะแวะเข้าห้องน้ำนะครับตอนนี้4:40 นาทีแล้วนะครับโอ้วันนี้จุดชาร์จตรงนี้เต็มเลยนะครับรถครบ8คัน8หัวชาร์จพอดีตรงจุดนี้เดี๋ยวลองใช้ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับอันนี้ผมตั้งให้ปุ่มการใช้งานระบบช่วยจอดเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าจอก็ใช้งานได้ไวดีนะครับกดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนี่นะครับผมจะขับให้เขาสแกนช่องจอดดูก่อนนะทุกทีจะจอดประมาณตรงนี้นะครับอันนี้ที่จอดเต็มอยู่แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันมีขี้นกเยอะนะครับเดี๋ยวลองขยับไปต่ออีกนิดนึงนะคันนี้จะออกพอดีเลยงั้นเดี๋ยวขอวนอีกสักรอบหนึ่งนะครับวันนี้ตรงนี้รถแน่นนะหรือว่าโอ้ยคันนี้สวนมาทางนี้พอดีรถบรรทุกบังนะครับมองไม่เห็นเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้โล่งๆคันนั้นก็จะออกพอดีเดี๋ยวลองดูนะครับนี่เราขับมาแบบนี้นะแล้วช่องจอดอยู่ทางขวามือเนี่ยเขาจะเห็นหรือเปล่านะครับด้านขวา3ช่องจอดนะครับผมเลือกเป็นตรงกลางนี้เลือกได้นะครับจอดรถอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่เดินรีโมทควบคุมจอดรถหรือว่าเริ่มจอดรถนะครับตัวซ้ายสุดเนี่ยที่เขาเขียนว่าเริ่มจอดรถอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่เดินก็คือคนขับสามารถลงจากรถไปได้นะครับแล้วรถจะถอยจอดให้เองในรอบตอนเปิดตัวนะครับที่ผมได้ไปทดลองเนี่ยเขาสามารถเลือกให้เอาหน้าเข้าได้ด้วยนะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เลือกนะครับเนี่ยถอยจอดให้ได้ดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะครับตอนที่เราจะขับรถออกเนี่ยก็สามารถกดให้นำรถออกจากช่องจอดได้ด้วยนะครับนี่ไงตรงออกไปเฉยๆตรงออกไปแล้วเลี้ยวขวาหรือตรงออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวไว้กลับมาแล้วลองให้ดูอีกทีนะครับว่าเมื่อเราดับรถแล้วเนี่ยกลับมาขับใหม่มันสามารถใช้ออกจากช่องจอดได้ต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87% นะครับกับระยะทางที่ขับมา 65.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาอยู่ที่ 15.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ให้ดูที่ค่าตรงนี้นะช่วงที่ขับจากบ้านนะครับมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยเกือบชั่วโมงครึ่งผมไม่ได้กดให้รับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับแล้วเราเดินทางกัน2คนเนี่ยเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถอย่างเดียวนะครับค่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น 4,000 เลยนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยขับไปไม่นานก็จะเริ่มง่วงนอนแล้วนะครับถ้าเป็นการขับทางไกลแล้วอากาศภายนอกเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นเหม็นหรือว่าไม่ได้มีฝุ่นเยอะนะครับก็กดให้มันเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะผมถึงจะเริ่มรับอากาศภายนอกเข้ามาก็คือกดให้มันเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับรูปอากาศเข้ามาแล้วก็คันนี้เนี่ยวันก่อนผมเห็นเซตติ้งว่าถ้าเวลาจอดให้เขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาได้ด้วยนะครับ
ที่ตรงนี้ปรับเป็นโหมดรับอากาศจากภายนอกรถเมื่อปลดล็อกก็คือปลดล็อกรถนะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยระบบแลกเปลี่ยนอากาศอัตโนมัติเขาบอกว่าหลังจากล็อกรถอากาศภายนอกเนี่ยจะถูกแลกเปลี่ยนทุกๆ4ชั่วโมงอันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าบริเวณที่เราไปจอดเนี่ยมันไม่ได้ใกล้พวกที่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าพวกขยะนะครับไม่งั้นอาจจะมีกลิ่นข้างนอกเข้ามาในรถได้นะครับแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อขนมแค่แป๊บเดียวเนี่ยเกือบ20นาทีแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ค่า CO2 ภายในรถตอนนี้ลดลงมาเหลืออยู่499 ppm แล้วนะครับแล้วก็เรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาคราวนี้เดี๋ยวเราลองใช้ระบบที่ให้นำรถออกจากช่องจอดนะครับเดี๋ยวรอให้รถผ่านไปหมดก่อนนะกดเข้ามาที่ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับคันนั้นน่าจะยังไม่ออกผมเลือกเป็นลูกศรทางขวามือนะครับแล้วก็กดเริ่มจอดรถจริงๆน่าจะเป็นแบบเริ่มเอารถออกจากช่องจอดเนี่ยมีคนเดินมาด้วยนะครับก็เห็นรูปคนกำลังเดินอยู่นี้เขาก็ค่อยๆขับออกมานะครับสะดวกดีเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าในแอปของ Avatar เนี่ยเขาจะสามารถสั่งให้รถออกมาจากช่องจอดได้หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ดูจากเมนูที่ขึ้นมาหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีเขียนว่ารีโมทด้วยนะครับผมคิดว่าก็น่าจะสั่งการจากในแอปได้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้ามันสามารถสั่งให้เอารถเข้าจอดได้มันก็ควรจะมีระบบที่แบบว่าเอาออกจากช่องจอดรถนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะสะดวกเวลาเราไปจอดในบริเวณที่มันแคบๆนะครับก็คือคนขับเนี่ยลงจากรถไปก่อนแล้วก็กดให้รถถอยเข้าไปจอดนะครับคันนี้เนี่ยเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวเขายังไม่เอากล้องด้านข้างมาเปิดให้ดูนะครับเหมือนอย่างใน Xpeng หรือว่าใน Tesla คือคันนี้เนี่ยมีกล้องมาเยอะมากแต่ว่าไม่ได้เขียนซอฟต์แวร์ให้ตัวกล้องด้านข้างเนี่ยเปิดขึ้นมาเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ขึ้นมานะครับแล้วก็กล้องที่มองหลังเนี่ยพอผมกดเปิดกล้อง360องศาเขาจะปิดกล้องด้านหน้าลงไปก่อนนะครับต้องกดตรงนี้ระบบช่วยเตือนมุมอับตัวกล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับที่เป็นภาพจากด้านหลังออกเดินทางช่วงเย็นวันศุกร์เนี่ยรถก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้เปิดให้ดู Apple CarPlay เลยนะครับตอนนี้ Connect ไว้เรียบร้อยแล้วพอเปิด Apple CarPlay ขึ้นมานะครับก็แทบจะเต็มจอเลยนะแต่ว่าเขาเหลือแถบด้านบนแล้วก็ด้านล่างไว้นะครับสำหรับเป็นข้อมูลของตัวรถแล้วก็เมนูการใช้งานต่างๆอันนี้ลองกดนำทางนะครับดูเวลาคร่าวๆจะไปถึงกี่โมงเนี่ยกดปิดตรงนี้ก่อน1:25 นาทีนะครับอันนี้เวลาคร่าวๆก่อนนะยังไม่ได้รวมแวะชาร์จแล้วก็ขับจริงเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะถ้าเป็นช่วงกลางคืนแล้วนะครับแล้วรถเริ่มน้อยเนี่ยเราก็เริ่มทำความเร็วสูงได้แต่ว่าช่วงที่ออกจากกรุงเทพนะตั้งแต่พระราม3รังสิตนะครับแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยรถมันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็เลยยังขับทำความเร็วสูงไม่ได้ตอนนี้ขับมาถึงที่ชัยนาทแล้วนะครับระยะทาง200กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและแบตเตอรี่เหลืออยู่ 60% พอดีเลยนะครับเท่ากับว่า200กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตรนะครับช่วง120กิโลเมตรแรกใช้ความเร็ว80ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีรถติดช่วงจากกรุงเทพออกมาถึงบริเวณรังสิตด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจนมาถึงจุดนี้ความเร็วที่ขับก็จะอยู่ในช่วง80ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเป็นช่วงโล่งๆเนี่ยก็จะเป็น100-120แต่พอรถเยอะๆแบบนี้เนี่ยมันก็กลับลงมาที่ความเร็ว80บ้างอยู่เหมือนกันนะครับทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็ว80 100และ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันจะอยู่ประมาณ 13.7 ถึง 13.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับระยะทางที่วิ่งได้ที่ความเร็วนี้หากขับจนแบตหมดเนี่ยก็จะได้ระยะทางประมาณ575กิโลเมตรตามที่เขาเคลมเลยนะครับอันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารนั่งเต็มคันแล้วนะครับส่วนความเร็ว100และ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตอนที่ทดสอบผมว่าตัวเลขการใช้พลังงานมันดูแปลกๆนะครับคือความเร็ว100เนี่ยขับไปแบบนิ่งๆเลยนะครับตัวเลขมันจะอยู่ประมาณ14.5 ถึง 14.6 ซึ่งมัน
ดูน้อยไปหน่อยนะผมว่าทีนี้ผมทดสอบความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับล็อกความเร็วไว้120ขับไประยะทางประมาณ5 กิโลเมตรตัวเลขอยู่ประมาณ15 กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยอันนี้ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าตัวเลขมันดูต่ำผิดปกติกับรถไซส์นี้นะครับคราวนี้เนี่ยลองทดสอบแบบวิ่งให้แบตเตอรี่ลด 1% อันนั้นอ่ะมันจะเริ่มตรงแล้วนะครับก็คือที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขับให้แบตเตอรี่ลด 1% ก็จะได้ระยะทางประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับหากขับ120ตลอดทางเนี่ยก็น่าจะได้ระยะทางประมาณ380 กิโลเมตรแบบขับจนแบตหมดนะครับส่วนความเร็ว100เนี่ยก็จะได้ระยะทางประมาณเกือบ5 กิโลเมตรนะครับทีนี้เนี่ยผมลองเอาระยะทางที่วิ่งได้ต่อแบตเตอรี่ 1% ลองคำนวณเป็นอัตราการใช้พลังงานแบบคร่าวๆนะครับคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ขนาด82 กิโลวัตต์อเวอร์ถ้าเราแบ่งเป็น 100% เท่ากับ 1% เนี่ยมันประมาณ 0.8 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับพอเป็นความเร็ว120แล้วผมเอาหารกับระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยประมาณเกือบ4 กิโลเมตรนะครับก็แปลว่าที่ความเร็ว120เนี่ยมันน่าจะกินไฟอยู่ประมาณ20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับหรือก็ประมาณ200 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรส่วนความเร็ว100เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณ16 ถึง 17 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับอันนี้เท่าที่ผมคำนวณดูคร่าวๆนะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองดูจากการใช้งานจริงนะครับแล้วก็ดูค่าเฉลี่ยรวมนะค่าเฉลี่ยรวมตอนนี้ที่ผมบอกไปเนี่ยขับมาประมาณ205 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรอันนี้เนี่ยมันดูใกล้เคียงอยู่นะครับก็แบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรด้านหน้านี้กำลังจะติดไฟแดงนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดจับเวลาช่วงที่รถติดไฟแดงนะครับดูการ stop and go ว่าติดไฟแดงนานๆเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ออกให้เองหรือว่าเราต้องแตะคันเร่งนะครับบนหน้าจอตรงนั้นเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นไฟเบรกนะครับโอ้โหไฟเขียวแล้วงั้นจับเวลาดูแป๊บเดียวก็ได้นะครับเนี่ยสัก5 วินาที5แล้วนะรอดูนะครับจะถึง10ไหม10นะครับคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้วยังตามอยู่นะครับอันนี้มันถือว่าแป๊บเดียวนะแล้วก็สำหรับระบบช่วยขับของคันนี้นะครับถึงแม้จะเป็นความเร็วต่ำในเมืองนะเวลาขับรถติดความเร็วไม่เกิน20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็เตือนให้เราจับพวงมาลัยนะครับถ้าเป็นอย่างซีเกอร์เนี่ยถ้าความเร็วต่ำกว่า20เราสามารถปล่อยพวงมาลัยไว้ได้เลยเนี่ยเตือนขึ้นมาแล้วก็บางทีจับมือเดียวก็ยังเตือนนะครับแต่อันเนี้ยไม่เตือนละผมนึกว่าเขามีแบบเช็คว่าเราต้องจับ2 มือถึงจะเลิกเตือนแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,650 กิโลกรัมนะครับรวมถุงปูนที่บรรทุกมาอีก200 กิโลกรัมเหมือนผู้โดยสารเต็มคันตอนนี้ติดไฟแดงนะครับแล้วผมก็ลองจับเวลาดูใหม่นะครับว่า stop and go เนี่ยจะทำงานได้หรือเปล่าหากติดไฟแดงนานๆนะครับรอบก่อนเนี่ยแค่10 วินาทีนะครับรอบนี้นี่ผมว่าน่าจะเป็นนาทีเดี๋ยวได้ลองดูกันนะครับแล้วก็ระหว่างที่รถติดเดี๋ยวผมลองกดเปิดกล้อง360องศาดูนะครับเวลาที่เราเปิดกล้อง360องศาเขาจะปิดตัวภาพจากกล้องด้านหลังลงไปก่อนภาพจากกล้องของคันนี้เนี่ยถือว่าคมชัดดีนะครับแล้วก็เขาปรับแสงมาให้มันคอนทราสต์สูงอ่ะช่วงกลางวันผมก็ว่าภาพดูสวยดีนะครับกดดูกล้องด้านหน้ากดดูกล้องด้านหลังนะครับแล้วก็กดเป็นแบบ 3D กดเป็นด้านหน้ามีกดเปิดปิดเสียงเตือนนะครับอันนี้คืออะไรกดให้รูปรถเราเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแบบโปร่งแสงก็ได้นะครับหรือว่าเห็นเป็นรถทึบๆแล้วก็ตรงนี้เอาไว้กดปิดกระจกโอ้โห1 นาทีครับรถสามารถเคลื่อนที่ออกไปต่อได้นะแต่พอดีเมื่อกี้ผมเซตความเร็วไว้แค่5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยต้องกดคันเร่งเพิ่มลงไปนะครับโอเคเลยนะถ้าแบบว่าติดไฟแดงนานๆแบบนี้แล้วรถสามารถทำ stop and go ออกไปได้นะครับก็ไม่มีเตือนให้ผมกดคันเร่งนะครับเมื่อกี้มาถึงแยกเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 53% กับระยะทาง234 กิโลเมตร
ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานยังอยู่ที่16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เราขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ60-70กิโลเมตรต่อชั่วโมงลองกดเปิดกล้อง360องศานะครับสามารถเปิดดูได้นะคันนี้เขาไม่ได้จำกัดไว้ที่ความเร็วต่ำกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยช่วงที่กลางคืนแบบนี้นะครับแล้วมีไฟถนนก็สามารถเห็นภาพได้ชัดในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเขามีซอฟต์แวร์ที่ทำให้บันทึกกล้องรอบคันขณะที่ขับอยู่ด้วยนะครับเป็นบันทึกเป็น DVR ก็จะใช้กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็กล้องด้านซ้ายกับด้านขวานะครับเราจะต้องเอา micro SD card เนี่ยมาเสียบไว้ที่บริเวณด้านใต้คอนโซลนะครับตอนนี้ก็บันทึกอยู่นะมันก็จะบันทึกวนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เปิดบันทึกไว้แล้วก็เขาจะบันทึกเสียงภายในห้องโดยสารไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองกดดูที่แอปนะไม่แน่ใจว่ามันสามารถเปิดดูได้หรือเปล่านะครับตอนนี้กล้องบันทึกการขับขี่ที่ตรงนี้นี่นะครับถ้าจะกดดูอันนี้เขียนว่าดูภาพสดนะครับก็ดูได้เลยนะตอนนี้เนี่ยตัวไฟล์ภาพนะครับไฟล์วิดีโอเนี่ยใน1ไฟล์มันจะรวมทั้งหมด4กล้องไว้เลยนะครับไม่ได้แยกออกเป็น4ไฟล์นะแต่ว่าเวลาดูในซอฟต์แวร์ของตัวรถเนี่ยมันสามารถเลือกแยกดูได้ทีละมุมแบบนี้นะครับหน้าหลังซ้ายขวาขับพ้นเลี่ยงเมืองมาได้ประมาณ2กิโลเมตรนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% พอดีระยะทางที่เราขับมาตอนนี้251กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่แถว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในช่วงหลังนะแต่ในช่วงแรกนะครับก็แบบความเร็ว80-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่นะครับคือถ้าเรายังขับอยู่ในความเร็วประมาณนี้เนี่ยมันสามารถขับได้500กิโลเมตรไม่ยากเลยนะครับก็คือตอนนี้เราใช้แบตไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะถ้ายังขับอีกเหมือนเดิมก็500กิโลเมตรแบบแบตหมดเกลี้ยงนะครับผมว่าถ้าใช้ความเร็วไม่เกินสัก110เนี่ยสามารถขับไปชาร์จที่ตากได้เลยนะครับแต่หลังจากจุดนี้ไปแล้วเนี่ยระดับความสูงจากน้ำทะเลมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปแปลว่ามันจะกินไฟมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยผมว่ารถเริ่มจะน้อยลงแล้วเราก็จะขับ110-120เป็นส่วนใหญ่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าไปถึงที่ EV Hub แบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็สำหรับจุดชาร์จ Spark EV อยู่อีกไม่เกินประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ Spark EV ที่บางจากหนองเบนเนี่ยผมว่าไปถึงแบตน่าจะเหลือสัก 48% ก็ได้นะครับอันนี้บอกคร่าวๆไว้นะครับแต่ถ้าขับจากกรุงเทพมาแล้วใช้ความเร็วสูงกว่านี้หน่อยเนี่ยแบตก็อาจจะเหลือสักแถวๆ 30-40% ก็ได้นะครับหมายถึงว่าถ้าแช่ความเร็วมาแบบ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับหรือเอาคำนวณคร่าวๆแบบที่ผมบอกเนี่ยนี่มันประมาณ240-250 กิโลเมตรถ้าเราใช้ความเร็วสูงเนี่ย 1% ก็วิ่งได้ตีเป็นสัก4กิโลเมตรแล้วกันนะครับก็แบตก็น่าจะเหลือประมาณ 35-40% นะครับน้อยกว่านี้สัก 10% ด้านซ้ายมือผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มบางจากหนองเบนเผื่อว่าใครขับมาถึงช่วงกลางวันจะแวะชาร์จจุดนี้ก็แรงดีนะครับแวะกินข้าวผมว่ากินข้าวเสียบชาร์จไปด้วยเนี่ย20นาที30นาทีไม่แน่แบตอาจจะเต็ม 100% ก็ได้นะครับคันนี้เนี่ยสเปคเขารับกำลังไฟได้สูงสุด420กิโลวัตต์นะครับถ้าเสียบชาร์จกับจุดนี้เนี่ยจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง480กิโลวัตต์แต่คันนี้แรงดันไฟขณะชาร์จจะอยู่ประมาณ640-660 โวลต์นะครับตู้500แอมป์เนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสัก300กว่ากิโลวัตต์คือจะได้ตามสเปคที่เคลมเนี่ยจะต้องเป็นตู้ที่จ่ายกระแสไฟได้สัก700แอมป์นะครับ600-700แอมป์เนี่ยถึงจะได้400กิโลวัตต์แบตเตอรี่ยังเหลือ 49% นะครับแต่ที่ผมบอกไปว่าเรามาถึงหน้าปั๊มบางจากหนองเบนเนี่ยก็น่าจะเหลือ 48-49% ก็ปรากฏว่าเหลืออยู่49นะครับผมว่าเหลือเยอะกว่าที่คิดไว้เหมือนกันนะนึกว่ามันจะกินไฟมากกว่านี้แต่ส่วนหนึ่งก็คือวันนี้รถเยอะนะครับก็โอเคนะสำหรับการขับที่ความ
เร็วประมาณนี้แล้วก็วิ่งได้ระยะทางเยอะอยู่ ดูจากอัตราการกินไฟแล้วเนี่ยคันนี้ก็น่าจะทำได้ตามที่เคลมนะครับถ้าเป็นความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือจะไม่เหมือนกับอวตารวันที่ตอนนั้นน่ะตัวเลขเคลมระยะทางวิ่งเขาบอกไว้เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้แถวๆ680 690หรือเปล่าแต่พอขับจริงแล้วเนี่ยมันได้ระยะทางเยอะกว่าที่เคลมนะครับหมายถึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเคลมตัวเลขนั้นมามันไม่น่าจะวิ่งไปถึงแบบที่เถิดแล้วแบตเตอรี่จะเหลือเยอะขนาดนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนี่น่าจะเหลือแบต10-20% เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทดสอบไว้นานแล้วก็ลืมไปแล้วแต่ว่าถ้าเทียบกับสเปคที่เขาเคลมเนี่ยอวตารวันตัว long range ถือว่าขับได้ระยะทางเยอะกว่าสเปคที่เคลมอยู่นะครับมาถึง EV Hub ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 39% อยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะขับไปจนถึงที่ตากเนี่ยอาจจะเหลือแบตต่ำกว่า 10% นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมแวะชาร์จจุดนี้ก่อนละกันแล้วก็หาอะไรที่เซเว่นกินนะครับจุดนี้เนี่ยเสียอย่างเดียวคือร้านอาหารยังน้อยนะครับรอบนี้เนี่ยผมจะถอยจอดเองนะครับเพื่อที่จะให้ดูกล้อง360องศาเวลาที่เราถอยจอดเองนะครับคือเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยเขาจะมีภาพตรงนี้ให้เราเห็นถูกไหมครับแต่ว่าแทนที่เขาจะให้เห็นล้อนะครับตัวล้อเนี่ยมันจะมีคู่หน้ากับคู่หลังแทนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นคู่หลังให้เองคือเราจะต้องกดนะครับมันไม่เปลี่ยนให้เองเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์เดินหน้าเนี่ยใส่เกียร์เดินหน้าโอเคภาพตัวบนเนี่ยเห็นกล้องด้านหน้าก็จริงแต่ว่าภาพตรงนี้ยังเห็นเป็นล้อคู่หลังอยู่นะครับโอเคถ้าเวลาที่เราถอยเนี่ยเราก็สามารถดูมุมล้อได้นะเนี่ยซ้ายขวาว่ามันเข้าบริเวณอยู่ตรงกลางหรือยังนะครับอันนี้นี่ผมลองถอยให้ดูนะมันเลยไม่กลางคือก็อาจจะดูร่วมกันกับอันนี้ก็ได้แต่ถ้ากล้องมุมตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนพร้อมกับเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็จะสะดวกกว่านี้นะครับโอเคอันนี้ก็ขนานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราได้ดูการชาร์จของคันนี้นะจากแบตเตอรี่ 39% จากจุดนี้เนี่ยถ้าขับยาวๆไปถึงเถินระยะทางประมาณ200 กิโลเมตรนะครับถ้าเราคำนวณแบบเผื่อๆนะเอาสักแบต 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆก็ได้คำนวณแบบคร่าวๆไปเลยนะครับแบบเผื่อไปเลย 1% วิ่งได้3 กิโลเมตรนั่นแปลว่าเราต้องขับแบบ120กว่าแทบจะตลอดทางแต่อันนี้แค่เผื่อไว้เฉยๆก็แปลว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีแบตสัก 60-70% ที่ต้องใช้นะครับแล้วก็เผื่อว่าเราเหลือสักแบตถึงที่นู่นสัก 10% ผมก็อาจจะชาร์จขึ้นไป 70-80% เลยก็ได้นะครับถ้ากำลังไฟเนี่ยมันยังไม่ช้านะเดี๋ยวเราจะได้ดูด้วยนะครับว่าชาร์จกับตู้ EV Hub เนี่ยกำลังไฟจะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มชาร์จแล้วนะครับที่แบตเตอรี่ 39% แล้วก็กดที่รายละเอียดเราจะไปดูกำลังไฟนะครับเนี่ยแรงดันไฟ650 โวลต์นะครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ย650-660แล้วก็ตู้นี้จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่300แอมป์นะครับตอนนี้ยังอยู่ประมาณ244แอมป์แต่ว่ากำลังไฟเนี่ยขึ้นมาที่160กิโลวัตต์แล้วนะครับก็ใกล้เคียงกับสเปคของตู้เขาแล้วนะเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะยังขึ้นไปได้อีกนิดนึงไหมสุดแล้วนะครับ180กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ตอนนี้ 41% นะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งชาร์จมาได้แค่เท่าไหร่ยังไม่ถึง1นาทีเลยนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 4% นะครับเดี๋ยวผมจะพาจับเวลาดูนะครับตรงนี้เดี๋ยวพอมันขึ้นเป็น43นะครับเราจะเริ่มจับเวลาดูว่าแบตเตอรี่ 1% ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการชาร์จกับกำลังไฟ180กิโลวัตต์เนี่ยเราก็จะได้เอาคำนวณแบบง่ายๆเลยนะครับใช้เวลาประมาณ18วินาทีนะครับ
ถ้าเราชาร์จที่กำลังไฟ180กิโลวัตต์เนี่ย1นาทีเราจะได้แบตเตอรี่เพิ่มมาประมาณ 3% นะครับอันนี้เนี่ยแรงดีเลยนะครับคือเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่ต้องเอาแบบกำลังไฟแบบ 3-400 กิโลวัตต์ก็ได้นะขอแค่ประมาณ180กิโลวัตต์ได้ยาวๆเนี่ยมันก็เร็วมากแล้วนะครับถ้าเราแวะกินข้าวหรือแวะพักที่ผมดูเวลาวันนี้เนี่ยที่ผมแวะพักก่อนหน้านี้นะครับเข้าห้องน้ำเดินไปเซเว่นแป๊บเดียวเนี่ยมัน20นาทีละแล้วเดี๋ยวดูที่จุดนี้นะครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่จุดนี้เนี่ยมีหัวชาร์จอยู่ทั้งหมด8หัวชาร์จนะครับตอนที่มาถึงเนี่ยชาร์จอยู่คันเดียวแล้วก็ตอนนี้มีรถมาชาร์จอีก1คันนะครับยังโล่งๆอีกหลายหัวชาร์จเลยแหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับว่าที่ 80% เนี่ยกำลังไฟจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ถ้าจากสเปคเนี่ยเขาเคลมมาที่420กิโลวัตต์และเราชาร์จอยู่กำลังไฟ180กิโลวัตต์มันคือแค่ครึ่งหนึ่งของสเปคที่เคลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่มันก็ไม่น่าจะร้อนนะคือถ้าเราเทียบกับรถไฟฟ้าในช่วงสัก 2-3 ปีก่อนนะครับที่สมมุติเขาเคลมมาDC ชาร์จ150กิโลวัตต์แล้วเราไปชาร์จกับตู้150มันก็คือแทบจะ 100% ทำให้อุณหภูมิแบตเนี่ยมันขึ้นไปสูงได้ค่อนข้างเร็วเพราะว่าชาร์จเต็มสเปคแต่อย่างเช่นตอนนี้เราชาร์จอยู่แค่ครึ่งเดียวเนี่ยอุณหภูมิแบตมันก็ไม่ร้อนมากนะครับมันก็ควรจะรับ180กิโลวัตต์ได้นานๆนะเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับว่าจะรับ180กิโลวัตต์ได้จนถึงแบตเตอรี่ 80% หรือเปล่านะครับคราวนี้มาดูด้านในรถนะครับผมจะถ่ายให้ดูบนหน้าจอระหว่างที่เราชาร์จหน้าจอด้านหน้ายาวๆเนี่ยก็จะเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับสวยดีเลยนะครับแถบการชาร์จเนี่ยเบิ่มเทิ่มเลยแล้วก็ที่มุมขวาก็จะมีแสดงกำลังไฟในการชาร์จนะครับในรถเนี่ยตอนนี้ทำไมมันเหลือแค่138กิโลวัตต์แบตเตอรี่ 53% นะครับตอนนี้แสดงว่ากำลังไฟเริ่มดรอปลงแล้วเหรอทำไมมันลงเหลือ136กิโลวัตต์แล้วรถมาชาร์จคันข้างๆก็ไม่น่าจะแชร์นะนี่นะครับดูในแอปตอนนี้อยู่ที่142กิโลวัตต์นะครับบนหน้าจออยู่ที่139กิโลวัตต์ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นกำลังไฟที่เข้าแบตเตอรี่นะครับคือหักลอสออกไปแล้วตอนนี้ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยก็เปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับมันก็จะมีไฟที่จ่ายออกมาหน้าตู้ที่เขียน142กิโลวัตต์จ่ายไปให้กับระบบแอร์แล้วก็ระบบคูลิ่งแบตเตอรี่นะครับเราใช้เวลาชาร์จมา5นาทีแบตเพิ่มจาก38ขึ้นมา 55% นะครับผมนึกว่าจะได้180กิโลวัตต์นานกว่านี้นะแล้วก็ถ้าเราชาร์จจนแบตเตอรี่ 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จอีก28นาทีนะครับตอนนี้มันลดลงไปเหลือ66กิโลวัตต์อันนี้แปลกๆแล้วนะครับเราไม่ได้รับกำลังไฟแบบเต็มสเปคอะทำไมกำลังไฟมันดรอปลงอีกแล้วหรือว่ามันมีประเด็นอะไรกับซอฟต์แวร์กำลังไฟลดลงมาเหลือ69กิโลวัตต์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นอาการแปลกๆนะจริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานผมก็ไปทดสอบชาร์จมาแล้วทีหนึ่งกับตู้หัวเว่ยที่กิ่งแก้วนะครับอันนั้นน่ะมันจ่ายได้เต็มที่480กิโลวัตต์เลยนะแต่ผมนึกว่ามันมีประเด็นเกิดจากสายชาร์จที่มันร้อนกับคันมาชาร์จก่อนหน้านี้หรือเปล่าและทีนี้เนี่ยกำลังไฟมันก็ลดลงประมาณนี้นะครับเหลือต่ำกว่า60กิโลวัตต์ผมต้องกดหยุดชาร์จแล้วก็สตาร์ทชาร์จใหม่ถึงกำลังไฟมันจะเพิ่มขึ้นมาผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าวันที่รับรถมาเนี่ยมันก็มี OTA อัปเดตซอฟต์แวร์เข้ามาเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดนี้ด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะลองกดหยุดแล้วก็สตาร์ทชาร์จใหม่ดูนะครับว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปแรงหรือเปล่าถ้า69กิโลวัตต์ตอนนี้ถือว่าช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้กดสตาร์ทชาร์จใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้ใช้เวลาไป7นาทีนะครับจากแบตเตอรี่38ถึง 58% แต่ว่ากำลังไฟมันดรอปลงไปเหลือ60กว่ากิโลวัตต์ผมเลยต้องกดหยุดชาร์จแล้วก็เริ่มชาร์จใหม่นะครับเนี่ยมันกลับขึ้นมา160กิโลวัตต์ได้แล้วอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถ้าแบตร้อนเนี่ยแล้วเรากดสตาร์ทชาร์จใหม่กำลังไฟมันจะไม่ขึ้นมาได้สูงขนาดนี้นะงั้นเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันจะได้เนี่ย180กิโลวัตต์ไปได้จนถึงเท่าไหร่แล้วมันจะดรอปลงอีกนะ
อาจจะเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ยังไม่สมบูรณ์ดีก็ได้ครับชาร์จมาได้ประมาณนาทีกว่ากำลังไฟดรอปลงมาเหลือ142กิโลวัตต์ละถ้า142กิโลวัตต์ก็โอเคนะครับแต่มันลงไปเหลือ106กิโลวัตต์แล้วอ่ะมันจะแบตร้อนเหรอมันก็ไม่น่านะแปลกใจเหมือนกันนะครับพอดีว่าต่อ OBD2 ดูอุณหภูมิแบตไม่ได้แต่เมื่อวานนะครับช่วงแบตเตอรี่ 80% อ่ะมันยัง110กว่ากิโลวัตต์ได้อยู่นะเดี๋ยวถ้ามันต่ำลงไปอีกเนี่ยผมอาจจะลองกด stop แล้วก็ start ชาร์จใหม่นะครับคือด้วยสเปคการชาร์จ400กว่ากิโลวัตต์แล้วมาชาร์จกำลังไฟแค่นี้เนี่ยแบตมันไม่น่าจะร้อนนะแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้เนี่ยก็แถว29-30 องศานะครับไม่ได้ชาร์จอยู่กลางแดดร้อนๆเราอาจจะต้องรอแบบซอฟต์แวร์ล่าสุดกว่านี้แล้วผมค่อยเอามาเทสอีกทีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรอดูตอนที่เราไปชาร์จที่เถินว่าจะเป็นยังไงบ้างนะลงมาเหลือ70กิโลวัตต์นะครับชาร์จมา4นาทีเดี๋ยวผมกดหยุดชาร์จอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวสตาร์ทชาร์จใหม่นะครับตอนนี้สตาร์ทชาร์จใหม่อีกรอบนะครับรอบที่2แล้วเนี่ยพอเราสตาร์ทชาร์จใหม่กำลังไฟมันก็ขึ้นมาได้สูงแล้วนะครับผมแปลกใจนะน่าจะเป็นที่ซอฟต์แวร์อย่างที่คิดแหละคือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าผมไม่กดอัปเดตตัว OTA เนี่ยเรื่องการชาร์จมันจะปกติหรือเปล่าเพราะว่าเห็นสื่ออื่นที่เขาเอาไปทดสอบชาร์จเนี่ยก็ไม่เจอการดรอปกำลังไฟแบบนี้นะครับอาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมาก็ได้ 68% ยังรับได้180กิโลวัตต์นะครับงั้นเดี๋ยวผมดูนะมันอาจจะลดลงเหมือนเดิมแหละแต่ว่าถ้าไปช่วงสัก 75-76% เนี่ยมันลดลงอีกแล้วเดี๋ยวผมค่อยลองกด start charge ช่วงใกล้ๆ 80% ดูอีกทีหนึ่งนะครับอยากเห็นว่า 80% เนี่ยมันจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยอาการดรอปกำลังไฟนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับรอบนี้เนี่ยรับกำลังไฟ140กิโลวัตต์ได้นานแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 76% เดี๋ยวผมจะหยุดชาร์จที่4นาทีชาร์จครั้งแรก7นาทีครั้งที่2 4นาทีแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยผมเอา4นาทีเหมือนกันแล้วจะลองกด start ชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจะดูช่วงที่มันขึ้นไปถึง 80% ว่าเผื่อมันจะเยอะกว่า140กิโลวัตต์นะคราวนี้มาดูช่วงสุดท้ายนะครับจะดูว่าแบต 80% เนี่ยมันรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะถ้ามันไม่ดรอปก่อนนะครับใช้เวลาชาร์จรวมไปตอนนี้ประมาณ15นาทีแล้วนะครับจากแบตเตอรี่38ขึ้นมา 77%พอเราหยุดชาร์จแล้วก็เริ่มสตาร์ทใหม่เนี่ยกำลังไฟมันเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับตอนกดหยุดชาร์จเนี่ยมันอยู่แค่140กว่ากิโลวัตต์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น160แล้วนะครับ159กิโลวัตต์แปลว่าถ้าอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวที่สมบูรณ์ออกมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยตอนนี้เรารู้ละ 78% เนี่ยยังรับได้ระดับ159กิโลวัตต์นะครับ 80% ก็ยังอยู่159กิโลวัตต์นะครับคือผมอยากจะดูตรงนี้แหละว่า 80% ยังรับได้ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งก็อาจจะต้องทดสอบชาร์จดูอีกทีหนึ่งถ้าเป็นซอฟต์แวร์ตัวที่สมบูรณ์นะครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเกิดปัญหาจากซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวผมชาร์จสัก2นาทีก็พอแล้วนะครับจะได้นับเวลาที่เราใช้ในการชาร์จแบบไม่ยากนะชาร์จมาแล้ว15นาทีแล้วก็บวกการชาร์จครั้งนี้อีกสัก2นาทีรวมกันเป็น17นาทีนะครับ 81% กำลังไฟก็ยังอยู่159กิโลวัตต์นะครับ2นาทีพอดีชาร์จแบตเตอรี่จาก38ถึง 82% ใช้เวลา17นาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 82% นะครับแล้วก็จากจุดนี้ไปถึงที่เถินนะก็200กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ 80% เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะสมมุติว่าเราใช้สัก 70% ก็ได้แล้วก็เอาคูณกับ3นะครับตีว่าแบบขับเร็วๆเลยนะครับ120ถ้าถนนโล่งนะมันก็ยังได้200กิโลเมตรนะครับก็แปลว่าแบต 80% จากจุดนี้เนี่ยถ้าขับไม่เกิน120เนี่ยไปถึงที่เถินแน่ๆนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด17นาทีอันนี้คือแบบว่ายังชาร์จได้แบบไม่สมบูรณ์ดีนะครับที่เห็นระหว่างที่ชาร์จที่ผมถ่ายให้ดูนะมันมีการดรอปกำลังไฟลงมาซึ่งพอเราสตาร์ทชาร์จใหม่เนี่ยมันก็ได้แรงขึ้นแล้วก็ในช่วงท้าย70กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ทีนี้อยู่140กิโลวัตต์ได้นานขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ก็ไว้รอซอฟต์แวร์ตัวสมบูรณ์อีกทีนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกทีก็ได้ครับช่วงที่ไปชาร์จที่ Elex Turn นะครับตอนนี้เนี่ยผมใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับระหว่างที่ใช้เนี่ยเจออยู่2แบบนะครับอันนี้เวลาเขาเจอรถบรรทุกไกลๆเนี่ยจะมีอาการแบบเบรกชะลอลงนิดนึงแต่เมื่อกี้เราจะเห็นว่านอกจากเบรกชะลอก่อนจะถึงรถบรรทุกเนี่ยพอเข้ามาใกล้ๆแล้วเขาจะเบี่ยงออกห่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกหรือว่ารถยนต์ด้วยกันนะครับถ้าเขาขับเข้ามาแบบคล่อมเลนมานิดนึงเนี่ยคันนี้จะเบี่ยงออกห่างให้นะครับเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าผ่านจุดกลับรถอยู่ด้วยนะคันนี้เขาก็เบี่ยงออกไปแล้วก็กลับเข้ามากลางเลนนะครับแต่มันแปลกๆอยู่แค่นิดนึงแหละเวลาเห็นรถบรรทุกอยู่ไกลๆเนี่ยดันมีการแบบว่าเบรกก่อนนิดนึงนะครับเลยยังรู้สึกว่าไม่สมูทเท่าที่ควรนะจริงๆถ้ามีการเบี่ยงหลบแบบนี้เนี่ยไม่ต้องเบรกเวลาที่อยู่ไกลๆก็ได้แต่ว่าเนี่ยเวลาเข้าโค้งนะครับจะมีการชะลอความเร็วลงผมเซตตัวระบบช่วยขับไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากออกจาก EV Hub เนี่ยใช้ความเร็ว120เป็นหลักเลยดูข้างหน้านี่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่กลางเลนเนี่ยโอ้ยทำไมชะลอความเร็วลงเยอะจังทั้งที่ข้างหน้ามันโล่งนะเนี่ยเขาชะลอเสร็จปุ๊บตรงนี้เขาเบี่ยงออกนะครับมาชิดเส้นเลนทางด้านขวาแล้วค่อยๆกลับเข้ามาตรงกลางถ้าเขาไม่ต้องชะลอเนี่ยมันก็จะสมูทนะอย่างเช่น IM6 เนี่ยเวลาเขาเจอรถบรรทุกหรืออะไรเขาก็จะเบี่ยงออกไปทางขวานิดนึงเหมือนเวลาเราขับเองนะครับแล้วก็กลับมาที่กลางเลนตัวซอฟต์แวร์อาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีก็ได้นะครับไว้รอแบบออกซอฟต์แวร์ตัวที่มันสมบูรณ์สำหรับใช้งานในประเทศไทยมานะถ้ามันทำงานได้โดยไม่เจออาการเบรกก่อนเนี่ยแบบนี้นะมีอาการเบรกนิดนึงเนี่ยผมว่าระบบช่วยขับจะโอเคขึ้นนะครับเนี่ยมีการเบี่ยงออกห่างจากรถใหญ่หรือว่ารถที่ขับมาบริเวณกลางเลนนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองใช้งานในช่วงทางโค้งแถวเถินลำปางกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับระบบช่วยขับตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 72% แล้วนะครับก็ใช้ไปแล้ว 10% ระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย36กิโลเมตรก็แสดงว่าแบต 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 3.6 กิโลเมตรนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับเรียกว่าใช้ Adaptive Cruise ความเร็ว120เป็นหลักมาเลยแหละคืออยากรู้ว่าถ้าขับที่ความเร็วนี้เนี่ยระยะทางจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะเผื่อสำหรับระยะทางที่เราจะขับไปด้านหน้าได้แล้วนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยมันต้องได้สัก 3.5 กิโลเมตรนะครับพอมาเจอรถเยอะๆแบบนี้นะครับเราก็ต้องชะลอความเร็วลงคือไม่สามารถแช่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ตลอดทางนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทาง37กิโลเมตรที่ผ่านมานะจาก EV Hub ช่วงที่ผมขับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคันนี้ถือว่านิ่งดีเลยนะครับถ้าเจอถนนเรียบๆแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไม่มีอาการแบบกระเด้งเหมือนตอนอวตารวันๆแล้วนะครับตอนนั้นที่ผมเอามารีวิวคันนี้เนี่ยดีขึ้นเลยนะครับก็อาจจะมีอาการแบบนุ่มๆอยู่บ้างนะถ้าเจอถนนที่เป็นคลื่นๆนะครับแบบว่าแค่เด้งแบบนิดหน่อยมันไม่ได้เด้งแบบแรงๆเหมือนอวตารวันๆนะครับแล้วก็เราต้องคอยดูความเร็วด้วยนะเพราะว่าพอรถเนี่ยนิ่งดีขับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันไม่ได้รู้สึกว่ากำลังขับเร็วอยู่นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าช่วงล่างที่เซตมาถือว่าโอเคนะครับถ้าเราขับที่ความเร็วสูงแต่มันรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้เร็วนะอย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวผมลองเพิ่มความเร็วขึ้นไป120ไม่แน่ใจว่าทำความเร็วทันหรือเปล่าเนี่ยความเร็ว120บนหน้าจอ GPS ประมาณ116-117กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม้อ่อนด้วยนะความเร็วก็ใกล้เคียง120อยู่นะครับถ้าขับแบบไม่มองที่ตัวเลขเนี่ยผมว่าจะขับสัก130แน่ๆแต่ตัวเลขความเร็วมันก็อยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับสำหรับจอที่อยู่ในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับถ้าเทียบกับ Head Up Display บางคนอาจจะไม่ชอบ Head Up Display เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันจะอยู่บนกระจกมันอาจจะแบบไปบังรถคันด้านหน้าอะไรอย่างนี้บ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดแต่พอเป็นจอแบบนี้เนี่ยตำแหน่งมันก็สะดวกในการมองเหมือนกันก้มลงมาแค่นิดเดียวนะครับก็มองเห็นละมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับคันนี้ให้โหมดการขับขี่มาทั้งหมด4โหมดมีประหยัดสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเอง
การเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยเรากดเข้ามาที่รูปรถนะครับแล้วก็จะมีเมนูการขับขี่ตรงนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือช็อตคัทที่หน้าจอที่ผมเลือกไว้เต็มหน้าจอไปหมดตอนนี้นะครับซึ่งเห็นลกๆอย่างนี้เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับเวลาเราต้องการใช้โหมดที่เราต้องการอย่างเช่นผมอยากจะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ลองเป็นโหมดประหยัดนะครับกดตรงนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวลองอัตราเร่งนะครับโหมดประหยัดเนี่ยผมคิดว่าเขาเซตการรีเจนเป็นแบบสูงสุดนะครับพอยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยรู้สึกว่าการหน่วงความเร็วเนี่ยแรงสุดเลยนะครับที่ความเร็วประมาณ 70-80 นะครับแล้วก็ลองเร่งแซงโอ้โหถ้ากดลงไปสุดเนี่ยหน้าก็มีอาการเชิดขึ้นมานิดนึงนะครับแม้จะเป็นโหมดประหยัดนะแต่ว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าตื้อๆนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผมขับในโหมดสบายมาตลอดนะแล้วก็คราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นโหมดสบายนะครับพอเป็นโหมดสบายนะครับแล้วก็ลองโอ้โหคราวนี้เนี่ยอัตราเร่งเนี่ยตอบสนองไวขึ้นแบบรู้สึกได้นะครับแล้วก็จะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันลื่นไหลขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะเป็นเพราะว่าการรีเจนอาจจะอยู่ในระดับต่ำก็ได้นะครับมันมี2ระดับนะการรีเจนแล้วก็ปิดได้มีออฟมีต่ำแล้วก็แบบแรงนะครับเดี๋ยวกดดูอีกทีว่าเขาเขียนว่าอะไรแต่ว่าปรับได้ทั้งหมด3ค่านะครับตอนนี้แป๊บเดียวอยู่ที่ความเร็ว120แล้วช่วงที่ขับมาก่อนหน้านี้เนี่ยผมต้องคอยดูนะไม่ให้ขับเร็วเกินนะครับพอรถนิ่งๆดีในช่วงถนนเรียบๆแบบนี้แล้วก็เราลองดูโหมดสปอร์ตเลยนะครับผมให้ชะลอความเร็วลงนิดนึงตรงนี้ขึ้นเนินนะครับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกดเร่งความเร็วเขาเซตคันเร่งมาแบบว่ามันจะออกตัวแบบนุ่มๆนิดนึงนะตอนที่เราแบบกดคันเร่งลงไปช่วงความเร็ว100นะครับแต่พอความเร็วขึ้นมา130เนี่ยโอ้โหดึงขึ้นไปได้เร็วมากเลยนะครับขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ารถนี้หนักเลยนะครับนี่น้ำหนักรวมทั้งคันตอนนี้อยู่ที่ 2.6 ตันนะครับที่เราแวะชั่งน้ำหนักดูเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวผมเปิดเมนูขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาดูในเรื่องการรีเจนนะครับกลับไปขับในโหมดสบายก่อนแต่เราต้องขับในโหมดคัสตอมนะครับกำหนดเองถ้าเราจะทดสอบพวกเกี่ยวกับค่าการรีเจนนะครับที่ผมขับมาวันนี้เนี่ยผมจะปิดการรีเจนไว้นะครับเราขับทางไกลเนี่ยถ้าอยากให้ประหยัดให้ปิดรีเจนนะครับถ้าเป็นช่วงถนนทางราบหรือว่าเป็นเนินแค่นิดหน่อยเนี่ยปล่อยให้รถมันไหลไปได้ระยะทางไกลเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งประหยัดนะครับถ้าเราเปิดรีเจนมันก็จะหน่วงความเร็วลงมาเราก็ต้องเร่งความเร็วขับขึ้นไปสลับกันอยู่แบบนี้นะครับปล่อยให้รถไหลเนี่ยนี่คือการขับที่ประหยัดที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นการขับลงทางชันยาวๆลงเขาอ่ะอันนั้นให้ใช้รีเจนแบบหนักจะได้ไฟกลับคืนมาแล้วก็เขาช่วยหน่วงความเร็วขณะที่เราลงทางลาดชันด้วยนะครับเดี๋ยวรอพ้นโค้งในช่วงตรงนี้ไปนะแล้วก็ดูค่าการรีเจนนะครับตั้งเป็นมาตรฐานไว้นะครับพอเลือกเป็นมาตรฐานเนี่ยจะรู้สึกว่ามีการหน่วงเบาๆนะความเร็วประมาณ100นะครับยกเท้าจากคันเร่งรีเจนประมาณ-8% power นะครับแล้วก็เรามาดูรีเจนแบบสูงความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิมนะแถวๆเดิมแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งอันนี้รีเจน-31% power นะครับต่างกันแบบชัดเจนเลยนะระหว่างตัวมาตรฐานเนี่ยที่มันอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ19นะครับ19%ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตรฐานที่ความเร็ว100ยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ-7 -8% แล้วทำไมเมื่อกี้มันมีเกินขึ้นไป-18ด้วยลองอีกครั้งหนึ่งนะครับความเร็ว100ยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยมาตรฐานมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ-8% อาจจะเป็นช่วงที่ผมเปลี่ยนจากรีเจนสูงมาเป็นมาตรฐานพอดีค่าการรีเจนมันขึ้นไปแถวๆ-18% นะครับก็ต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับตัวเลขนี้มันก็จะทำให้เห็นได้ชัดขึ้นว่าการรีเจนเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับถ้าผมแค่บอกว่ารีเจนประมาณนี้นะนวงๆกับรีเจนรู้สึกหนักขึ้นพอมีตัวเลขเนี่ยมันทำให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับระหว่าง-30กับ-8% นะครับเดี๋ยวผมปิดรีเจนไว้ก่อนขับแบบนี้นะครับ
แล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัยนะครับตอนนี้ผมเซตไว้ที่สบายผมว่าน้ำหนักมันโอเคเลยนะสำหรับการขับทางไกลนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาเกินไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไวมากนะครับเนี่ยมีระยะฟรีแค่นิดหน่อยนะครับแม้จะตั้งไว้ที่สบายนะครับช่วงที่ขับความเร็ว120เนี่ยรู้สึกว่ามันนิ่งดีนะครับคือถ้าผ่านช่วงที่เป็นคลื่นเนี่ยโอเคอาจจะมีอาการแบบกระเด้งเบาๆนิดนึงนะครับลองเป็นแบบมาตรฐานก็คือหนักขึ้นมาอีกนิดนึงลองแบบสปอร์ตเลยนะครับสปอร์ตเนี่ยมีความคมขึ้นนะครับระยะฟรีเนี่ยลดลงไปพอสมควรเลยหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยก็ไปแล้วนะครับแต่ตัวน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขึ้นมามากนะครับคือถ้าเทียบกับอย่าง Tesla เวลาเราเลือกเป็นหนักกันนั้นคือหนักจริงๆขับไกลๆแล้วตั้งไว้หนักนี้คือเมื่อยแขนได้เลยนะครับแล้วก็การขับแบบทั่วไปแบบนี้เนี่ยแซงแล้วก็เปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็แซงแบบนิ่งๆดีนะครับโอ้ดูดิถ้าไม่สังเกตความเร็วเนี่ยมันจะขึ้นไป130 140ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วผมก็ปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆให้ความเร็วค่อยๆลดลงมานะครับเดี๋ยวผมเซตไว้แค่สบายดีกว่ารู้สึกว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับแล้วก็แรงเบรกนะครับมันจะมีมาตรฐานกับสปอร์ตอันนี้เนี่ยผมเลือกฟังก์ชันที่แบบเบรกแบบนุ่มนวลไว้ด้วยนะครับเวลาเรากดเบรกเนี่ยมันก็สมูทดีนะผมว่ามันก็เข้ากับสไตล์ของรถนะครับที่ทำมาให้ดูพรีเมียมมีความนุ่มนวลดีนุ่มแล้วก็เฟิร์มนะครับทีนี้ลองเบรกแบบสปอร์ตนะครับมันก็จะไวขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะไม่ถึงกับกดเบรกลงไปแล้วก็หน้าทิ่มนะก็ต่างกันอยู่นิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบมาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้เบรกได้สมูทขึ้นขับความเร็วบนหน้าจอประมาณ123-124 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะเท่ากับ GPS 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมกดมาที่ Google Map นะครับตัว Apple CarPlay เดี๋ยวเร่งความเร็วขึ้นไปประมาณ124เนี่ยประมาณเนี้ยมันก็จะเป็น121 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ขับเพลินๆเนี่ยความเร็วมันขึ้นไปแบบจะ130อยู่ตลอดเลยนะครับผมต้องพยายามไม่ให้ความเร็วมันเกินนะแล้วก็กลับมาดูที่หน้าจอนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยอันนี้สะดวกดีเลยนะครับพอเป็นปุ่มช็อตคัทเนี่ยเราเลือกพวกเมนูที่เราได้ใช้บ่อยนะครับระหว่างที่ขับรถเนี่ยมันก็ใช้งานสะดวกละถึงแม้จะไม่ได้มีปุ่มนะครับแต่พอเป็นช็อตคัทแล้วก็ทำเป็นไซส์ใหญ่ๆมาแบบนี้เนี่ยก็จิ้มได้เลยเนี่ยจะกดเปิดเบาะลมเย็นจะกดเปลี่ยนโหมดการขับขี่อะไรก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จอด้านหน้าเนี่ยผมว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับรูป Visualize เนี่ยที่จำลองรถที่อยู่ด้านหน้าพออยู่ตำแหน่งตรงนี้ที่ผมบอกว่าอยากให้มันดึงมาหน้าจอกลางได้ผมว่าพอใช้งานจริงอยู่ตำแหน่งตรงนั้นโอเคแล้วนะครับเราสามารถดูทั้งเรื่องของความเร็วเลตาลงมามองนิดนึงก็ได้แล้วเห็นภาพจำลองของรถคันด้านหน้านะครับปกติแล้วเวลาอย่างเช่น X เผิงหรือว่า Tesla เนี่ยมันอยู่จอกลางเราจะต้องหันหน้ามาเยอะขึ้นนะแต่พออยู่ตรงนั้นโอเคเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะเห็นเฉพาะรถด้านหน้านะแล้วก็ด้านข้างเรานะครับสำหรับการขับกลางคืนแบบนี้นะครับรถที่อยู่ไกลๆประมาณ50 เมตรนะครับ50ถึงเกือบ100 เมตรเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นเข้ามาในตัวภาพจำลองนะครับที่เป็นใช้กล้องด้านหน้าร่วมกับเรดาร์นะครับก็จะเริ่มเห็นรถเข้ามาที่ระยะประมาณอยู่ในช่วง50ถึง100 เมตรนะครับและสำหรับซอฟต์แวร์ที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีระบบเลนคีปนะครับจะมีเฉพาะตัวเลน departure warning ก็คือถ้าเราขับไปเหยียบเส้นเลนเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนเบาๆแล้วก็จะเป็นสีแดงๆขึ้นมาที่บนหน้าจอนะครับให้รู้ว่าเรากำลังเหยียบเส้นเลนแต่ว่าเขาจะไม่ดึงกลับเข้ามานะครับแต่ปกติแล้วรถที่มีระบบเลนเซนเตอร์ลิงนะครับที่บังคับให้รถอยู่กลางเลนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีระบบเลนคีปนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมตอนนี้ยังไม่มีนะครับคิดว่าน่าจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้ใช้งานได้นะสำหรับระบบเลนคีปนะครับพอเหยียบเส้นเลนก็บังคับพวงมาลัยให้ดึงกลับเข้ามาอยู่ในเลนได้นะครับแต่ถ้ารถคันไหนที่ไม่มีพวก LCC อันนั้นยังพอเข้าใจนะเพราะว่ามันไม่มีระบบบังคับให้รถอยู่กลางเลนก็จะดึงกลับมาไม่ได้แต่คันนี้เนี่ยมี LCC นะแต่ว่าตอนนี้
ยังไม่มีตัวเลนคีปที่ดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับขับมาถึงที่ตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 53% ใช้ไปแล้ว 29% นะครับตอนถึง EV Hub เนี่ยแบตเรามี 39%ก็แปลว่าสามารถขับมาถึงที่ตากได้เลยนะครับแบตก็จะเหลือประมาณ 10% หรือว่าต่ำกว่านี้อีกนิดนึงนี่ขนาดว่าความเร็วที่ผมใช้ส่วนใหญ่คือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูระยะทางที่ขับมา118 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรจาก EV Hub มาถึงที่ตากนี้นะครับแล้วก็ระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่ 423 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 17.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขับไปชาร์จที่เถินระยะทางก็ไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะครับก็ใช้แบตคิดว่าไม่น่าจะเกิน 30% นะไปถึงนั่นแบตน่าจะเหลือในช่วง10 กว่าถึง 20% นะครับทีนี้เนี่ยทางมันจะเริ่มมีทางโค้งแล้วก็อาจจะมีขึ้นเขาบ้างแล้วก็อาจจะกินไฟเพิ่มขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้อีกเล็กน้อยนะครับพอขับมาถึงไฟแดงตรงจุดนี้นะครับแบตเตอรี่ลดลงมาเหลืออยู่ 52% แล้วก็ระยะทางเนี่ย120 กิโลเมตรพอดีเป๊ะเลยกับแบตเตอรี่ 30% ที่ใช้ไปนะครับเท่ากับว่า 1% เนี่ยวิ่งได้4 กิโลเมตรเลยนะ12นะครับ120 กิโลเมตรกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ 19.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรสำหรับระยะทาง120 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับมาดูแสงสว่างหน้าจอช่วงที่ขับถนนมืดๆแบบนี้ตอนกลางคืนนะครับตัวหน้าจอเนี่ยผมว่าพาเนลเขาทำมาดีนะครับจอกลางผมเอาแสงลงสุดแล้วมันแทบจะดำมืดไปเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันส่องมาแยงตารวมถึงจอด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยแสงที่ผมปรับไว้ก็เกือบจะลงสุดแล้วนะเอาลงสุดอีกนิดนึงนะครับข้างหน้าจะมีไฟถนนพอดีเนี่ยไม่แยงตาเรานะครับรวมถึงตัว Ambient Light เราก็สามารถกดปิดได้ถ้าเป็นช่วงถนนมืดๆแบบก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมืดไปเลยนะพอเราปิด Ambient Light เนี่ยพวกไฟที่ส่องเท้าไฟส่องที่เก็บของด้านใต้คอนโซลกลางเนี่ยก็ปิดลงไปหมดเลยนะครับเผื่อว่าเราขับถนนมืดๆทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยไม่อยากให้แสงแยงตาก็สามารถปิดได้นะครับพวกนี้เนี่ยกดใช้งานสะดวกนะครับแค่ลูดลงมาแล้วก็กดปุ่มช็อตคัทตรงนี้หน้าจอกลางสามารถปิดได้นะครับปิดคือปิดจริงๆนะครับบางคันเนี่ยบอกว่าปิดหน้าจอแต่แค่เปลี่ยนให้เป็นพื้นหลังสีดำสีเทานะครับอันนี้เขาให้ปิดหน้าจอได้เลยเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับช่วงถนนบริเวณตรงนี้ปิด Ambient Light นะครับแล้วก็ปิดหน้าจอเนี่ยมืดไปเลยนะครับเหลือเฉพาะข้อมูลหน้าจอยาวๆด้านหน้านี้นะครับพอใช้งานมาสักพักเนี่ยเริ่มชอบหน้าจอตัวนี้แล้วนะมันมองได้สะดวกดีนะครับทั้งความเร็วข้อมูลตรงนี้หรือมีตรงนี้นะครับที่เป็นภาพจำลองเนี่ยรถแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นภาพจากกล้องด้านหลังนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกบริเวณถนนมืดๆแบบนี้เนี่ยไฟสีแดงสว่างเข้ากล้องมาเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าไฟเบรกด้านหลังติดทางด้านซ้ายมือสุดนะครับผมก็ให้โชว์เป็นแรงดันลมยางนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเนี่ย27 องศาแต่ว่าเราขับทางไกลนะครับตัวล้อตัวยางเนี่ยมันก็จะอุณหภูมิสูงสักหน่อยผมเติมไว้ที่42 psi ตอนนี้ก็อยู่ที่43นะครับช่วงกลางวันอากาศร้อนๆวันนี้เนี่ยขึ้นไปสูงสุดถึง45 psi ตัวเลขที่แสดงอุณหภูมิเนี่ยก็ตัวใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ 26.5 องศาก็เป็นวิดเจ็ตต่างๆนะครับที่เราเลือกขึ้นมาให้โชว์เปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานเวลานะครับที่เป็นเวลาแบบดิจิตอลบอกวันที่เดือนแล้วก็สามารถแสดงเข็มทิศได้ด้วยนะครับอยู่ที่ตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็ยังมีเข็มทิศด้วยนะครับที่ผมให้มันโชว์ขึ้นมาคือเลือกขึ้นมาให้มันเต็มพอดีนะครับตอนนี้เนี่ยผมปิดแผนที่ไว้ด้วยนะไม่ได้ให้โชว์แผนที่ขึ้นมายังสามารถให้โชว์แผนที่ขึ้นมาได้อีกด้วยนะครับผมว่านะถ้าเขาเขียนซอฟต์แวร์แล้วให้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเอาภาพจากฝั่งที่เราเปิดไฟเลี้ยวขึ้นมาโชว์บนหน้าจอเนี่ยมันก็น่าจะมองสะดวกดีขึ้นด้วยนะครับคือจอเนี่ยมีแล้วแค่เขียนซอฟต์แวร์เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยมันก็ใช้พวกฟังก์ชันพวกนี้ได้แล้วที่ตอนแรกผมบอกว่า
อยากให้มันโชว์ขึ้นมาหน้าจอกลางแต่หน้าจอกลางเนี่ยเราจะต้องละสายตาจากถนนมาแต่ถ้ามันอยู่บริเวณนี้เนี่ยเราเหล่สายตาไปมองได้เลยนะครับเหมือนที่ตอนเนี้ยผมมองไปที่ภาพจากกล้องด้านหลังเนี่ยก็สะดวกดีนะครับเผลอๆมันอาจจะสะดวกกว่าเวลาที่เราเนี่ยเหล่ขึ้นมามองกระจกตรงนี้ด้วยนะครับเวลามองไปที่บริเวณตำแหน่งนั้นนะครับมองด้านหลังตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นแบบไกลๆแต่ว่าใน OTA ตัวล่าสุดที่ผมกดอัปเดตมาเนี่ยมันทำให้ภาพตรงนี้เนี่ยเล็กลงไปด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเต็มเลยนะความสูงของภาพจากกล้องด้านหลังนะครับแล้วก็กดเปิดภาพหน้าจอกลับขึ้นมานะครับแค่เราเอานิ้วเนี่ยสัมผัสไปเบาๆที่หน้าจอก็ติดกลับขึ้นมาแล้วนะครับอีกประมาณ45กิโลเมตรนะครับจะถึงเถินแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 38% เท่ากับตอนที่เราแวะชาร์จเลยนะครับผมจะให้ดูที่ตรงนี้ครับเราแวะชาร์จ17นาทีที่ EV Hub ชาร์จแบบว่ามีกำลังไฟตกลงบางช่วงแล้วก็หยุดแล้วก็สตาร์ทชาร์จใหม่นะครับใช้เวลาไป17นาทีซึ่งถ้าชาร์จแบบต่อเนื่องผมว่าไม่เกิน15นาทีนะวันนี้เราแวะชาร์จ17นาทีขับมาได้ระยะทาง170กิโลเมตรเลยนะครับนี่ขนาดใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เลยนะคือถ้าซอฟต์แวร์เขาอัปเดตมาให้เรื่องการชาร์จเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วผมว่าเราแวะชาร์จ15-20นาทีเนี่ยขับต่อได้ระดับ200กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับถ้าแวะชาร์จกับตู้พวก150-180กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ถ้าในอนาคตมีตู้แรงๆนะครับอย่างเช่นของหัวเว่ยเนี่ยมาอยู่ตามต่างจังหวัดเยอะขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้รถที่ชาร์จได้แรงๆแบบนี้นะครับใช้เวลาชาร์จในการเดินทางเนี่ยน้อยแล้วก็ขับต่อได้ไกลนะครับแบตเหลือ 38% นะครับกับระยะทางที่ต้องขับต่ออีกประมาณไม่น่าเกิน50กิโลเมตรก็จะถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับก็สบายๆเลยนะกับ 38% นะครับขับเพลินๆนะครับความเร็วนี่คืออยู่แถวๆ120-125นะครับพอมันสามารถปิดระบบรีเจนได้เนี่ยมันจะทำให้เราขับได้ความเร็วเกินที่เราต้องการบ่อยนะครับเพราะว่าเวลาเรายกเท้าออกนิดนึงเนี่ยมันไม่มีการหน่วงต้านมานะเนี่ยมันก็ไหลของมันไปได้เรื่อยๆนะครับนี่เป็นการขึ้นเนินด้วยนะบางช่วงเนี่ยพอกำลังจะลงเนินความเร็วอยู่120ผมยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับแต่มันมีแรงเฉื่อยของรถมาอยู่เนี่ยความเร็วมันก็เพิ่มขึ้นด้วยอย่างเช่นตอนนี้นะครับมันก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงมาทีละนิดทีละนิดแต่ถ้าเราเปิดใช้งานพวกระบบรีเจนนะครับหรือรถที่มี one pedal drive แล้วไม่สามารถปิด one pedal drive ได้เนี่ยเท้าเราจะต้องคาอยู่ที่คันเร่งนะครับหรือไม่ก็ต้องเปิดพวกระบบช่วยขับเพื่อที่จะผ่อนคลายเท้าเรานะครับแต่ถ้าเป็นรถที่ปิดรีเจนได้เนี่ยขับทางไกลสบายเลยนะครับแต่คันเร่งเบาๆนะครับบางช่วงเราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปแบบนี้เนี่ยก็ประหยัดพลังงานดีนะครับมาถึงที่เทิร์นแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 29% แล้วก็จุดชาร์จว่างพอดีนะครับช่วงนี้ทำถนนอยู่ที่เทิร์นก็เข้าออกลำบากนิดนึงช่วงล่างนุ่มนวลดีนะครับนี่ขนาดว่าเติมลมยางมา42 psi นี่นะครับบริเวณนี้เนี่ยก็เป็นช่วงกลางคืนนะครับถ่ายให้เห็นกล้องตอนที่เราถอยหลังนะนี่กล้องเนี่ยละเอียดแล้วก็ชัดดีนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 29% นะครับใช้ไปทั้งหมด 53%ขับด้วยความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับระยะทางที่ขับมาจาก EV Hub กำแพงเพชรมาถึงจุดนี้ตีว่าเป็น212กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเท่ากับว่าแบต 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรนะครับในเส้นทางแบบขึ้นเขาแบบนี้ด้วยนะถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็คือ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรก็ประมาณสัก20นะครับอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับรถไซส์แบบนี้น้ำหนักที่บรรทุกมาแล้วก็น้ำหนักรวมตอนนี้ 2.6 ตันนะครับระยะทางรวมตั้งแต่กรุงเทพมาถึงจุดนี้516กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 17.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่26องศาตรงนี้ก็มองเห็นได้สะดวกเลยนะครับสำหรับอุณหภูมิภายนอกแล้วก็แรงดันลมยางนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 29% นะครับ
ใช้เวลาชาร์จมาแล้วนาทีกว่าเนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 32% แล้วนะครับได้เพิ่มมาแล้ว 3% กับเวลานาทีกว่าๆเองกำลังไฟเนี่ยก็ได้เต็มสเปคเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ149กิโลวัตต์เดี๋ยวลองดูที่จุดนี้นะครับว่าเราจะได้149กิโลวัตต์แบบนี้ยาวๆหรือเปล่าเนี่ยขึ้นไป150เลยนะครับสำหรับจุดนี้เนี่ยไปถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ระยะทางประมาณ170-180กิโลเมตรไม่เกินนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราขับที่ความเร็วเดิมแบตเตอรี่ 1% เมื่อกี้ที่เราดูกันนะครับมันได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรเราจะต้องใช้แบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยอีกประมาณ 40% ผมจะชาร์จขึ้นไปสักประมาณ 50-60% นะครับเผื่อไว้อีกนิดนึงถ้า50เนี่ยมันอาจจะเผื่อน้อยไปหน่อยถ้าเราใช้ความเร็วสูงนะครับมันจะเป็นขับขึ้นเขาขึ้นเนินไปเรื่อยๆด้วยก็อาจจะชาร์จเป็นสัก 60% ก็ได้นะครับพาดูอุณหภูมิรอบคันขนาดชาร์จนะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้วประมาณ5นาทีกำลังไฟยังอยู่148-149กิโลวัตต์นะครับอุณหภูมิบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีลมระบายความร้อนออกมานะครับอุณหภูมิอยู่ประมาณ40องศานะครับอุณหภูมิภายนอกก็ตอนนี้26องศานะครับถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆรถนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับแผงระบายความร้อน39องศาเดี๋ยวพาดูแบบเร็วๆนะครับจุดที่มันอุณหภูมิสูงหน่อยพวกนี้จะเป็นกล้องนะครับแต่ถึงจะอุณหภูมิสูงก็คือแค่30กว่าองศานะตำแหน่งต่างๆนะครับที่เป็นกล้องเนี่ยทำงานอยู่ก็อุณหภูมิ30กว่าองศานะครับแล้วก็ลองดูด้านใต้บริเวณแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือด้านนอกนะอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงเลยนะคือมันคือด้านนอกนะครับแล้วก็บริเวณพอร์ตชาร์จนะครับตอนนี้เนี่ยกระแสมันต่ำนะครับเพราะว่าแรงดันไฟคันนี้สูงสายก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว6นาทีนะครับให้ดูอุณหภูมิตู้แทน6นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 47% ได้มาเกือบ 20% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จแค่6นาที50วินาทีก็ประมาณ7นาทีนะครับแล้วก็มาดูอุณหภูมิด้านหลังสักนิดนึงนะเนี่ยบริเวณที่เป็นกล้องนะครับอุณหภูมิ30กว่าองศาตรงนี้ก็จะเป็นกล้องเวลาเรากดดูกล้องรอบคันนะครับ360องศาอุณหภูมิคร่าวๆขณะชาร์จนะครับชาร์จมา8นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 51% กำลังไฟยังอยู่ที่148-149กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมจะดูช่วงนี้แหละช่วงประมาณ 50-60% เนี่ยว่ามันจะดรอปกำลังไฟอีกหรือเปล่านะครับเท่าที่ผมเห็นมาก็คือเมื่อวานเนี่ยผมไปทดสอบชาร์จตอนแรกมันก็อยู่200กว่ากิโลวัตต์แล้วมันก็ค่อยๆดรอปลงมานะครับแล้วก็ลงไปเหลือประมาณ60กิโลวัตต์เหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมชาร์จ EV Hub นะครับที่มันอยู่ประมาณ180แล้วมันก็มาดรอปในช่วงประมาณ50กว่านี่เหมือนกันเดี๋ยวลองดูที่จุดนี้นะครับเรารับกำลังไฟแค่149-150กิโลวัตต์เนี่ยจะมีอาการดรอปเหมือนกันหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่นะครับไม่มีการดรอปกำลังไฟลงเราชาร์จมาแล้ว17นาทีนะครับจากจุดก่อนหน้านี้แล้วก็ตอนนี้อีก19นาทีรวมกันก็ประมาณ26นาทีแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ภายในประมาณ30นาทีกว่าๆนะครับเวลาที่ใช้ชาร์จรวมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณ 6% นะครับก็จะหยุดชาร์จแล้วคิดว่าน่าจะใช้เวลาที่จุดนี้ประมาณไม่น่าจะเกิน11นาทีนะครับอันนี้แค่ประมาณคร่าวๆถ้ากำลังไฟไม่ดรอปลงก่อนนะครับถ้าชาร์จจุดนี้11นาทีรวมกับก่อนหน้าที่เราชาร์จมา17นาทีก็ประมาณ28นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงใช้เวลาชาร์จมา11นาทีครึ่งนะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 60% แล้วก็ผมกดหยุดชาร์จเท่านี้นะครับเท่ากับว่าเราใช้เวลาชาร์จรวมไปทั้งหมดประมาณ 28-29 นาทีนะครับตั้งแต่ EV Hub แล้วก็มารวมกับจุดนี้ใช้เวลาชาร์จไปแค่11นาทีเองนะครับได้แบตเพิ่มมา 31% ถ้าสมมติแบตเราเหลือ 20% แล้วเราแวะชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์แบบนี้เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน25นาทีนะครับจากแบต20ถึงประมาณ 80% เนี่ยก็คือได้แบตเพิ่มขึ้นมาประมาณ 60% นะครับจุดก่อนหน้าที่ผมทดสอบ EV Hub ให้ดู
80%กำลังไฟยังอยู่159กิโลวัตต์นะครับก็แปลว่าจาก20ถึง 80% เนี่ยเรารับ150กิโลวัตต์ได้ยาวๆเลยนะอันนี้ต้องรอดูซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดอีกทีนะครับอาจจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะวันนี้ที่เห็นที่จุดก่อนหน้าเนี่ยนั่นคือมีการดรอปกำลังแต่ที่จุดนี้เนี่ยได้149 150แบบยาวๆเลยนะครับจากจุดนี้ไปเนี่ยจะเริ่มเป็นทางโค้งเยอะนะครับเดี๋ยวผมพาใช้งานระบบช่วยขับกดเปิดระบบช่วยขับนะครับพอเจอโค้งปุ๊บชะลอความเร็วลงมาเลยนะครับแล้วก็มีรถอยู่ด้านหน้าด้วยเดี๋ยวเซตความเร็วไว้สัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับลองที่ความเร็วปานกลางก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลองความเร็ว120นะครับด้านหลังตอนนี้ไม่มีรถตามมานะครับดูจากกล้องบริเวณนั้นถ้าความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ไปแบบเรื่อยๆนะครับบริเวณจุดกลับรถก็ไม่ได้มีอาการแบบเป๋ออกไปนะครับตัวภาพจำลองนะครับแม้แต่เส้นจราจรที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเขาก็แยกเป็นเส้นสีเหลืองมาด้วยนะแต่สังเกตว่าพอกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ตาเราเห็นแล้วเนี่ยถ้าแสงมันสว่างหน่อยก็จะเห็นว่าเป็นสีเหลืองขึ้นมานะครับแล้วเขาก็จะมีอีกเส้นหนึ่งบางๆนะที่ไปจับบริเวณแบรีเออร์ด้านข้างนะครับเป็นอีกเส้นหนึ่งขึ้นมามีการชะลอความเร็วเบาๆนะครับรถอยู่ข้างหน้าไกลมากเลยนะแต่มีการชะลอความเร็วลงเนี่ยคือเขาจับระยะรถคันด้านหน้าไว้ไกลมากเลยนะครับนั่นอยู่เลนซ้ายด้วยนะแต่ช่วงเข้าโค้งนะครับมีการชะลอความเร็วลงประมาณ94-93กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เป็นโค้งกว้างๆด้วยนะครับตอนนี้ด้านหลังยังไม่มีรถตามมานะยังทดลองให้ดูได้อยู่นะครับที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงงั้นเราเพิ่มความเร็วขึ้นไปเป็น110นะครับตรงจุดนี้เนี่ยพอเข้ามาใกล้รถใหญ่นะครับเขาเบี่ยงออกห่างมานิดนึงมีการชะลอความเร็วลงนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ควบคุมพวงมาลัยนะครับแค่เอามือแบบประคองไว้ใกล้ๆกันพลาดนะครับระหว่างที่เราทดสอบให้ดูมีอาการพวงมาลัยเขาก็หักไปมาเล็กน้อยนะครับแต่ยังเข้าไปตามโค้งได้เพราะว่าเขาลดความเร็วลงมาอยู่ประมาณ85กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ขับผ่านรถใหญ่นะครับมีการเบี่ยงออกห่างเล็กน้อยนะครับมาชิดทางด้านขวาแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางนะครับแต่จะมีอาการแบบเบรกชะลอความเร็วค่อนข้างบ่อยนะครับเตือนให้จับพวงมาลัยละเราแค่เอา2มือนะครับจับพวงมาลัยเบาๆเนี่ยไม่ต้องโยกนะครับเขาก็เลิกเตือนแล้วนะแต่ถ้าบางทีนะครับจับแค่มือเดียวยังเตือนอยู่เนี่ยขับผ่านรถใหญ่นะครับมีการเบี่ยงออกมาห่างๆแต่ว่าบนหน้าจอเนี่ยจะไม่ได้มีข้อความอะไรขึ้นมาบอกเรานะครับว่าเบี่ยงห่างรถใหญ่เราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเบี่ยงออกมาทางด้านขวานะครับคราวนี้กดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายคือคันนี้เนี่ยในเมนูเขามีเขียนบอกนะครับเหมือนว่ามีระบบช่วยเปลี่ยนเลนแต่น่าจะยังใช้งานไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเวลาที่เรากดเปิดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยโดยปกตินะครับรถจะต้องยกเลิกระบบเลนเซนเตอร์ลิงออกไปแต่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเขาไม่ยกเลิกนะครับคือเราจะต้องฝืนพวงมาลัยออกไปนิดนึงถ้าเราต้องการเลี้ยวแบบนี้นะครับมันก็จะมีข้อความออกมาบอกว่าเราเหมือนกำลังโอเวอร์ไลน์นะครับบังคับพวงมาลัยเองแล้วก็พอเข้ามาอยู่กลางเลนตรงนี้นะครับระบบก็กลับมาควบคุมให้เหมือนเดิมนะครับเลนเซนเตอร์ลิงทำงานเหมือนเดิมแล้วผมเลยคิดว่าตัวซอฟต์แวร์อาจจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะในเวอร์ชันที่ทดสอบให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับถ้ารถที่ไม่มีระบบออโต้เลนเชนเนี่ยเวลาเรากดเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บพวงมาลัยมันจะต้องไม่ล็อกให้อยู่กลางเลนนะครับแต่อันนี้เขายังล็อกไว้อยู่นะครับเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่เปิดไฟเลี้ยวอยู่แต่ว่าเส้นบริเวณนั้นยังเป็นสีฟ้าคู่กันอยู่นะครับหวังว่าซอฟต์แวร์ตัวที่สมบูรณ์เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่านี้นะครับแบบว่าไม่ต้องชะลอเบรกบ่อยๆนะเนี่ยเวลาเจอรถบรรทุกเขายังไม่คล่อมเลนนะครับแต่ว่าจะมีอาการเหมือนแตะเบรกเนี่ยความเร็วลดลงมาเหลือประมาณ90ต้นๆนะครับอันนี้ลองให้ดูเลยนะครับแล้วก็พอดีมันเป็นโค้งด้วยแหละนิดนึงแล้วก็พอเป็นทางตรงนะครับเนี่ยปุ๊บเขาจะออกมาชิดทางด้านขวานิดนึงนะครับใกล้กับเส้นจราจร
แล้วก็ค่อยกลับมาที่บริเวณกลางเลนนะครับสำหรับระยะห่างเนี่ยเราสามารถเซตระยะห่างได้ทั้งหมด5ระดับนะครับที่ปุ่มตรงนี้เนี่ยกดเลื่อนซ้ายคือลดระดับลงมาเหลือระดับ1นะครับแล้วก็กดอันนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็นที่ระดับ5นะครับผมก็เซตไว้ระดับ1มาตลอดนะถึงแม้ว่าโอ้โหทำไมเบรกเนี่ยเขาชอบชะลอความเร็วลงมาถึงแม้ว่าเซตไว้ระดับ1เนี่ยบางทีรถอยู่ไกลๆเนี่ยเขาก็ชะลอความเร็วแล้วนะก็สัมพันธ์กับความเร็วนะครับถ้าความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จับรถจากระยะไกลๆเลยคร่าวๆก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับอาจจะต้องรอซอฟต์แวร์ตัวที่สมบูรณ์กว่านี้อาจจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับคือผมดูจากการทำงานโดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ให้มันมีอาการแบบเบรกแรงๆมันไม่ได้ถือว่าแรงมากหรอกครับเรียกว่าถ้าไม่มีอาการเบรกช่วงที่เจอรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะโอเคเลยนะคือถ้ารถเขากินเลนมาค่อยเบรกอันนั้นพอเข้าใจนะครับแต่เมื่อกี้ที่เราได้ลองให้ดูเนี่ยรถเขายังอยู่ในเลนของเขาแต่เวลาเจอรถใหญ่ทีไรเนี่ยจะมีอาการเหมือนชะลอความเร็วลงอะครับแต่เบรกลงมาแต่ไม่ได้หัวทิ่มแบบ Tesla นะครับถ้า Tesla ใช้งานออโต้ไพลอตแล้วมีรถมาเหยียบเส้นเลนกลางหรือว่าคล่อมมานิดนึงอันนั้นเบรกหัวทิ่มแรงกว่าคันนี้นะครับคันนี้ไม่ได้แรงมากแต่ว่าบ่อยกว่าเรียกว่าบ่อยกว่าแล้วกันมาดูแสงสว่างไฟหน้าของคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้รถไม่ได้ติดฟิล์มนะครับไฟหน้าถือว่าสว่างดีเลยนะครับความเข้มอยู่ในระดับมาตรฐานแล้วก็องศาที่ไฟส่องออกไปทั้งด้านซ้ายและขวาเนี่ยก็ทำได้ดีรวมถึงไฟที่ส่องไปด้านหน้าตอนนี้เนี่ยมีฝนตกบริเวณนี้เล็กน้อยนะครับระดับไฟของคันนี้เนี่ยปรับได้ทั้งหมด5ระดับนะครับ0 ถึง 4วันนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมที่ด้านท้ายเนี่ยด้านหน้ามันเชิดขึ้นเล็กน้อยผมเลยต้องปรับให้โคมเนี่ยก้มลงมา1ระดับนะครับไม่งั้นไฟจะไปส่องโดนรถคันด้านหน้าบริเวณจุดนี้นะครับตรงนี้ถนนมืดๆเลยนะไฟถือว่าส่องสว่างได้ดีเลยนะครับส่วนระบบไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยยังทำงานได้ไม่แม่นยำเลยต้องปิดไว้ก่อนนะครับมีบางช่วงเนี่ยขับอยู่เขาก็เปิดไฟสูงขึ้นมาส่องโดนรถคันด้านหน้านะครับหรือมีรถสวนมาอยู่เนี่ยก็เปิดไฟสูงขึ้นมาเลยต้องปิดระบบนี้ไว้ก่อนไฟสูงคันนี้เนี่ยไม่ได้มีระบบ Matrix Light หรือว่า Adaptive Light นะครับและเดี๋ยวผมลองปรับให้โคมก้มแบบต่ำสุดให้ดูนะครับเนี่ยก้มลงมาอยู่ที่ระดับนี้เลยนะครับถ้าปรับให้โคมก้มต่ำสุดแล้วก็ปรับกลับขึ้นไปที่ระดับเดิมอันนี้อยู่ในระดับ1นะครับถ้าระดับมาตรฐานคือ0ถ้าหากว่าไม่ได้บรรทุกหนักมาที่ด้านท้ายเนี่ยมันก็จะพอดีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามีน้ำหนัก200กิโลกรัมมาที่ด้านหลังหรือเหมือนกับเวลาที่เรานั่งโดยสารกันไปเต็มคันเนี่ยก็ลองสังเกตดูด้วยนะครับถ้าไฟหน้าเนี่ยมันรู้สึกว่าส่องเชิดขึ้นมาหน่อยเนี่ยให้ปรับตรงนี้เนี่ยก้มลง1ระดับไม่งั้นมันจะไปส่องโดนรถคันด้านหน้านะครับมาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ Moose Hotel แล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 14% นะครับเหลือน้อยกว่าที่ประมาณไว้ 2% ที่ผมคำนวณดูเนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่ประมาณ 44% นะครับนี่เราใช้ไปทั้งหมด 46% และความเร็วที่ใช้นะครับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับวันนี้เส้นทางลัดตรงลำปางเนี่ยก็ปิดนะครับไม่สามารถขับเส้นทางนั้นได้เราวิ่งไกลกว่าทุกครั้งด้วยนะครับระยะทาง 178.9 กิโลเมตรจากเถินมาถึงจุดนี้นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 20.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเป็นการขับขึ้นเขาขึ้นเนินมาด้วยสำหรับระยะทางรวมนะครับ695.1 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่เราขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่วันนี้นะครับเดี๋ยวคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับระยะทาง695กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 18.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเราคำนวณหาปริมาณไฟที่ใช้ไปทั้งหมดก่อนนะครับก็เอา 18.7 คูณกับ695หาร100จะได้ปริมาณที่ใช้ไปทั้งหมดประมาณ
130กิโลวัตต์อเวอร์นะครับคูณกับหน่วยค่าไฟผมเอากลางๆนะครับหน่วยละ 7.5 บาทคูณกันเนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณ975 บาทนะครับอันนี้ก็คือค่าไฟสำหรับปริมาณไฟทั้งหมดที่เราใช้ไปนะครับอาจจะปัดขึ้นไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับถ้าจะเผื่อไว้แต่ทีนี้ถ้าเอา975หารกับระยะทางที่เราวิ่งมา695กิโลเมตรเนี่ยก็จะตกประมาณกิโลเมตรละ 1.4 บาทนะครับอันนี้คำนวณแบบคร่าวๆนะชาร์จจริงที่หน้าตู้ชาร์จเนี่ยมันจะมี loss ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับอาจจะประมาณสัก 5-10% ก็ได้นะครับสำหรับเผื่อ loss ระหว่างชาร์จก็จะอยู่ราวๆ 1.4 ถึง 1.5 บาทต่อกิโลเมตรแล้วก็อันนี้เป็นรถที่มีน้ำหนักถึง 2.6 ตันนะครับขับจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่แบบบรรทุกน้ำหนักเหมือนนั่งเต็มคันแล้วด้วยนะแล้วก็ความเร็วที่ใช้ตั้งแต่กำแพงเพชรมาจนถึงเชียงใหม่เนี่ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับวันนี้เราใช้เวลาแวะชาร์จระหว่างทางรวมไปทั้งหมดประมาณ29นาทีนะครับซึ่งอันนี้เป็นการชาร์จแบบยังไม่เต็มสเปคที่เขารับได้เลยนะครับยังใช้เวลาในการชาร์จไม่นานเลยตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ยมาถึงตี 1:30แต่ว่าคราวนี้ผมไม่ได้ชาร์จที่โรงแรมนะครับเมื่อเช้าเนี่ยเอาไปทดสอบชาร์จกับสถานีชาร์จที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเพื่อดูกำลังไฟในการชาร์จนะครับรอบนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับไม่มีการดรอปกำลังไฟลงระหว่างชาร์จเหมือนเมื่อคืนนะผมไปชาร์จเนี่ยกำลังไฟได้สูงสุดอยู่ที่265กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาในการชาร์จ 10-100% แค่28นาทีมันไปช้าแค่ช่วงท้ายนะครับ 10-80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จแค่15นาทีเองนะครับถือว่าชาร์จได้เร็วมากสเปคเขาเคลมมาที่420กิโลวัตต์แต่ว่าอาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับที่ไปชาร์จเนี่ยกระแสไฟมันจะสูงสุดอยู่แค่400แอมป์ทำให้กำลังไฟเนี่ยมันไม่ถึง300กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าเนื่องจากรับกำลังไฟไม่ได้สูงมากเนี่ยอุณหภูมิแบตเตอรี่มันก็จะไม่ร้อนนะครับเหมือนที่ผมบอกทำให้รับแบบ265กิโลวัตต์ได้จนถึงแบตเตอรี่ 70% เลยนะครับคือพอเป็นกราฟแบบแฟลตเนี่ยมันก็รับกำลังไฟได้สูงนานยิ่งขึ้น 80% เนี่ยยังได้กำลังไฟ200กิโลวัตต์อยู่เลยนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะสเปคเขาเคลมมา 30-80% ใช้เวลา10นาทีก็ทำเวลาได้ใกล้เคียงเลยนะครับชาร์จจริงเนี่ยประมาณ10นาทีไม่เกิน10นาที30วินาทีนะครับประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบริเวณนี้โล่งพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบช่วยจอดแบบเดินลงมาจากรถแล้วให้รถจอดเองให้ดูนะครับเมื่อวานเนี่ยที่ได้ทดสอบกดใช้ระบบจากบนรถนะเดี๋ยวลองในแบบโล่งๆให้ดูก่อนนะครับบริเวณที่จอดของ Moose Hotel ตอนนี้โล่งพอดีแล้วก็สำหรับจุดชาร์จนะครับอันนี้เป็นชาร์จแบบเหมาจ่าย350บาทชาร์จได้ทั้งคืนเลยนะครับจะมี3เฟสอยู่3หัวชาร์จนะครับจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง22กิโลวัตต์แล้วก็จะมีเฟสเดียวอยู่3หัว7กิโลวัตต์ที่ผมไปชาร์จคันนี้เนี่ย 10-80% ค่าชาร์จประมาณเกือบ600บาทนะครับแต่ถ้าเราเสียบชาร์จกับของโรงแรมเนี่ย350บาทถ้าเป็นรถที่แบตไซส์ใหญ่ๆเนี่ยมาถึงแบตน้อยๆคุ้มเลยนะครับแต่ว่าอวตาร07เนี่ยเสียดายนิดนึงนะครับเขาเป็นชาร์จ AC แบบ7กิโลวัตต์คือประมาณ 6.6 ถึง 7 กิโลวัตต์นะครับเมื่อคืนเนี่ยลองเสียบดูนิดหน่อยนะจากแบตเตอรี่14ถ้าชาร์จถึง 100% เนี่ยใช้เวลาเกือบ12ชั่วโมงเลยนะครับแบตขนาด82กิโลวัตต์อเวอร์เสียดายยังไม่ได้แบบชาร์จ AC สัก11กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้งานอยู่ในเมืองนะครับไม่ได้ขับรถไปไหนไกลเนี่ยก็เสียบชาร์จไว้ตอนกลางคืนตื่นเช้ามาแบตก็เต็มแล้วนะครับเสียบตั้งแต่แบบ4 ทุ่มถึงเช้าอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้ขับจนลดแบตเหลือ 10% อยู่แล้วยังไงมันก็ชาร์จทันนะครับมาลองระบบช่วยจอดรถกันนะครับเมื่อวานที่ผมได้ทดสอบให้ดูเนี่ยทั้งระบบถอยจอดอัตโนมัติแล้วก็ออกจากช่องจอดอัตโนมัติวันนี้ที่ผมเอารถมาจอดตรงนี้เนี่ยผมขับถอยเข้าจอดด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ใช้ระบบเข้าจอดคราวนี้ลองดูนะครับถ้ากดระบบช่วยจอดอัตโนมัติจะทำอะไรได้บ้างนะครับเขามีเขียนว่าที่จอดรถแบบกำหนดเองผมเลือกตรงนี้ดูให้เหยียบเบรกนะครับแล้วก็เลือกวิธีการจอดผมเหยียบเบรกลงไปก่อนแล้วก็นี่ครับเราสามารถเลือกได้นะ
ว่าจะให้รถเนี่ยไปจอดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็สังเกตว่าตรงนี้หน้ารถชี้ไปทางนี้เราเปลี่ยนได้นะครับจะให้รถมาจอดอยู่นี่ก็ได้หรือว่าจะเอาหน้าเข้าด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะเอาที่เดิมเลยก็ได้ลองที่เดิมทำได้หรือเปล่ามันไม่เปลี่ยนสีนะครับที่เดิมนะครับผมเอาหน้าเข้าแทนนะตอนนี้มันหน้าเข้าหรือเปล่าหน้าเข้าผมลองวางเป็นที่เดิมแล้วก็ยกเท้าออกจากเบรกหรือว่าต้องรอให้มันเป็นสีฟ้าๆนะครับลองขยับใหม่ต้องให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับให้มันอยู่กลางช่องจอดดูเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะได้นะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้นะครับจะลองให้รถเนี่ยขยับออกจากช่องแล้วก็กลับมาช่องเดิมโดยเอาหน้าเข้างั้นลองช่องด้านข้างแทนถ้ามันยังไม่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้นะครับงั้นเราขยับไปช่องห่างนิดนึงเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเอาหน้าเข้านะแล้วผมกดเริ่มจอดรถอันนี้ผมไม่ทำอะไรเลยนะเขาให้ทำอะไรอะ ล้มเหลว ใช้ไม่ได้นะครับเอาใหม่ลองอีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะกลายเป็นแบบออกจากช่องเฉยๆแล้วนะครับลองดูเซตติ้งมีอะไรบ้างเลือกความเร็วในการจอดได้นะครับอยู่ตรงนี้นี่เองเราลองแบบเร็วนะครับแล้วก็ให้รถออกจากช่องกดเริ่มจอดรถนะครับตรงนี้เป็นเนินพอดีด้วยนะครับแล้วทีนี้เขาก็จะเห็นช่องจอดละว่ามีตรงไหนบ้างนะครับทีนี้ผมจะกลับไปเข้าช่องจอดถ้าเลือกเป็นตรงนี้อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับซ้ายขวากลางผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับเราเลือกตรงนี้แล้วกันให้อยู่กลางแล้วก็เอาหน้าเข้านะครับมีรูปว่าเอาหน้าเข้าผมจะเลือกเริ่มจอดรถระบบช่วยจอดในคันนี้ให้ฟังก์ชันมาเยอะเลยนะครับถือว่าใช้งานได้อยู่ในระดับโอเคด้วยนะคือเมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วมากแต่ว่าเราเจอว่ามีเมนูในการปรับนะครับช้ากลางแล้วก็เร็วเนี่ยเอาหน้าเข้านะครับผมยังไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้แตะคันเร่งนะครับเรียบร้อยคราวนี้เราลองแบบไหนดีออกจากช่องจอดนะครับถอยออกไปอยู่ตำแหน่งเมื่อกี้ดูลองให้ดูหลายๆแบบเลยนะครับตอนนี้ไม่ค่อยมีรถขับมาบริเวณที่จอดรถเนี่ยทดสอบให้ดูได้นะเห็นช่องจอดทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้มาลองตัวนี้กันครับลองดูตรงนี้นะที่จอดรถแบบกำหนดเองอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกขยับได้นะครับถ้าถอยไปอยู่ตรงนี้ได้ไหมผมจะถอยไปแค่ตรงนี้ดูแล้วก็สั่งให้รถขยับไปนะครับอันนี้น่าจะได้แล้วนะตอนแรกที่ผมทำให้ดูนะครับที่ว่าขยับให้ไปอยู่ช่องข้างๆแล้วเขาไม่ไปแต่อันเนี้ยได้ละสมมุติว่าจอดแบบขนานนะครับลองแบบขนานตรงนี้ดูฟังก์ชันนี้เนี่ยอาจจะเอาไว้โชว์ได้นะครับบางคนอาจจะบอกว่าใช้งานจริงเนี่ยเร็วกว่านะเราเอาไว้โชว์ว่ารถมีออปชันนี้ให้มานะครับจอดรถเรียบร้อยแต่เราต้องกดกลับเข้าไปใหม่นะครับเวลาเขาจอดเสร็จเนี่ยเขาออกคราวนี้ถ้าเราเลือกเป็นจอดรถเดี๋ยวนะอันนี้เราเลือกไว้เร็วแล้วนะครับค
คือเขาไม่มีแบบอื่นให้เราเลือกงั้นผมลองใหม่แบบนี้ลองจอดก่อนนะผมจะลองจอดแบบรีโมทพาร์กิ้งได้ไหมอ่ะทำไมตอนนี้มันมีเริ่มจอดรถอย่างเดียวลองกดเริ่มจอดดูนะครับเขาจะมาจอดในตำแหน่งที่เมื่อกี้ลูกศรเนี่ยชี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูอีกทีนะผมอยากจะลองฟังก์ชันที่ให้รถเนี่ยถอยเข้าจอดเองแล้วก็ลงจากรถนะครับตอนนี้เห็นช่องจอดขึ้นมาแล้วนะเอาใหม่นะครับกดมาที่เมนูนี้เราเลือกที่ช่องจอดรถนะครับมันจะมีเมนูขึ้นมาจอดรถอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่เดินก็คือเราลงจากรถไปแล้วรีโมทควบคุมจอดรถอันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าต้องใช้ผ่านแอปนะครับเดี๋ยวลองกดดูก่อนแต่เราไม่มีแอปนะครับเนี่ยการจอดระยะไกลผ่านแอปมือถือปิดไว้ก่อนนะครับเริ่มจอดรถก็คือเรานั่งอยู่บนรถกดปุ๊บเขาจะเข้าจอดให้เลยงั้นลองแบบจอดรถอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่เดินนะครับเขาก็จะมีรูปขึ้นมาเตือนเนี่ยให้ระวังด้วยนะว่ามีสิ่งกีดขวางพวกเสาพวกท่อนะครับบางทีกล้องหรือเซ็นเซอร์อาจจะไม่เห็นหรือสิ่งกีดขวางที่มันเตี้ยอาจจะพลาดได้นะครับเขาก็มีเตือนไว้หรือว่าสายเล็กๆเนี่ยที่ตัวเซ็นเซอร์หรือว่ากล้องอาจจะไม่เห็นนะครับถ้าต้องการยกเลิกกดปุ่มนี้คราวนี้เดี๋ยวผมจะลงจากรถนะครับเปิดระบบไว้เรียบร้อยนะครับจอดรถอัตโนมัติเมื่อออกจากรถและปิดประตูเขาบอกว่าโปรดรักษาระยะห่างอย่างน้อย1 เมตรจากรถนะครับเราลงจากรถกันแล้วก็ปิดประตูนะครับผมก็เดินออกมาห่าง1 เมตรตามที่เขาบอกรถขยับไปเองแล้วนะครับไม่มีคนอยู่ในรถนะตอนนี้ทีนี้เดี๋ยวผมลองเดินปาดไปทางด้านหลังดูหน่อยเขาจะทำยังไงเบรกให้เลยนะครับไม่ถอยมานะแล้วก็เดินออกมาห่างๆเขาก็ถอยต่อของเขาเองนะครับอย่างตัว D-Pol S05 เนี่ยเราสามารถกดรีโมทให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถอยหลังได้นะครับอันนั้นอาจจะไม่มีเซ็นเซอร์คือเราต้องปล่อยมือจากรีโมทเนี่ยเขาถอยจอดให้เองเลยนะครับผมก็เดินถ่ายรูปอยู่รอบๆรถรู้สึกว่าจะเอียงหน่อยนะดูนะครับเขาจะมีการแก้ให้มันขนานขึ้นหรือเปล่ามีการถอยเข้าจอดใหม่นะครับทำงานได้สมูทนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากต้องมีการถอยแก้1 รอบแล้วก็เขาเว้นระยะห่างนะครับน่าจะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยที่สูงขึ้นมาเว้นระยะห่างไว้ประมาณผมว่า 60-80 เซนติเมตรนะครับอาจจะต้องถอยเข้าจอดใกล้ๆอีกทีแต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยเอาไว้โชว์ให้ดูได้นะครับเนี่ยจอดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เปิดเข้าไปดูในรถนะเรียบร้อยนะครับจอดเรียบร้อยแล้วก็เมนูก็ปิดลงไปละมาซื้อของกินที่ Green Park Community Mall นะครับแล้วก็ผมทดสอบชาร์จเต็ม 100% อีกครั้งหนึ่งจากแบตเตอรี่ 97-100% ปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยเริ่มชาร์จที่ 97% รับกำลังไฟได้ 40-50 กิโลวัตต์เลยนะครับตอนที่ไปชาร์จเมื่อเช้าเนี่ยพอช่วง 95-100% มันจะอยู่ประมาณ 12 กิโลวัตต์แต่นั่นคือเริ่มชาร์จมาจาก 10% นะครับอันนี้ได้ทดลองชาร์จดูในหลายๆแบบนะครับแล้วก็ขับออกจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูการรีเจนนะครับเราเลือกเป็นโหมดประหยัดเลยนะครับประหยัดเนี่ยจะเป็นรีเจนแบบหนักสุดนะครับดูว่าแบตเตอรี่ 99% ตอนนี้นะครับจะรีเจนได้ที่เท่าไหร่นะครับความเร็ว60นะครับยกเท้าจากคันเร่งรีเจนประมาณ -5% นะครับเหยียบเบรกเพิ่มก็จะอยู่ที่ -5% นี้นะครับช่วงแบตเตอรี่เยอะๆเนี่ยรถจะรีเจนได้น้อยอันนี้เวลาที่เราไปขึ้นเขานะครับบางที่เนี่ยมีสถานีชาร์จแล้วก็ไม่ควรชาร์จเต็ม 100% นะครับขับลงเนี่ยพอแบตเต็มมันจะรีเจนได้น้อยก็จะไปใช้เบรกเยอะนะครับ
วันนี้เราก็จะพาขับไปทดสอบเส้นทางฝางอ่างขางนะครับไปขึ้นดอยอ่างขางกัน ลองใช้ระบบช่วงติดไฟแดงในเมืองนะครับตอนนี้บ่ายโมง28 นาทีผมจะไม่จับพวงมาลัยไม่แตะเบรกไม่แตะคันเร่งนะครับเมื่อคืนเนี่ยเราลองดูแล้วประมาณ1 นาทีเนี่ยสามารถทำ stop and go ให้โดยที่เราไม่ต้องแตะคันเร่งเพื่อให้รถเคลื่อนไปด้านหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับมากกว่า1 นาทีเนี่ยจะสามารถ stop and go ได้อยู่หรือเปล่านะครับผ่านไป4 นาทีนะครับรถสามารถเคลื่อนออกให้ได้เองนะครับก็โอเคเลยนะครับเวลารถติดในเมืองเนี่ยมีระบบนี้เข้ามาก็ช่วยให้เราผ่อนคลายยิ่งขึ้นนะครับกดใช้ระบบเขาก็ควบคุมให้รถอยู่กลางเลนรถติดเขาก็ชะลอความเร็วลงพอรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ไปเขาก็เคลื่อนออกตัวตามไปได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้รถติดอยู่บริเวณแยกไฟแดงนะครับผมจะถ่ายให้ดูตัวภาพจำลองของเขานะครับตรงนี้นี่ครับเห็นรถแม้กระทั่งเลนฝั่งตรงข้ามทางโน้นนะครับแล้วก็ถ้ามีรถวิ่งบริเวณแยกตรงนี้นะวิ่งผ่านไปทางนี้ก็เห็นนะคันนั้นนะครับที่กำลังเลี้ยวมาตัวกล้องเขาเนี่ยเห็นได้ระยะไกลอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนที่เมื่อคืนเนี่ยขับรถมาระยะที่เขาจะเห็นรถคันด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก50 ถึง 100 เมตรนะครับที่ผมลองสังเกตบริเวณถนนมืดๆนะครับก็จะเริ่มเห็นรถเป็นคันเล็กๆเนี่ยโผล่เข้ามาบนหน้าจอบริเวณนั้นนะครับถ้าดูแบบคร่าวๆนะเทียบกับพวก X เผิงกับ Tesla ผมว่าใน X เผิงกับ Tesla เนี่ยเห็นรถรอบๆขึ้นมาบนจอได้มากกว่านะครับแต่คันนี้ก็เห็นเยอะเหมือนกันนะตอนนี้คนเดินมาบริเวณด้านข้างรถนะครับก็โชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะดูเทียบกับของจริงณตอนนี้นะครับบริเวณรอบๆเราแล้วก็ตอนนี้เราปิดกล้องด้านหลังไว้อยู่เปิดกล้องขึ้นมานะครับตัวกล้องเนี่ยถ้าเวลาติดไฟแดงหรือเราไปถอยเข้าจอดถ้ามีรถมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมุมมองก็จะแปลกตาสักหน่อยถ้าเทียบกับเวลาเรามองผ่านกระจกมองหลังนะครับอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่35 องศานะครับร้อนๆเลยนะเมื่อวานก็อากาศร้อนนะครับวันนี้ก็อากาศร้อนดีว่าคันนี้ให้เบาะลมเย็นมาด้วยนะครับรถคันหน้าเคลื่อนไปแล้วระบบเขาก็ทำงานให้ต่อเลยนะครับไม่ต้องกดคันเร่งโอ้โหวันนี้เมฆครึ้มมาเลยนะคะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วตอนนี้อยู่เชียงดาวแล้วนะครับดูจากพื้นเนี่ยก็เหมือนชื้นๆอยู่ฝนเพิ่งหยุดตกไปหรือเปล่าเนี่ยนี่เพิ่งกลางเดือนกุมภานะครับมารอบนี้นี่เจอฝนเลยนะก็รู้สึกว่าเช็คข่าวพยากรณ์แล้วเนี่ยทางเชียงใหม่เนี่ยมรสุมเนี่ยน่าจะเข้าพรุ่งนี้นะคะ3 วันแต่วันนี้นี่ก็อาจจะเริ่มนะเดี๋ยวก็ต้องลุ้นกันว่าเราจะเจอฝนหรือเปล่าเบาะคันนี้เป็นยังไงบ้างนี่ก็นั่งมา2 วันแล้วนะนั่งสบายดีนะครับเบาะคันนี้ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เมื่อวานเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่ามันแบบปวดเมื่อยหลังเลยนะครับมันมีความนุ่มกำลังดีนะใช่นั่งสบายดีแล้วก็มีเบาะลมเย็นนะครับเชงก็บอกโอ้เบาะลมเย็นลมแรงมากเลยต้องเปิดเป็นเบอร์ 1อ่ะใช่ก็มีทั้งเบาะลมเย็นได้เลือกได้3 เบอร์เลยนะคะ3 ระดับแล้วก็เบาะอุ่นก็มีด้วยอุ่นนี่ก็อุ่นเร็วมากนะเปิดปุ๊บนี่ฮีตเตอร์ทำงานปั๊บนะคะภายใน10 วินี่รู้สึกถึงความอุ่นนี่นะคะถนนเพิ่งหยุดตกหมาดๆเลยนะคะยังเหลือน้ำอยู่บนถนนอยู่เลยนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือตัวเบาะเนี่ยตรงบริเวณ headrest หรือพนักพิงศีรษะเนี่ยเขาสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสามารถปรับมาเป็นจุดที่เราเนี่ยพอดีกับสรีระของเราได้ด้วยสำหรับเบาะของตัว Avatar 07 Max Rear Wheel Drive เนี่ยนะคะก็วัสดุเนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะถ้าเป็นตัว Ultra All Wheel Drive เนี่ยอันนั้นจะเป็นเบาะหนังแท้แนปป้าแล้วก็มีฟังก์ชัน Zero Gravity ให้ด้วยนะครับในรุ่น Max เนี่ยเบาะนวดด้วยเนาะ Zero Gravity ใช่แล้วก็เบาะนวดสำหรับ Max เนี่ยไม่มีเบาะนวดให้ใช่แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเบาะก็รู้สึกว่าปรับอยู่ในตำแหน่งที่นั่งสบายได้ทั้งคู่เลยนะคะทั้งกอล์ฟทั้งเชงเขาปรับเป็นระบบไฟฟ้าได้12 ทิศทางสำหรับเบาะคู่หน้าเลยแล้วก็เมมตำแหน่งได้3 โปรไฟล์เลยนะครับตำแหน่งคนขับที่1 2 3
มี easy entry นะครับเวลาเข้าออกรถเนี่ยเบาะก็ถอยหลบให้เราเข้ารถได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็สามารถเปิดปิดโหมดนี้ได้นะคะแล้วก็ที่เบาะนะคะด้านข้างตรงนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์ airbag ด้วยนะคะซึ่งสำหรับ Avata 07 เนี่ยเขาให้ airbag หรือถุงลมนิรภัยเนี่ยมาถึง 9 จุดเลยนะคะแล้วก็เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย CNCAP เนี่ยเขาได้ 5 ดาวด้วยนะก็ใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยการทดสอบเรื่องของ crash test เนี่ยสามารถเสิร์ช Avata 07 C NCAP นะคะ C NCAP ได้ใน YouTube นะคะก็จะมีคลิปการทดสอบให้ได้ชมกันและฝนก็ตกเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รอดนะแต่ว่าฝนนี่ก็ยังตกแบบปรอยๆเดี๋ยวดูภายในกันต่อนะคะการตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็นการตกแต่งด้วยสีดำหรือเทาเข้มนะคะบวกกับสีม่วงเข้มอย่างบริเวณตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มนะคะถ้าช่วงที่แดดจัดๆเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยนะว่าเป็นสีม่วงแต่พอบรรยากาศฟ้าครึ้มแบบนี้เนี่ยก็จะออกเป็นสีใกล้เคียงกับสีเทาเข้มนะดีไซน์ภายในก็ให้ความรู้สึกเรียบหรูดีนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขามีการใช้วัสดุที่ปุแบบนุ่มนะคะให้ความรู้สึกที่มีความนุ่มแล้วก็พรีเมียมเมื่อเข้ามานั่งในห้องโดยสารแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเตะตาเราเป็นอย่างแรกเลยเนี่ยแน่นอนก็คือตัวหน้าจอนะคะซึ่งมีหน้าจอ2อันซ้อนกันนะคะด้านหลังเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบพาโนรามิกนะคะ 4K ขนาด 35.4 นิ้วซึ่งเจ้าหน้าจอนี้เนี่ยก๊อฟก็ได้รีวิวไปแล้วนะคะว่าเขาทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะทั้งเรื่องของการมองหลังนะคะกล้องมองหลังก็อยู่ตรงนั้นนะภาพตรงกลางเรื่องของตัวความเร็วของรถแล้วก็โหมดอุณหภูมิลมยางนะคะทิศทางต่างๆเป็นไงบ้างก๊อฟตัวหน้าจอพาโนรามิกตัวนี้เพราะเราได้ลองใช้นะทั้งช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วใช้งานได้ดีเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่ว่าฝนตกแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเราก็เปิดกล้องจากด้านหลังเนี่ยก็มองได้ง่ายดีแต่ว่าขนาดจอมันเล็กไปหน่อยอยากให้เขาขยายตรงจุดนี้ขึ้นมาอีกนะครับมันจะได้มองได้ง่ายขึ้นใช่ไม่ต้องแบบพยายามมองแต่ว่าตำแหน่งมันดีเลยนะครับคือปกติแล้วเวลาเราจะมองกระจกมองหลังเนี่ยเราอาจจะต้องแบบเงยขึ้นมานิดนึงแล้วก็เหลตามาแต่อันนี้เนี่ยมันอยู่ในทิศทางด้านหน้าเนี่ยเราหันไปตรงกลางนิดเดียวเนี่ยเราก็เห็นละคือไม่ต้องหันมาที่จอด้วยนะมองได้สะดวกดีนะครับรวมถึงจอตัวนี้ตอนกลางคืนที่ผมได้ถ่ายให้ดูเนี่ยเขาสามารถปรับแสงได้ลงต่ำแล้วมันก็ไม่ได้แยงตานะครับถือว่าพาเนลของจอเนี่ยดีเลยนะลดแสงลงไปต่ำๆได้เลยนะครับใช่แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยหน้าจอก็ไม่สะท้อนกลับขึ้นไปที่กระจกด้วยนะคะเพราะตรงนี้เขาก็จะดีไซน์ตัวหลังคาตัวนี้ให้ยื่นออกมานิดนึงด้วยนะคะแล้วก็จอกลางที่ผมได้บอกไปนะครับซอฟต์แวร์ของ Avata เนี่ยเขาทำพวกปุ่มลัดช็อตคัทขึ้นมาเนี่ยผมเลือกปุ่มที่ใช้งานบ่อยๆนะครับขึ้นมาไว้เวลาเราจะใช้งานก็แค่จิ้มกดใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยอยากรับอากาศภายนอกเข้ามาก็จิ้มได้เลยปกติเราอาจจะต้องเอามาวางไว้ตรงนี้บ้างหรืออาจจะต้องเข้าไปในเมนูแอร์นะครับอันนี้เอาขึ้นมาเป็นปุ่มใหญ่ๆบนหน้าจอได้เลยนะครับจะเอาพวกทริปขึ้นมาบนหน้าจอก็ได้ระบบช่วยจอดอัตโนมัติเอามาไว้บนหน้าจอก็กดใช้งานง่ายนะครับเปลี่ยนโหมดการขับขี่เปิดปิดพวกไฟหน้ากดตรงนี้ได้เลยนะสะดวกดีนะครับต้องการเพิ่มแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ได้อีกนะเผื่อว่าเราไม่ได้อยู่ในหน้าโฮมตรงนี้นะครับใช้งานสะดวกดีใช่อันนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งหน้าจอตำแหน่งของปุ่มต่างๆเนี่ยที่เราใช้ประจำได้ช่วยให้เวลาที่เรากดเนี่ยขับรถไปเนี่ยละสายตาจากถนนลงมาแวบเดียวนะคะกด1ทีก็ใช้งานได้เลยอันนี้ก็ดีเลยนะคะตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทัชสกรีนนะคะขนาด 15.6 นิ้วก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะและนอกเหนือจากหน้าจอตรงนี้นะคะก็เขาเนี่ยมีระบบเชื่อมต่อนะคะตัวระบบเชื่อมต่อหลายหน้าจอแบบ Avata Link สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ iPad ได้นะคะเมื่อกดที่มุมซ้ายล่างนะคะปุ่มแอปนะก็จะมีตัวนี้นะคะแอป Avata Link โดยที่เราเนี่ยจะต้องไปดาวน์โหลดเจ้าแอปนี้นะคะใน iPad หรือแท็บเล็ตของเรานะคะถ้าเป็น iPhone หรือมือถือเนี่ยจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะคะจะต้องเป็นแท็บเล็ตแล้วก็สามารถที่จะพอเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็จะควบคุมเรื่องของแอร์เรื่องของที่นั่งเนี่ยผ่านทางแท็บเล็ตได้วันนี้เราก็ได้ลองแล้วนะคะก็เอา iPad นะโหลดแอปเรียบร้อยแล้วก็เชื่อมต่อตัว iPad เนี่ยเข้ากับตัวรถแล้วนะคะการเชื่อมต่อเนี่ยทำได้ง่ายมากนะคะก็คือครั้งแรกที่เราเข้าไปในแอปของตัว Avata Link เนี่ยป
ปึ้งเนี่ยเขาจะมีให้สแกน QR นะคะพอเอามือถือสแกน QR เนี่ยก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยนะคะเข้ามาในแอปนะคะก็มีโหมดทั้งหมด3โหมดนะคะดูแล้วเข้าใจง่ายนะเริ่มจาก climate and perfume นะคะตัวอุณหภูมิภายในห้องโดยสารอันนี้ก็สามารถปรับได้ซึ่งเขาปรับแยกซ้ายขวานะคะก็สามารถที่จะปรับผ่านทางนี้ได้เลยนะคะอย่างตอนนี้เชงปรับทางด้านซ้ายเป็น23องศานะคะนี่ที่หน้าจอก็ปรับเรียบร้อยเรื่องของ ventilation นะคะการระบายอากาศความแรงของพัดลมการเปิด AC นะเปิดเปลี่ยนเป็นออโต้แล้วก็ตรงนี้นะที่น่าสนใจก็คืออันนี้จะเป็นรูปเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็มีคำว่า max นะคะถ้ากดตรงนี้เนี่ยเขาจะปรับให้ลมเนี่ยพัดลมทำงานแรงนะคะแล้วก็ปรับตัวเบาะลมเย็นเนี่ยให้เป็นเบอร์3นะคะสำหรับทุกเบาะเลยที่มีโหมดลมเย็นแล้วก็อันนี้นะคะที่เป็นรูปพระอาทิตย์แล้วก็เป็น Max นะคะก็จะเป็นให้แบบเข้ามาแล้วอบอุ่นที่สุดก็จะเป็นการปรับกดปุ๊บเนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยเบาะอุ่นก็จะทำงานทันทีนะคะแล้วก็ร้อนกันทันทีเลยนะเมื่อวานเชงลองกดดูนะผมโอ้ร้อนแล้วแป๊บเดียวแบบอุ่นขึ้นมาไวมากเลยนะครับใช่แล้วเวลากดยกเลิกเนี่ยเบาะอุ่นก็ยังทำงานอยู่นะต้องไปปรับเบาะอุ่นออกเองด้วยอ่ะตรงนี้นะก็เป็นโหมดแรกทีนี้ตรงโหมดเมื่อกี้เนี่ยที่เรากดมันมีคำว่า perfume ด้วยนะคะโหมดของน้ำหอมเนี่ยจะมีในรุ่น Ultra All Wheel Drive นะคะถ้าเป็นตัว Max เนี่ยจะไม่มีมาต่อมานะคะเรื่องของ Seat Adjustment ก็การปรับที่นั่งอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับเรื่องของเบาะอุ่นนะคะที่ห้องโดยสารครึ่งหลังได้คือต้องบอกว่าการใช้ iPad เนี่ยมันก็จะสะดวกสำหรับคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเนาะอยู่ที่เบาะโดยสารครึ่งหลังสามารถที่จะปรับอะไรต่างๆพวกนี้ได้เพราะว่าเขานั่งอยู่ข้างหลังเขาไม่ถนัดที่จะมากดที่หน้าจออันนี้ก็จะเป็นการปรับที่เบาะคู่หลังนะคะปรับเรื่องของตำแหน่งของ position adjustment ได้ด้วยนะแต่นี้จะเป็นการปรับเบาะของเชงนะคะเบาะด้านหน้าเราสามารถที่จะกดเลื่อนปรับแล้วเขาก็เบาะจะปรับได้แทบจะทันทีเลยนะคะเนี่ยพอกดปุ๊บนะเบาะเชงก็ปรับเลยตัวแอปดีไซน์มาสวยนะครับ user interface รวมถึงกราฟิกในแอปโหมดสุดท้ายก็คือ Light Control นะคะการควบคุมเรื่องของระบบแสง Ambient Light ซึ่งในคันนี้เนี่ย Ambient Light เขาค่อนข้างสวยเลยนะทำดีไซน์มาเป็นแบบเส้นนะคะเดี๋ยวเราลองปรับดูกันตอนนี้ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะแต่ตอนกลางคืนเนี่ยสีของเส้นไฟเนี่ยให้สีที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะอันนี้พอปรับปุ๊บเนี่ยตัวเส้นไฟเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนกลางคืนด้วยการปรับเนี่ยก็ปรับได้เลือกได้ทั้งแบบโหมดของไฟที่เป็นแช่เป็นสีเดียวนะคะแล้วก็แบบโกลว์ก็คือค่อยๆสว่างแล้วก็ค่อยๆมืดนะคะแล้วก็เป็นโฟลว์เนี่ยจะเป็นลักษณะของเส้นสีไฟที่วิ่งนะคะระดับความสว่างเมื่อคืนเนี่ยเราลองเปิดสว่างสุดแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยยังสายตาแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยนะว่าถ้าสว่างสุดแล้วเลือกเป็นโฟลว์อย่างเงี้ยไฟเส้นวิ่งไปวิ่งมาบางทีมันก็อาจจะรบกวนสายตาอาจจะรบกวนสายตาขณะขับรถได้นะคะอันนี้ก็เลือกใช้ตามความพึงพอใจแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับ Ambient Light นะคะตาม Music Rhythm ได้อันนี้ก็สำหรับผู้โดยสารด้านหลังหรือเด็กๆก็น่าจะชอบเลยนะปรับเล่นเองได้เลยนอกจากนี้นะคะตัว Avatar เนี่ยก็รองรับเรื่องของการเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะนี่นะครับที่ผมได้กดให้ดูเมื่อวานก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับตัว Apple CarPlay ถัดลงมาใต้หน้าจอเนี่ยจะเป็นช่องแอร์นะคะซึ่งตรงนี้จะมีดีไซน์ทั้งบริเวณตรงนี้แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะนอกเหนือจากช่องแอร์บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ด้านหน้านะคะนี่อยู่นี่ซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยดีไซน์มันจะเป็นสไลด์ลงไปนะห้ามวางของนะเพราะถ้าคุณวางของอะไรไว้เนี่ยตกลงไปนี่มันหล่นเข้าไปในช่องแอร์ได้เลยนะคะพอดีไซน์ของช่องแอร์เขาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันจะปรับได้แค่ซ้ายขวานะเพราะดีไซน์มันจะต้องเป็นมุมเงยมันจะปรับให้ก้มลงมาเพื่อโดนตัวเราเนี่ยไม่ได้ก็จะมีเจ้าช่องนี้แหละที่จะใช้ในการปรับให้โดนบริเวณหน้าเราตัวเราไหมแม้ว่าดีไซน์จะเป็นแบบนี้เนี่ยจากที่เราได้ลองมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแอร์คันนี้ก็เย็นฉ่ำระดับหนึ่งนะไม่ได้มีปัญหาเลยโหมดของแอร์เนี่ยความแรงลมเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งหมด8ระดับนะคะเราก็ใช้อยู่ประมาณระดับ3ระดับ4มาตลอดเลยทั้งช่วงกลางวันกลางคืนอาจจะมีช่วงที่เรารับอากาศเข้ามาข้างนอกเนี่ยซึ่งลมข้างนอกเนี่ยมันค่อนข้างมีความร้อนพาเข้ามาเนี่ยถึงทำให้ความเย็นเนี่ยมันดรอปลงนิดนึงนะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าความเย็นฉ่ำของแอร์ก็รับได้นะ
ใช่ครับเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยวันนี้ขับมาแบบแดดร้อนๆเลยนะครับแต่ลมที่ออกมาจากช่องแอร์นี้ก็เย็นดีตั้งอุณหภูมิไว้ที่20องศานะครับแล้วก็สำหรับเรื่องทิศทางแอร์โอเคอยู่นะอาจจะปรับยากหน่อยเพราะมันเป็นดิจิตอลแต่ว่าสามารถปรับให้เป่าโดนตัวได้รวมถึงฝั่งคนขับก็เหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะปรับก้มเงยไม่ได้แต่ว่ามันปรับมาให้โดนมือเราได้นะครับแบบขับนานๆแล้วมือเริ่มเหงื่อออกนะครับก็ให้มันเป่ามือได้อันนี้โอเคอยู่นะและถัดจากช่องแอร์นะคะก็จะเป็นตำแหน่งของการวางไวเลสชาร์จนะคะให้มา1ช่องนะนี้ก็ชาร์จได้ที่50วัตต์นะคะทางด้านนี้ก็วางของเพิ่มเติมได้ต่อมานะคะก็จะเป็นช่องสำหรับวางแก้วน้ำนะคะก็ไซส์มาตรฐานเลยนะคะอันนี้เราซื้อน้ำมาวางก็วางได้พอดีแล้วก็แก้วนี้นะคะก็เป็นแก้วที่แก้วประจำตัวของเชงไปแล้วนะใช้ประจำตัว Lock and Lock นะคะรุ่น Metro King ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้บนรถได้สะดวกนะอันนี้ก็วางได้พอดีเลยนะคะนี่แล้วก็พอวางลงไปแล้วเนี่ยก็พอดีเป๊ะนะคะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักเวลาที่เราขับรถอีกประโยชน์หนึ่งของรุ่นนี้นะคะเขาดีไซน์มาให้สามารถที่ทำแบบนี้ได้นะคะอย่างเราซื้อน้ำมาเนี่ยทางร้านคาเฟ่อเมซอนหรือว่าอันนี้ซื้อชาเขียวมานะคะตัวปากของแก้วเนี่ยเขาดีไซน์มาให้เวลาเราใส่แก้วน้ำลงไปเนี่ยมันจะพอดีแบบนี้เลยนะคะพอใส่แบบนี้มันก็จะช่วยเรื่องของการเก็บความเย็นได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะทำให้น้ำแข็งละลายช้าลงโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะคะซึ่งเป็นปุ่มกดแบบนี้เนี่ยจะมีปุ่มทั้ง2ฝั่งเลยนะคะเพื่อให้ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยกดได้ง่ายเปิดออกมานะคะช่องเก็บของเนี่ยก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะนี่ตอนนี้เราแช่เสบียงไว้ด้วยนะบริเวณด้านใต้ของที่เก็บของมันเหมือนว่ามีลมแอร์ผ่านไปนะครับมันก็จะมีความเย็นอยู่เล็กน้อยที่บริเวณด้านใต้ใช่และนอกจากที่เก็บของตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะโดยช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น USB-C 1 ช่องช่องสำหรับใส่การ์ดนะคะ1ช่องแล้วก็เป็น USB อีก1ช่องขนาดของถาดวางตรงนี้เนี่ยก็ใหญ่พอสมควรนะคะวันนี้ก็วาง iPad ไว้นี่และคันนี้เขาก็ให้ช่องเก็บของด้านหน้ามาด้วยนะคะนี่ชอบเลยนี่กดตรงนี้นะคะปุ่มอยู่นี่ก็ถือว่ากว้างขวางเลยค่ะช่องเก็บของด้านหน้าแล้วก็ดีไซน์ของประตูเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแบบล้ำๆหน่อยนะอันนี้คือปุ่มเปิดประตูนะคะเป็นกดเข้าไปแล้วก็ดันประตูเปิดออกไปได้เลยนะจะไม่มีแฮนเดิลอะไรเลยตรงนี้จะเป็นไฟแอมเบียนไลท์แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับปรับตัวกระจกนะคะขึ้นลงช่องตรงนี้เนี่ยดีไซน์มาให้เราวางมือถือได้ด้วยนะคะนี่วางแบบนี้นะคะอันนี้ก็สะดวกดีแล้วก็ในกรณีฉุกเฉินนะคะถ้าตัวระบบประตูไฟฟ้าไม่ทำงานแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเปิดประตูออกไปเนี่ยเขาจะมีคันโยกประตูนะคะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะจะมองเห็นยากนิดนึงนะแต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ยากขนาดนั้นนะคะก็คือเอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ทำการโยกเปิดขึ้นมานะคะตัวประตูก็จะเปิดออกไปอันนี้กรณีฉุกเฉินนะคะอวตาร07เนี่ยเขาก็จะให้หลังคากระจกนะคะแบบพาโนรามามาด้วยนะคะแล้วก็มีม่านไฟฟ้าให้มาด้วยเลยนะเดี๋ยวมาดูที่ตรงด้านหน้านะคะตัวม่านบังแดดนี่เป็นการสไลด์เปิดแบบนี้นะคะตัวไฟเนี่ยก็จะมีความนวลนะคะจึงแล้วก็นี่ตรงนี้นะคะจะเห็นมีแสงไฟแอมเบียนไลท์ด้วยนะในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะแต่ด้วยมองด้วยตาเนี่ยตอนนี้ก็เห็นค่อนข้างชัดนะตัวแสงแอมเบียนไลท์แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟนะคะตรงนี้นี่ซ้ายขวากดเอานะคะแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินแล้วก็ปุ่ม SOS แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระจกมองหลังมาถึงแยกขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับช่วงนี้เนี่ยทางชัยประการฝางเขาทำถนนอยู่นะครับขยายทางออกไปด้านข้างก็ขับมาช่วงนี้นะครับก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะทำถนนแล้วก็ฝุ่นเยอะนะครับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ 73% นะครับใช้แบตไปไม่ถึง 30%แล้วก็คิดว่าที่เราขับขึ้นวันนี้เนี่ยอาจจะได้เจอฝนระหว่างทางด้วยนะครับเดี๋ยวเลี้ยวเข้าตรงจุดนี้ก่อนแล้วก็ให้ดูตัวเลขระยะทางแล้วก็การใช้พลังงานนะครับที่เราขับมาลองดูระบบช่วยจอดตรงนี้ได้ไหมเราเปิดช้านิดนึงใช้ได้อยู่นะครับเราก็เริ่มจอด โ
เอียงอยู่นิดนึงนะน่าจะต้องออกไปนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 73% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับมาจาก Green Park Community Mall เนี่ย 138.2 กิโลเมตรนะครับจุดที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับส่วนที่มันรีเซ็ตตั้งแต่การชาร์จครั้งล่าสุดเนี่ยเนื่องจากเราชาร์จอยู่ในช่วง 97 ถึง 100% ช่วงการชาร์จอาจจะน้อยเกินไปนะครับเขาเลยไม่รีเซ็ตให้เองอันนี้เป็น 142 กิโลเมตรแล้วก็มาดูที่โหมดการขับขี่นะครับเดี๋ยวช่วงที่ขับขึ้นเนี่ยผมจะปิดตัวออโต้โฮไว้ก่อนนะครับมันจะมีออโต้โฮเดี๋ยวเราจะทดสอบบริเวณเนินชันนะครับลองดูว่าถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งให้ความเร็วเป็นศูนย์เนี่ยอาการของรถจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือถ้าเปิดออโต้โฮเนี่ยแน่นอนแหละว่าถ้าเราเหยียบเบรกลงไปรถก็จะสามารถหยุดอยู่บนเนินได้นะครับเราจะลองแบบไม่เปิดออโต้โฮก่อนนะครับสำหรับโหมดการขับขี่นะครับตอนที่ขับขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นจริงๆอยากจะเลือกเป็นโหมดสบายนะครับแต่ว่าถ้าผมอยากจะปิดการรีเจนเนี่ยมันจะกลายเป็นโหมดกำหนดเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเซตอัตราเร่งไว้เป็นมาตรฐานนะครับกู้คืนพลังงานเป็นออฟปิดไว้ก่อนแล้วก็พวงมาลัยเอาไว้มาตรฐานนะครับแรงเบรกก็เอาไว้ที่มาตรฐานแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสปอร์ตตอนที่ขับขึ้นเนินนะครับวันนี้ขับขึ้นดอยอ่างขางแบบฝนตกนะครับตอนนี้ขับมาถึงห้วยแม่งอนแล้วจากเซเว่นขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 70% นะครับด้านหน้านี้เราจะทดสอบหยุดบริเวณเนินชันดูผ่านกล้องนะครับตอนนี้ไม่มีรถตามมาด้านหลังก็มีเฉพาะมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะครับจะทำการทดสอบบริเวณเนินชันตรงนี้นะตอนนี้เราขับอยู่ในโหมดอัตราเร่งแบบมาตรฐานนะครับบริเวณนี้ยกเท้าจากคันเร่งนะครับความเร็วเป็น0ไหม0รถหยุดอยู่กับที่นะครับออโต้โฮไม่ได้เปิดใช้งานนะปิดไว้อยู่นะครับแตะคันเร่งค่อยๆกดลงไปนะครับก็ออกตัวได้ง่ายๆเลยนะเสียงฟ้าร้องนะครับคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูนะครับเราเลือกตรงนี้ผมต้องการตรงนี้นะครับเป็นสปอร์ตละด้านหลังยังไม่มีรถตามมานะครับเอาบริเวณเนินด้านหน้าถ้าแบบนี้โอเคเลยนะครับคือไม่ต้องเปิดออโต้โฮรถก็หยุดบริเวณเนินชันได้จะถอยลงไปนิดนึงแล้วก็ นี่ครับหยุดเป็น0อันนี้โอเคเลยสมมุติเราขับใช้งานในเมืองนะครับขึ้นลานจอดรถหรือว่าขับกลับบ้านตอนเย็นรถติดๆนะครับขึ้นพวกสะพานที่สูงๆเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ารถจะมีอาการแบบถอยหลังคือบางทีเราขับรถติดๆแล้วมีรถคันด้านหลังเขาขับมาใกล้ๆเนี่ยบางคันมันถอยลงเราก็อาจจะตกใจได้นะครับหรือว่ามาขึ้นเขาแบบนี้เนี่ยถ้าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับรถถอยหลังนี่ก็อาจจะตกใจได้เหมือนกันแล้วก็อัตราเร่งนี่แบบโหยดีมากเลยนะครับผมแค่กดคันเร่งเบาๆเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยการขึ้นจริงก็จะประมาณนี้นะครับถึงได้ทดสอบหยุดออกตัวบริเวณเนินชันให้ดูบางทีเนี่ยเรามาเที่ยวช่วงเทศกาลนะครับรถคันด้านหน้าเขาอาจจะไม่ไหวเขาต้องจอดเราก็ต้องชะลอความเร็วตามหรืออาจจะต้องจอดแล้วก็ออกตัวใหม่ก็เป็นที่มาของการทดสอบให้ดูนะครับตรงเนินนี้ยังมองมีรถสวนมาพอดีนะต้องหาจุดที่จะแซงมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็จะหลบให้เราแซงอยู่หรอกแต่ว่ายังมองไม่เห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้ไกลๆนะครับลมค่อนข้างแรงเลยนะครับข้างนอกโอเคนะครับตอนนี้ถนนก็ยังไม่เปียกนะก็อาจจะยังไม่ลื่นนะครับเราใช้ความเร็วขึ้นสูงขึ้นมาหน่อยนะโอ้โหพอพูดปุ๊บขับมาถึงตรงนี้นี่คือถนนเปียกหมดแล้วแล้วก็ฝนแรงเลยนะครับโอ้โหตอนขึ้นเนี่ยวันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะช่วงที่มันชันหนักๆนะครับแล้วก็คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็ต้องระวังยิ่งขึ้นอย่าเผลอไป
กดคันเร่งแรงๆบริเวณโค้งแล้วก็เนินชันฝนหนักเลยวันนี้ที่ขับมาเส้นทางเชียงดาวนะครับแล้วก็มาฝางเนี่ยช่วงที่เป็นถนนโค้งๆนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าเข้าโค้งแรงๆนะก็รู้สึกถึงอาการโยนอยู่บ้างนะครับทางด้านท้ายเนี่ยแต่เมื่อวานที่ขับมาเส้นกรุงเทพเชียงใหม่มันจะเป็นโค้งแบบกว้างๆอันนั้นโอเคนะครับแต่พอมาเจอโค้งต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยวันนี้รู้สึกว่ามีอาการเมาด้วยเหมือนกันนะครับเล็กน้อยนะก็แปลกอยู่เหมือนกันตอนแรกก็ช่วงล่างคันนี้แบบโอเคเลยนะขับเส้นทางหลักมานะครับแต่มีอาการเมานิดนึงเดี๋ยวดูขากลับนะครับว่าขากลับเนี่ยจะเป็นหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ช่วงที่ขับมาเนี่ยก็รถเยอะตลอดทางเลยนะรู้สึกว่าเราต้องคอยมองตามรถคันด้านหน้าไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุนั้นด้วยหรือเปล่าแล้วก็ตรงนี้ผมอาจจะขับให้มันกินเลนไปนิดนึงนะครับไม่แน่ใจบางจุดเนี่ยทั้งฝนตกด้วยแล้วก็มีพวกใบไม้เนี่ยมากองอยู่นะครับกลัวจะไปเหยียบเอาหินเข้าก็จะอันตรายได้นะครับตอนนี้ขับฝนตกหนักนะครับกระจกด้านหลังเนี่ยก็ยังไม่ได้เปียกหมดนะแล้วก็เรายังสามารถมองผ่านกล้องตัวนั้นได้นะครับที่เป็นภาพจากด้านหลังมองเห็นได้โอเคเลยนะสำหรับกล้องนะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยมันมองได้ดีกว่าเวลาเรามองผ่านกระจกนะครับถ้ายังไม่โดนน้ำเนี่ยไหลอาบมาโดนหน้ากล้องนะเพราะว่าพอเรามองผ่านกระจกเนี่ยมันก็จะมีพวกคราบหยดน้ำนะครับมาเกาะอยู่บริเวณกระจกยิ่งถ้าเป็นแบบกระจกมองข้างนะครับมันมีทั้งน้ำที่เกาะอยู่บริเวณตัวกระจกเองแล้วก็กระจกของตัวรถด้วยเท่ากับว่ามีน้ำเนี่ยบังสายตาเราอยู่2ชั้นเลยในรุ่น All Wheel Drive นะครับเขาก็จะมีออปชันให้เลือกตัวกระจกมองข้างแบบดิจิตอลได้นะครับก็คือจะเป็นกล้องแล้วก็จะมีจออยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแต่ผมว่าแบบกระจกแบบนี้เนี่ยโอเคแล้วครับยิ่งถ้ามีรถที่บ้านหลายคันแล้วก็สลับขับเนี่ยมันจะต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าซื้อไปขับอยู่คันเดียวอันนั้นน่ะพอใช้ไปสักพักมันก็จะพอปรับตัวได้นะครับแต่ถ้าใช้รถหลายคันผมว่าเลือกเป็นกระจกนี้ดีกว่าแล้วก็เราขับอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมลองเปิดกล้องให้ดูนะครับตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับแต่ที่บอกไปเนี่ยถ้าเราเปิดกล้อง360องศาเขาจะปิดกล้องด้านท้ายตรงนั้นลงไปนะครับเราก็จะต้องมาเปิดใหม่ที่ตรงนี้ระบบช่วยเตือนมุมอับตรงนี้น้ำไหลลงมานะเมื่อกี้ผมกดไม่โดนหรือเปล่าตรงนี้นะครับเปิดกล้องกลับขึ้นมาแล้วก็บริเวณไร่ส้มชมัยพรตอนนี้ก็ไม่มีขายส้มแล้วนะครับน่าจะหมดช่วงของส้มไปละแล้วก็หมดพวกฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับอากาศเริ่มร้อนแล้วก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับช่วงที่ขับขึ้นทางชันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของพละกำลังผมว่าสบายเลยนะเนี่ยที่ขับมาผมแตะคันเร่งเบาๆเองนะครับรู้สึกว่าพละกำลังมันยังเหลือเฟือเลยบริเวณเนินตรงนี้เนี่ยกดคันเร่งขึ้นไปแล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเริ่มขับขึ้นเนินนะครับแบตเรามี 70% นะเดี๋ยวดูนะครับขับขึ้นไปถึงใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เทียบกับขาที่ขับกลับลงมานะครับจะได้แบตเตอรี่คืนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับขับช่วงแบบนี้นี่ต้องระวังพอสมควรนะครับนี่เจอฝนอยู่ต้นปีเวลาที่มาหน้าฝนเนี่ยก็ต้องคอยระวังเหมือนกันทั้งพวกดินสไลด์แต่ถ้าเป็นฝนแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีน้ำไปสะสมอยู่ในดินนะครับอาจจะเพิ่งตกได้ไม่กี่วันแต่ที่ต้องระวังก็คือถนนจะลื่นนะครับพวกฝนแรกๆแบบนี้เนี่ยก็อาจจะขึ้นเบาๆหน่อยนะนี่ครับผมแตะคันเร่งเบาๆนะดึงออกตัวไปง่ายๆเลยนะ 2.6 ตันนะครับน้ำหนักรวมตอนนี้ 2,650 กิโลกรัมด้านหน้านะครับโค้งหักศอกแล้วก็มาดูเสียงแตรกันหน่อย
ดังดีนะครับสำหรับเสียงแตรตรงจุดนี้ตรงนี้ทุกทีเราจะหยุดออกตัวนะครับก็หยุดออกตัวแหละแต่ออกตัวเบาๆนะครับวันนี้เนี่ยแต่คันเร่งออกไปเนี่ยแทบจะเหมือนเรากดออกตัวอยู่ที่พื้นราบเลยนะครับกดคันเร่งออกไปเบาๆและพอความเร็วขึ้นมาประมาณ40แล้วเนี่ยถ้าผมยังกดคันเร่งต่อไปนะมันจะพุ่งไปเลยนะโอ้โหเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่น่าจะมีดินสไลด์แต่ดูสภาพตรงนี้ก็หรือมันเป็นแค่แบบสภาพเก่าเฉยๆแต่ว่าพอวันนี้มันเปียกน้ำนึกว่ามันลงมาเพิ่มนะครับต้องคอยระวังทั้งก้อนหินแล้วก็ดินสไลด์นะเส้นนี้สำหรับพวงมาลัยนะครับพอเราใช้สักพักเนี่ยมันก็เริ่มชินแล้วนะพวงมาลัยทรงนี้นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยยังมีตรงนี้ยังพอจับแบบนี้ได้คือถ้าขับในถนนแบบนี้นะครับมันยังพอใกล้เคียงกันอยู่แต่ว่าจะมีมุมตรงนี้ที่มันหายไปแทนที่มันจะเป็นวงกลมนะครับที่เราคุ้นชินในบางจังหวะที่เราปล่อยให้พวงมาลัยมันคืนกลับเนี่ยแล้วอย่างเช่นผมบางทีก็จะชอบลูดแล้วก็ล็อกมันไว้มันอาจจะหายไปหน่อยนะครับแต่สำหรับด้านใต้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเวลาที่เราขับพวงมาลัยที่มันเป็นท้ายตัดนะครับก็คล้ายๆกันตรงนี้เนี่ยเร่งขึ้นเนินชันครับโอ้โหพละกำลังเหลือๆนะครับขึ้นโอ้โหเนี่ยต้องระวังนะยิ่งขับเหยียบเส้นจราจรอยู่มันจะลื่นนิดนึงนะครับเมื่อกี้ก็มีอาการลื่นอยู่นิดหน่อยพูดถึงเรื่องพวงมาลัยกันต่อนะครับจริงๆแล้วพวงมาลัยทรงนี้เนี่ยมันเหมาะกับรถที่เป็นระบบเลี้ยว steer by wire นะครับก็คือเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคือมันสามารถเซตอัตราทดมาแบบเราไม่ต้องหมุนหลายรอบเนี่ยวงเลี้ยวมันก็สุดแล้วนะครับแต่พอเอาพวงมาลัยแบบนี้มาใช้แต่ยังไม่ได้เป็นระบบ steer by wire เนี่ยเวลาที่เราเลี้ยวกลับรถหรือว่าถอยจอดนะครับหมุนไปมาเนี่ยมันจะต้องหมุนแบบรอบ2รอบเลยมันก็เลยอาจจะไม่สะดวกหรือไม่คุ้นชินช่วงที่ต้องกลับรถหรือว่าถอยจอดนะครับที่ต้องหมุนไปมาแบบนี้เนี่ยมันไม่สะดวกเท่าแบบวงกลมนะครับแต่ในมุมสำหรับการขับทั่วไปแบบนี้เนี่ยสักพักหนึ่งก็เริ่มชินแล้วนะครับรู้สึกมันลื่นนะครับถ้าเราเหยียบบริเวณตาแมวเนี่ยมันเป็นฝนใหม่อยู่นะครับที่เพิ่งชะล้างถนนลงมาก็ต้องคอยระวังเรื่องพื้นลื่นนะครับวันนี้ก็เลยขึ้นแบบธรรมดานะครับไม่ได้ซิ่งขึ้นพละกำลังดีมากตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 61% นะครับใช้ไปแล้ว 9%เดี๋ยวผมพาขึ้นโค้งบริเวณนี้โอ้โหนี่ต้องระวังนั่นนะโอ้โหรถคันข้างหน้ายางเขาลื่นอ่ะได้ยินเสียงเลยใช่ขึ้นพ้นไปหรือยังอ่ะเสียงล้อใช่ล้อเขาลื่นไงนี่ไงเป็นรอยยางเราก็กดคันเร่งขึ้นเบาๆนะครับเนี่ยขึ้นได้ละแบบนี้เนี่ยถ้าเห็นแบบนี้ก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับเมื่อกี้ถ้าเราไปขับจี้เขาเนี่ยอันตรายต่อเรานะครับหากเขาสไลด์แล้วก็ถลายลงมานะโอเคเลยนะครับสำหรับพละกำลังคันนี้เมื่อกี้บริเวณโค้งเราก็ค่อยๆเร่งออกตัวนะไปได้สบายๆเลยต้องเช็คสภาพยางมาให้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมาช่วงนี้ปกติมันน่าจะไม่เจอฝนไงพอมาเจอฝนแล้วยางอาจจะไม่ได้เกาะถนนดีนะครับมาเจอทางชันๆแบบนี้เนี่ยมันก็ลื่นได้นะครับสำหรับการยึดเกาะยางกับถนนจริงๆแล้วการขับขึ้นทางชันแบบนี้นะครับถ้าเราแบบขับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่ต้องใช้โหมดสปอร์ตก็ได้นะครับก็ค่อยๆกดคันเร่งขึ้นมาความต่างก็คือในโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาเซตมาให้มันตอบสนองได้ไวกว่าพูดผิดครับคือในโหมดสปอร์ตเนี่ยเขาเซตให้คันเร่งมันตอบสนองได้ไวก็คือแค่แตะคันเร่งเบาๆเนี่ยมันก็สามารถเร่งออกตัวไปได้แล้วนะครับมันก็จะง่ายกว่าเนี่ยผ
ผมชะลอทั้ง2รอบนะครับแล้วก็เร่งแซงบริเวณเนินชันทำได้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องพยายามกดคันเร่งลงไปเลยนะแล้วก็บริเวณเนินนี้นะครับลองให้ดูเมื่อกี้เราเจอกระบะเราก็ไม่ได้เข้าโค้งแบบใกล้ๆนะเนี่ยสบายเลยนะครับรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยพละกำลังดีนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้15องศาเองอะตอนแรกไม่คิดว่าอุณหภูมิภายนอกจะเย็นขนาดนี้นะครับแต่ว่าเรามาเจอฝนด้วยแหละเนี่ยเมื่อกี้ล้อหลังลื่นถลายนิดนึงนะครับความรู้สึกเหมือนว่าระบบ traction control ทำงานขึ้นมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับทุกทีเราจะเร่งความเร็วที่โค้งนี้นะแต่ว่าวันนี้น่าจะค่อยๆไปถนนลื่นนะครับหายห่วงนะครับขึ้นมาจะถึงอยู่แล้วเร่งตรงนี้ให้นิดนึงโอ้โหเนี่ย70แล้วครับถนนเปียกนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก็พอแต่ว่าเรื่องพละกำลังเนี่ยหายห่วงนะครับมาขึ้นเขามากันแบบครอบครัวนั่งกันมาเต็มคันนะครับไม่มีปัญหาเรื่องขับขึ้นเขาเลยนะครับนี่ครับเวลาถ้าเป็นเลี้ยวต่อเนื่องแบบเนี้ยถ้าจับข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเราจับพวงมาลัยที่มันตัดอยู่ด้านท้ายนะเวลาที่เลี้ยวนะครับแค่ตรงนี้เนี่ยมันหายไปนะบางอันที่เป็นพวงมาลัยทรงนี้นะครับคือเขาจะไม่มีข้างบนมันก็จะไม่มีที่ให้จับแบบนี้อันนี้เรายังสามารถจับที่ตำแหน่งนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็พอมันเป็นทรงนี้มันเหมือนเป็นการบังคับให้เราจับพวงมาลัยอยู่ในแบบที่ถูกต้องนะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับคือถ้าเป็นวงกลมอ่ะบางทีก็จะขึ้นไปจับอยู่ข้างบนบ้างแบบนี้นะขึ้นมาถึงแล้วนะครับเนี่ยวันนี้แทบจะไม่มีรถนักท่องเที่ยวแล้วนะครับมีอยู่แค่ไม่ถึง5คันนะครับรถยนต์ทั้งหมดที่อยู่บนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะพาทดสอบขับลงนะครับคันนี้เนี่ยมีระบบ Hill Descent Control ให้มาด้วยก็คือจะเทียบให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าเราใช้ระบบนี้เนี่ยเบรกมันจะร้อนนะครับเทียบให้ดูกับการลงด้วยรีเจนตามปกติโชคดีนะครับว่าขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วก็ฝนไม่ได้แรงมากนะขึ้นมาถึงจุดชมวิวม่อนสนเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 57% นะครับใช้ไปทั้งหมด 13% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมตอนนี้อยู่ที่ 20.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับตั้งแต่สตาร์ทเนี่ยผมจอดแวะปั๊มปตท.ที่ชัยปราการนะขับมาถึงจุดนี้ระยะทางรวม 33.2 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานขึ้นไปอยู่ที่ 32.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้จริงๆสไลด์ตรงนี้ลงมาก็เห็นแล้วนะครับระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันถ้ากดปึ๊บก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับที่เป็นรูปรถลงทางลาดชันเดี๋ยวเราจะลองใช้ระบบนี้ดูนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่14องศานะครับเรามาดูอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงนะครับสำหรับเบรกหน้าบริเวณพื้นที่ที่สัมผัสกับผ้าเบรกนะครับ24องศาสูงสุด26นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลัง29ถึง35นะครับก็คือล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยไม่เกิน35องศานะครับเดี๋ยวขับลงแล้วก็มาวัดดูกันอีกครั้งเราเริ่มขับลงทางชันโดยการใช้ระบบ Hill Descent Control นะครับหรือว่าระบบช่วยลงทางลาดชันนั่นเองตรงนี้นะครับระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันเมื่อระบบทำงานนะครับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถลงเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็กระพริบนะครับที่ผมถ่ายให้ดูตอนเปิดระบบเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวแล้วก็ติดค้างระบบนี้เนี่ยจะทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมานะครับตอนนี้ความเร็ว39นะครับเมื่อผมยกเท้าออกจากคันเร่งสัญลักษณ์ระบบเนี่ยกระพริบแต่ถ้าติดค้างคือเขายังไม่ทำงานนะครับรถก็จะไหลไปนะเขาจะดูด้วยนะครับถ้ามันเป็นบริเวณที่ไม่ได้ชันเนี่ย
ระบบก็จะหยุดทำงานไปชั่วคราวนี่เป็นโค้งแล้วก็ชันนะครับแล้วก็ดูค่าการรีเจนนะครับคันนี้เนี่ยตัวเลขใหญ่มากจากกล้องตรงกลางเนี่ยน่าจะมองเห็นเลยนะเป็น 0% นะครับคราวนี้ผมจะลองเหยียบเบรกลงไปนะครับเหยียบเบรกก็ไม่มีการรีเจนนะครับในบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกลงไปก็จะมีการรีเจนแต่คันนี้แสดงว่าถ้าเปิด Hill Descent Control รีเจนไม่ช่วยเลยนะครับในการชะลอความเร็วแสดงว่าเป็นการใช้งานเบรกล้วนๆนะครับแบบนี้นี่คือน่าจะได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกระดับ180องศานะครับสำหรับระบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับการลงทางชันแบบที่ไม่ใช่ถนนลาดยางแบบนี้นะเผื่อว่าเราไปขับลงแล้วไม่ชินทางนะครับไปเหยียบเบรกแรงๆเนี่ยมันอาจจะลื่นถลายได้ก็จึงมีระบบนี้เข้ามาช่วยเอาไว้ใช้แค่ระยะทางสั้นๆนะครับเต็มที่ก็ประมาณสัก1กิโลเมตรนะอุณหภูมิจานเบรกยังไม่สูงขึ้นมากแต่ถ้าเป็นแบบอ่างขางแบบนี้นะครับระยะทางแบบเป็นเกือบ10กิโลเมตรเนี่ยเราใช้ระบบนี้ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเบรกมันจะร้อนมากทีนี้อันตรายแทนแล้วนะครับก็จะเหมือนกับเวลาเราใช้รถน้ำมันนะครับแล้วเราเหยียบเบรกลงไปเรื่อยๆเมื่อกี้ตอนที่ระบบทำงานก็จะมีเสียงเข้ามาให้ได้ยินนะบางจังหวะนะครับแค่บางจังหวะผมเพิ่มความเร็วนะครับสักประมาณ30แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับเขาจะพยายามรักษาความเร็วเนี่ยให้อยู่ความเร็วสุดท้ายที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งนะครับตอนนี้อยู่ที่30ก็ไปที่30เรื่อยๆนะครับอุณหภูมิภายนอก15องศานะครับตอนนี้ดูที่จอฝั่งนู้นได้เลยและถ้าผมเพิ่มขึ้นเป็นสัก35ล่ะความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะรักษาความเร็วให้อยู่ที่ความเร็วสุดท้ายเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะความเร็วมันจะไม่ค่อยลดลงกว่าเดิมนะครับเหมือนเขาพยายามให้ความเร็วอยู่ที่ความเร็วสุดท้ายตอนแรกเนี่ยมันก็ช้าไปนะที่ผมยกเท้าออกที่ความเร็วประมาณ19กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะลองเร่งความเร็วถ้าสมมุติเป็น40เนี่ยถ้าเป็น40ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วเราเหยียบเบรกลงไประบบรีเจนถึงจะกลับมาทำงานนะครับอย่างเช่นตอนนี้แต่ผมน่าจะปิดรีเจนไว้อยู่นะคราวนี้ให้ความเร็วต่ำลงกว่า40นะครับเราทดสอบ Hill Descent Control อยู่นะพอระบบเข้ามาทำงานนะครับจะรู้สึกถึงตอนที่เบรกจับเข้ามานะจึ๊กเข้ามาในตอนแรกนะครับหรือว่าถ้าเป็นช่วงฝนตกหนักๆนะครับแล้วเราต้องลงทางชันถนนลาดยางแบบนี้แล้วมันมีน้ำอาบลงมาแบบมากๆแล้วเรากลัวมันจะลื่นก็อาจจะเปิดใช้งานได้นะครับแค่สักช่วงหนึ่งถ้ากลัวว่ารถจะลื่นถลายนะครับเพราะว่าระบบนี้เนี่ยเขาทำงานร่วมกับ ABS นะครับมันก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นแต่ว่าอย่าใช้ในระยะทางแบบยาวๆนะครับเบรกจะร้อนมากเดี๋ยวจะวัดอุณหภูมิจานเบรกให้ดูกันนะครับเมื่อกี้ลงมาแล้วควันออกเลยนะครับผมไม่ได้หยิบกล้องลงมานะเอามาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะมันเห็นหรือเปล่าเนี่ยแต่กลิ่นนี่แบบชัดมากเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูล้ออีกฝั่งหนึ่งนะชัดเจนเลยนะครับได้ทดสอบให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกลิ่นนี่มาเต็มเลยสำหรับกลิ่นผ้าเบรกนะครับคือมันก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วก็สเปคของผ้าเบรกด้วยนะครับว่าทนความร้อนได้ที่กี่องศาบางรุ่นเนี่ยอาจจะทนไม่ได้สูงมากมันก็จะไหม้เร็วนะครับหรือว่าอาจจะมีกลิ่นออกมาได้ไวแบบนี้นะครับบางคันเนี่ยขับลงมาอุณหภูมิ180ก็อาจจะยังไม่มีกลิ่นออกมานะแล้วก็เดี๋ยวเราดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่อุณหภูมิจานเบรกอยู่ที่180กว่าองศาเลยนะครับชัดเจนมากเลยแล้วก็พอเป็นลายล้อแบบนี้นะครับแล้วมันมี cover ด้วยเนี่ยลมมันก็พัดเข้าไปได้น้อยลงนะครับเวลาที่ขับเส้นทางแบบนี้ความเร็วต่ำแต่โชคดีว่าตอนนี้อากาศข้างนอกก็เย็นอยู่ด้วยนะดูล้อหลังนะครับไม่แพ้กันนะ180กว่าองศานะครับเนี่ยผมได้ทดสอบให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับถ้าเราใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันมันจะเป็นยังไงนะครับเผื่อว่าใครยังไม่รู้ในจุดนี้ไปขับลงดอยอินทนนท์หรือมาลงดอยอ่างขางเนี่ยเปิดใช้ระบบนี้ลงยาวๆเนี่ยอันตรายมากนะครับ
คราวนี้เราขับกลับขึ้นไปจุดชมวิวม่อนสนกันใหม่นะครับปิดระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับตั้งโหมดการขับขี่ผมใช้โหมดกำหนดเองนะครับรอบนี้เราจะขึ้นแบบมาตรฐานนะครับไม่ต้องขึ้นแบบสปอร์ตแล้วก็ปิดการรีเจนไว้ก่อนจากพละกำลังที่เราขับขึ้นรอบเมื่อกี้แล้วเนี่ยผมว่าสบายนะครับแล้วก็ถ้าปกติฝนไม่ตกนะผมก็จะบอกให้เปิดกระจกลงมานะครับเผื่อเราจะได้กลิ่นของผ้าเบรกไหม้นะใช้โหมดมาตรฐานก็ขับขึ้นได้สบายๆนะครับเดี๋ยวเร่งแซงรถบรรทุกข้างหน้าให้ดูด้วยนะแล้วก็ตอนนี้กระจกข้างหลังเนี่ยน้ำฝนก็เกาะไว้นะครับก็บังทัศนวิสัยแต่ว่าเรามองผ่านกล้องด้านหลังยังชัดเจนอยู่นะครับเนี่ยเร่งแซงด้วยโหมดมาตรฐานนะครับทำได้สบายๆเลยนะวันนี้ไม่ได้เร่งแบบแรงๆนะครับถนนลื่นนี่ขึ้นด้วยโหมดมาตรฐานนะครับคือพละกำลัง300กว่าแรงม้าเนี่ยกับน้ำหนักรถ 2.6 ตันคันนี้ก็ทำได้ดีเลยนะครับถ้าเรากดคันเร่งเบาๆเนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับต่างกันตรงอัตราเร่งเนี่ยที่ผมบอกถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนะครับมันจะกดลงไปเบาๆมันก็จะพุ่งแล้วแต่ถ้าในโหมดมาตรฐานหรือคอมฟอร์ตเนี่ยอาจจะกดลงไปลึกกว่ากันอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ต้องพยายามเลยนะครับค่อยๆกดคันเร่งลงไปเบาๆถ้ากดแรงๆหน่อยก็พุ่งนะครับแบบนี้เลยนะตรงนี้เราลองเข้าโค้งแบบในโค้งเลยนะครับดูว่าล้อหลังจะมีอาการลื่นไหมก็ไม่นะเพราะเราขึ้นเบาๆนะครับถ้าลื่น traction ก็ทำงานนะครับเนี่ยโอ้โห70 กว่านะครับความเร็วหายห่วงก็วันนี้มาเจอฝนเล็กน้อยนะครับแต่ดีว่าบรรยากาศดีนะอุณหภูมิ 14-15 องศานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปจอดให้อุณหภูมิจานเบรกลดลงนะครับแล้วก็ขับลงโดยการใช้ระบบรีเจนเทียบกันให้ดูนะครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีฝนตกแล้วก็พื้นที่บริเวณจุดชมวิวเนี่ยเปียกนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายจุดอื่นๆให้ดูเยอะนะครับเพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวก็จอดรอจานเบรกเย็นขึ้นแป๊บหนึ่งเราก็ขับลงเลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 54% นะครับอุณหภูมิภายนอก14 องศาตอนนี้5 โมง 12 นาทีแล้วก็ดูที่ตรงนี้นะครับผมจะซูมให้ดูตรงนี้เป็นภาพจากกล้องด้านหลังนะครับคราวนี้ลองมาดูเทียบกับกระจกนะครับที่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเทียบกันเนี่ยเรามองผ่านกล้องภาพชัดเจนอยู่เลยนะครับยังไม่มีคราบน้ำฝนมาติดแล้วก็เดี๋ยวผมพาลองเดินลงไปดูนะครับปกติแล้วเนี่ยพวกกล้องตำแหน่งแบบนี้เขาจะอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ค่อยโดนน้ำได้ง่ายสักเท่าไหร่นะครับมันจะเข้าไปด้านในนิดนึงแต่คันนี้เนี่ยไม่ค่อยเข้าไปนะก็ออกมาข้างนอกอยู่แต่ว่ายังมองได้ชัดอยู่เลยนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเช็ดเนี่ยมันจะมองได้ชัดขึ้นอีกนิดนึงดูสภาพรถตอนนี้นะครับเป็นรถสีดำแล้วมาเจอพวกคราบน้ำฝนคราบฝุ่นก็จะเลอะง่ายหน่อยนะคราวนี้มาดูที่พอร์ตชาร์จนะครับเวลาที่เรามาเขาอย่างนี้จะมาแคมปิ้งต้องการใช้ไฟก็สามารถใช้ไฟจากตัวรถได้นะครับเอาอุปกรณ์ B2L เนี่ยมาต่อนะครับคันนี้สามารถปล่อยกำลังไฟออกมาได้สูงสุดถึง 3.3 กิโลวัตต์นะครับใช้ไฟ220โวลต์อาจจะต่อพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับพวกหม้อต้มหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องการใช้งานนะแล้วก็ผมต้องการจะให้ดูที่จุดนี้นะครับเวลาที่เราไปชาร์จเนี่ยเผื่อว่ามันชาร์จตากฝนก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับในรูต่างๆเนี่ยถ้าเรามองเข้าไปข้างในผมจะซูมเข้าไปให้ดูมันจะมีรูอยู่ด้านล่างคือถ้าน้ำไหลเข้าไปเขาก็จะปล่อยให้มันไหลลงมาด้านใต้ได้นะครับที่ตรงนี้ด้านใต้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น DC ข้างใต้ก็จะมีรูนะครับมันก็จะไหลทิ้งลงไปด้านในแล้วก็ลงไปที่ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามีน้ำเข้ามาเนี่ยมันก็จะไหลลงรูที่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้เอาแจ้งไว้นะครับก็คือชาร์จกลางฝนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะซึ่งบริเวณตรงนี้จริงๆเนี่ยถ้าเราเสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำฝนมันแทบจะไม่เข้าไปบริเวณนี้เลยนะครับแต่เขาก็ทำเผื่อไว้แล้วนะคราวนี้เมื่อเรามาดูที่พอร์ตชาร์จแล้วนะครับจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณสำหรับปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับเปิดขึ้นมาก่อนโอ้โหถุงปูนยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับไม่ได้สไลด์มาทางด้านนี้ที่ด้านข้างฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับเราแกะตรงนี้ออกมาคือพวกที่ปลดหัวชาร์จฉุกเฉินเนี่ยมันก็อยู่ตำแหน่งใกล้ๆกับพอร์ตชาร์จเนี่ยนะครับเปิดออกมาเนี่ยจะเห็นสายไฟตอนแรกผมก็หาไม่เจอนะไอตัวสลิงปลดล็อกนะครับตัวสลิงสำหรับปลดล็อกเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับอยู่ด้านในนี่เลยตอนแรกผมเปิดมาก็เกือบจะหาไม่เจอนะเอากล้องเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับเส้นนี้ก็คือถ้าเราไปชาร์จแล้วกดหยุดชาร์จแล้วมันยังปลดหัวชาร์จไม่ออกนะครับให้มาดึงที่สลักตัวนี้มันจะไปดึงตัวที่เป็นสลักล็อกหัวชาร์จนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราเสียบหัวชาร์จลงไปเนี่ยมันจะมีสลักนะครับอยู่ด้านข้างผมจะซูมเข้าไปให้ดูไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับจะอยู่ด้านในตรงนี้มันจะแทงออกมานะครับเพื่อล็อกหัวชาร์จไว้ทีนี้ถ้าถอดหัวชาร์จไม่ออกจริงๆเนี่ยบางทีหัวชาร์จมันจะรั้งอยู่นะครับให้เราดันหัวชาร์จเข้าไปข้างในด้วยนะครับแล้วค่อยไปดึงสลิงมันก็จะดึงออกได้ง่ายขึ้นนะครับคือบางทีตัวสายชาร์จเนี่ยมันอาจจะหนักแล้วมันก็รั้งออกมาเนี่ยเราไปดึงตัวสลักมันอาจจะดึงยากก็ได้ให้มันดันหัวชาร์จเข้าไปให้แน่นก่อนนะครับตอนนี้ก็6 โมง 15 นาทีแล้วนะครับเมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าจะจอดรอให้จันเบรกเย็นสรุปขับไปศูนย์เกษตรหลวงอ่างขางมานะครับเราได้นี่มาแล้วนะครับบัวหิมะนะใส่ข้างหน้าได้2 ถุงนะครับถุงละ10 กิโลกรัมแล้วก็ใส่ไว้ที่ด้านหลังด้วยนะครับตอนแรกนึกว่าจะใส่ด้านหน้าได้ทั้งหมดถึง3 ถุงนะในที่สุดก็ได้บัวหิมะกลับไปอีกแล้วนะครับใหญ่มากใช่ได้ลูกใหญ่มาเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขับลงกันแล้วนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้นี่ก็ประมาณ14 องศานะครับเย็นสบายดีวันนี้วันที่21 กุมภาพันธ์นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% พอดีเลยนะครับอันนี้ก็ทำให้ตอนที่ขับลงเนี่ยมันนับได้ง่ายนะเราขับขึ้นมาถึงเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 57% นะครับใช้ไปทั้งหมด 13% ตอนที่ขับขึ้นมาแล้วคราวนี้มีการขับลงไปทดสอบ Hill Descent Control แล้วก็ขับไปศูนย์เกษตรหลวงอ่างขางกลับมานี่นะครับใช้แบตไปทั้งหมด 7% แล้วก็เดี๋ยวขับลงด้วยการใช้ระบบรีเจนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งรีเจนนะให้เป็นรีเจนแบบหนักเลยนะครับใช้โหมดกำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกการรีเจนกู้คืนพลังงานตรงนี้เลือกเป็นสูงไว้เลยนะครับ6 โมง 22 นาทีนะครับวันนี้เราขับลงอ่างขางก่อนมืดนะทดสอบที่ความเร็วต่ำนะครับผมจะดูค่าการรีเจนนะไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราเปิดกล้องด้านหลังด้วยที่ตรงนี้ลองที่ความเร็วต่ำกว่า20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณนี้รีเจนประมาณ-3% นะครับอันนี้แค่ทดสอบให้ดูนะว่าที่ความเร็วต่ำเนี่ยการรีเจนเปอร์เซ็นต์พาวเวอร์จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับพอเป็นความเร็ว40รีเจน-12นะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมให้ดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ45 ถึง 70 องศานะครับเมื่อกี้พอถ่ายเสร็จแล้วก็ลืมเลยไม่ได้ถ่ายอุณหภูมิก่อนลงไว้อุณหภูมิบริเวณขอบจาน70 องศานะครับบริเวณจานเบรก45 องศาแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ขับลงไปนะครับว่าอุณหภูมิจานเบรกเป็นเท่าไหร่ช่วงลงทางชันแบบนี้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้แตะเบรกนะรีเจนประมาณ-11% นะครับความเร็วอยู่ที่35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็โอเคนะถ้าเป็นช่วงที่ชันไม่มากนะครับไม่ต้องแตะเบรกเพิ่มนะแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีเสียงลมเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าผมเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามานะอากาศเย็นสบายดีนะครับช่วงโค้งเราแตะเบรกเพิ่มนะครับอากาศเย็นสบายดีนะ
นี่นะครับบริเวณจุดนี้ผมเร่งความเร็วขึ้นมา39 40แล้วก็ให้รีเจนทำงานนะครับก็โอเคอยู่นะมันไม่ได้เหมือนว่าหน่วงมากแต่ว่ายังรู้สึกว่าโอเคอยู่ แต่ว่าพอเป็นช่วงชันมากๆเนี่ยความเร็วเราจะเพิ่มนะครับก็เหยียบเบรกลงไปให้สังเกตที่ค่าการรีเจนนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าช่วงที่เราขับลงเขาเนี่ยถ้าการรีเจนยังทำได้ปกติอยู่เนี่ยก็คือเอาระบบมอเตอร์เข้ามาช่วยหน่วงความเร็วนะครับแต่ถ้ามันกลายเป็นศูนย์เหมือนกับรอบก่อนหน้านี้ที่ผมพาขับลงอันนั้นคือเขาจะไปใช้เบรกเป็นหลักเลยนะครับหรือว่าถ้าเรามาบนดอยแล้วเนี่ยเราดันไปชาร์จแบตเต็ม 100% อันนั้นทำให้การลงเขาเนี่ยมันจะใช้ระบบรีเจนไม่ได้นะครับต้องใช้เบรกเป็นหลักก็จะเหมือนกับรอบแรกนะครับที่เราลงพอความเร็วมันเกินสัก50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็แตะเบรกลงไปเบาๆนะครับสังเกตที่ค่าการรีเจนเนี่ยเป็นแถบสีเขียวนะครับค่าการติดลบก็เพิ่มขึ้นนะแบบลบ30กว่า%นะก็คือรีเจนตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 51% แล้วนะครับเทียบกับรอบแรกที่ลงนะครับเราไม่ได้แบตกลับคืนมาจานเบรกร้อนไหม้ต่างหากรอบนี้เนี่ยเราได้ไฟกลับคืนมาด้วยนะครับสำหรับเรื่องการรีเจนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีเมื่อวัดอุณหภูมิจานเบรกถึงจะสรุปได้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบางคันเนี่ยผมก็โม้ไว้นะระหว่างลงเนี่ยรีเจนดีแล้วก็เบรกไม่ร้อนแต่ก็เจอมาบ้างแล้วนะครับที่ขับลงไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับที่เจอก็คือเจคู่ 5 EV เขาใช้เบรกร่วมพอสมควรเลยนะขับลงไปถึงไร่ส้มชมัยพรเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็180องศาเหมือนกันนะครับก็คือใช้ทั้งรีเจนแล้วก็เบรกแต่ใช้เบรกเข้ามาร่วมด้วยเยอะหน่อยนะแล้วก็ล่าสุด Geely EX2 นะครับขับลงทางชันดอยอ่างขางนี่แหละแต่ระบบการรีเจนเขาจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยเขาจะมีการรีเจนสมมติว่าลิมิตไว้ประมาณ20กิโลวัตต์ถึงแม้เราจะเหยียบเบรกลงไปเพิ่มเนี่ยค่ารีเจนมันจะไม่ติดลบหลังจาก20กิโลวัตต์แล้วเราเหยียบเบรกลงไปอีกเป็นการสั่งให้เบรกทำงานเพื่อชะลอความเร็วนะครับคือเขาจะสัมพันธ์กับความเร็วถ้าความเร็วไม่ได้สูงมากรีเจนก็จะได้ในระดับที่จำกัดเหมือนกันแต่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูตรงนี้นะครับเหยียบเบรกลงไปลึกๆถ้าความเร็วต่ำมันก็จะไม่สูงเหมือนกันนะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะอยู่แค่-16% นะครับเร่งความเร็วขึ้นมาหน่อยที่บริเวณนี้นะครับแล้วผมก็เบรกค่าการรีเจนมันจะอยู่ประมาณ-18%แต่ถ้าลงเร็วกว่านี้หน่อยหรือว่าชันกว่านี้หน่อยนะครับเราจะเห็นตัวเลข-30%เราก็ดูที่ความเร็วนะครับว่ามันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับบางช่วงก็ใช้ความเร็วสัก40ได้แต่บางช่วงเนี่ยอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับก็30หรือ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น52%แล้วนะครับเมื่อกี้53นะ53แล้วสำหรับรถที่แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่นะครับเวลาขึ้นเนี่ยมันก็เปอร์เซ็นต์แบตลดลงไม่เยอะแล้วก็เวลาลงก็เหมือนกันนะครับเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้คืนมาไม่เยอะนะครับแต่พอเราเทียบเป็นปริมาณไฟแล้วเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นคันนี้แบต82นะครับ 1% ก็ประมาณ 0.8 กิโลวัตต์อเวอร์เดี๋ยวเราดูว่าลงไปถึงเนี่ยได้คืนมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับมาตรฐานเนี่ยมันพอคำนวณออกมาเป็นปริมาณไฟแล้วก็จะอยู่แถวๆ 4-5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าคันนี้ได้คืนมา 5% ก็ประมาณ4กิโลวัตต์อเวอร์เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ 3% ก็คือประมาณ2กว่าๆนะครับ 2.4 กิโลวัตต์อเวอร์สำหรับปริมาณไฟที่ได้รีเจนกลับคืนมาตอนนี้นะครับหน้าจอตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้ให้ดูเห็นกราฟิกนี้แทนนะครับถ้าเป็นสีเนี่ยสีเขียวๆแบบนี้นะครับเขียวโทนฟ้านิดหนึ่งอันนี้คือรีเจนอยู่นะครับ
ขับมาประมาณ7นาทีนะครับลงมาถึงตรงจุดนี้แบตเตอรี่ยังอยู่ที่ 53% แล้วก็ตอนที่เราขับมาเนี่ยเราใช้แบตไปไม่ถึง 30% นะครับเพราะฉะนั้นขับลงไปเนี่ยแบตเหลือ50 กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือกลับถึงตัวเมืองเชียงใหม่สบายๆนะครับผมจะมีขับมาคล่อมเลนสักหน่อยนะอย่างที่บอกไปยิ่งบริเวณข้างทางเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีก้อนหินอยู่หรือเปล่านะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยไซส์ใหญ่แทบจะเต็มเลนเลยนะครับก็ต้องขับห่างๆขอบทางไว้หน่อยตอนนี้แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 4% แล้วนะครับคิดว่าต่ำๆเนี่ยน่าจะได้สัก 5% นะถ้าได้6ขึ้นไปก็โอเคนะก็จะประมาณ 4.8 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับลงมาถึงจุดนี้อุณหภูมิ18องศานะครับสูงกว่าด้านบน4องศาขับมาจากตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้เนี่ยแดดร้อนๆเลยนะ30กว่าองศานะครับพอมาขึ้นอ่างขางเหลืออยู่14องศาต่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับมาถึงไร่ส้มชมัยพรแล้วนะครับดูอุณหภูมิจานเบรกกันมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกหน้ากันก่อนนะครับอุณหภูมิสูงสุดประมาณ156องศานะครับบริเวณนั้นเนี่ยก่อนขับลงอยู่ที่70องศาก็เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็บริเวณที่โดนกับสัมผัสกับผ้าเบรกบริเวณนี้80องศานะครับก่อนลงประมาณ45นะครับก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวเหมือนกันแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีมอเตอร์รีเจนก็อุณหภูมิใกล้เคียงกันเลยนะครับ80กับ140องศาเพิ่มขึ้นมาถ้าเรานับจากแถวๆ70ก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ70ถึง80องศานะครับถ้าบริเวณขอบจานแล้วก็บริเวณตัวจานเบรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา40องศานะครับเทียบกับตอนแรกที่เราขับลงด้วย Hill Descent Control ขับลงระยะทางสั้นๆอุณหภูมิขึ้นไป180องศานะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันแล้วนะครับระหว่างลงด้วย Hill Descent Control แล้วก็การลงตามปกตินะครับให้ระบบ Regen เนี่ยช่วยชะลอความเร็วจะเห็นว่าเราลงมาตั้งไกลนะครับอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาประมาณ 70-80 องศาอุณหภูมิสูงสุดก็ขึ้นไปที่150 กว่าองศานะครับแต่ในรอบแรกนะครับที่เราขับลงระยะทางนิดเดียวเองเบรกขึ้นไป180กว่าแล้วก็มีกลิ่นเบรกไหม้นะครับแต่เมื่อกี้ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะครับก็สรุปการทำงานระบบรีเจนของคันนี้เนี่ยมันก็อิงตามความเร็วเหมือนกันนะครับก็คือถ้าความเร็วต่ำเนี่ยเรากดเบรกลงไปก็จะมีรีเจนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็คืออย่างเช่นตอนนี้รีเจนลบ 25% นะครับแต่ในบางจังหวะเนี่ยถ้ามันความเร็วต่ำเนี่ยแล้วเราเหยียบเบรกเขาก็ใช้ตัวผ้าเบรกเข้ามาช่วยชะลอความเร็วทีนี้ที่ต้องระวังก็คือเวลาที่เราลงเขาลงทางชันแบบนี้นะครับแล้วมีรถขับอยู่ด้านหน้าเผื่อว่ามาช่วงเทศกาลเขาขับช้าๆแล้วเราขับช้าตามนะครับทีนี้มันจะเป็นความเร็วต่ำเราเหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะใช้เบรกเยอะขึ้นนะครับจานเบรกก็อาจจะร้อนได้ก็ให้สังเกตที่ค่าการรีเจนไว้นะครับถ้าตลอดการขับลงเนี่ยมันรีเจนแบบต่ำเป็นหลักก็ต้องระวังเรื่องจานเบรกร้อนนะครับแต่ถ้าแบบอย่างนี้นะครับถ้าปล่อยให้รถไหลไปเองเนี่ยแล้วเขายังรีเจนได้อยู่แบบนี้โอเคนะครับเรายังไม่ได้แตะเบรกลงไปลองดูบริเวณนี้นะครับทางชันตรงนี้ความเร็ว50นะครับปล่อยให้รถไหลถ้าเราไม่เหยียบเบรกเลยนะครับรีเจนประมาณ-20ถ้าเหยียบเบรกลงไปเพิ่มเนี่ยรีเจน-30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เหมือนว่ามีรีเจนเนี่ยเป็นคล้ายๆ Engine Brake นะครับถ้าเทียบกับรถน้ำมันมีการหน่วงไว้ในระดับหนึ่งถ้ารู้สึกว่ามันชะลอความเร็วไม่พอเราก็เหยียบเบรกลงไปนะครับการเซตระบบการรีเจนแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันนะบางคันเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้
ขับเร็วมากนะครับเราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยก็สามารถสั่งให้รีเจนหนักขึ้นได้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 55% แล้วนะครับเราได้มาแล้ว 5% นะ4กิโลวัตต์อเวอร์แล้วนะครับก็อยู่ในค่าเฉลี่ยโดยประมาณนะครับก็ถือว่ารีเจนโอเคอยู่นะได้ไฟกลับมาประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้เป็นทางลงทางชันจุดที่เราทดสอบขับขึ้นเนินแรกนะครับหยุดออกตัวเนินชันลงมาถึงจุดนี้แบตเพิ่มขึ้นมาอีก 1% นะครับก็ได้กลับคืนมา 6% ตอนขับขึ้นใช้ไฟไป 13% แล้วก็ขับกลับลงมาได้ไฟคืนมา 6% นะครับถ้าเทียบที่จุดตรงนี้นะครับก็แปลว่าขับขึ้นลงอ่างขางเนี่ยแล้วก็มีขับไปศูนย์เกษตรหลวงอ่างขางนะครับใช้ไฟไปทั้งหมด 14% นะครับรวมกันมันก็จะได้ 70% พอดีตอนเราขับขึ้นถ้านับจากจุดเมื่อกี้เนี่ยเริ่มขึ้นที่ 70 นะครับขึ้นไปถึงแบตเหลือ 57% แล้วก็ขับกลับลงมาตอนนี้แบต 56% เกือบจะเท่ากับตอนที่เราขับขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับขับกลับออกมาถึงบริเวณเซเว่นตรงนี้นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 55% แล้วเดี๋ยวดูนะครับขับกลับไปถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าผมประมาณคร่าวๆนะครับว่าเราใช้อีกสัก 30% เผื่อว่าขากลับเนี่ยรถโล่งๆก็ขับเร็วได้หน่อยนะก็อาจจะเหลือประมาณ 20-25% นะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะแล้วก็เผื่อใครเอามาแคมปิ้งนะครับหรือว่าขับเที่ยวเยอะกว่านี้เนี่ยก็ลบออกไปสัก 10-15% ก็ได้นะถ้าแคมปิ้งเนี่ยลบออกไปสัก 10% เลยก็ได้นะครับชั่วโมงละ 1% ถ้านอนบนรถแล้วก็เปิดแอร์แต่ถ้าขับไปเที่ยวต่อรอบๆอ่างขางเนี่ยผมว่าไม่น่าเกินลบ 15% นะครับหมายถึงว่าหักออกไปอีกประมาณ 15% วันนี้ขับกลับจากชัยปราการทุ่มหนึ่งพอดีนะครับอยู่บริเวณถนนที่มืดเลยนะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับอันนี้มีไฟสูงต้องเปิดเองนะครับถ้าเป็นระบบอัตโนมัติเนี่ยบางทีเขาเปิดขึ้นมาใส่คันหน้าแล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟสูงนะครับเขาจะยกไฟต่ำขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ยที่ผมได้ปรับให้ดูนะ0 1 2 3 4 0คือระดับที่สูงสุดแต่ถ้าเรากดไฟหน้าเนี่ยมันจะยกขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยนะครับตัวไฟต่ำนะถ้าเรากดเปิดใส่บริเวณที่จอดรถแล้วก็เป็นผนังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับระดับไฟจะยกขึ้นมาให้อีกนิดนึงถ่ายให้ดูแสงภายในห้องโดยสารนะตอนนี้นะเห็นแอมเบียนไลท์ได้ชัดเจนนะครับรวมถึงจอยาวทางด้านหน้าแล้วก็จอตรงกลางนะครับตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับแสงให้มันลงไปต่ำๆได้เลยนะแบบไม่แยงตาเรานะครับหรือจะปิดจอกลางตรงนี้ก็ได้นะตัวจอเขาทำมาดีนะครับมันไม่ได้รู้สึกว่าแยงตานะอันนี้คือยังเอาลงไม่สุดนะครับสำหรับแสงสว่างผมเอาแสงสว่างลงสุดเลยนะครับบริเวณถนนที่มืดแบบนี้เนี่ยโอเคเลยนะครับไม่กวนสายตานะและสำหรับแอมเบียนไลท์นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเปิดเป็นสีแดงเนี่ยขับไปนานๆอาจจะรู้สึกว่ามันกวนสายตาเล็กน้อยเราสามารถปิดได้นะครับมีช็อตคัทตรงนี้แล้วก็กดปิดได้แบบนี้เลยนะครับมืดลงไปทันทีนะพอปิดแอมเบียนไลท์เนี่ยพวกไฟส่องเท้าไฟด้านข้างประตูปิดตามทั้งหมดนะครับเปิดกลับขึ้นมาหน่อยขับเส้นทางมืดๆแบบนี้เนี่ยมันจะได้ไม่รู้สึกว่ามืดจนเกินไปนะครับแล้วก็สำหรับตัวแอมเบียนไลท์นะครับเดี๋ยวจะมีโหมดนี้นะผมจะกดให้ดูให้มันเป็นไฟวิ่งนะครับไฟวิ่งเขาเรียกว่าน้ำไหลนะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยภายในเป็นสีดำและม่วงนะครับมันก็อาจจะดูมืดๆสักหน่อยแต่คันที่เป็นสีออกโทนขาวโทนเบจนะครับแล้วเราเปิดพวกไฟแอมเบียนไลท์แบบนี้เนี่ยมันจะสะท้อนกับพื้นผิวก็จะดูสว่างสวยกว่านี้อีกนะคราวก่อนนู้นผมเคยเอาอวตารวันมาขับเส้นทางนี้นะครับสีภายในห้องโดยสารเขาจะออกโทนสว่างกว่า
สีมันสะท้อนกันก็ดูสวยดีนะเวลาขับกลางคืนแบบนี้นะครับแล้วก็ภาพจากกล้องด้านหลังถ้าเป็นถนนมืดสนิทแบบนี้เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกมันจะมีไฟเบรกสว่างไปทางด้านหลังก็ทำให้มองเห็นด้านหลังได้ไกลขึ้นนะครับเทียบกับมองผ่านกระจกเนี่ยมองผ่านกระจกยังเห็นทัศนวิสัยได้น้อยกว่ามองผ่านกล้องอีกนะครับแล้วถ้ามีรถวิ่งสวนมานะมันก็จะมีไฟของรถเขานะครับก็จะเห็นได้ไกลยิ่งขึ้นเดี๋ยวดูตรงจุดนี้นะครับที่รถบรรทุกกำลังวิ่งมาแล้วก็ในกล้องตรงกลางตรงนั้นสว่างเลยนะครับมองเห็นครอบคลุมคือถ้าเรามองผ่านกระจกมองหลังเนี่ยมันจะเป็นมุมที่จำกัดแต่พอมองผ่านกล้องนะครับเห็นมุมมองได้กว้างขึ้นวันนี้ตอนที่ขับมาเนี่ยรถค่อนข้างเยอะนะครับใช้ความเร็วต่ำมาตลอดแล้วก็ขาขับกลับเนี่ยลดน้อยแล้วใช้ความเร็วได้สูงขึ้นนะครับการเข้าโค้งเนี่ยถ้าเข้าโค้งแรงๆก็อาจจะรู้สึกถึงอาการโยนทางด้านท้ายเข้ามาในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเทียบกับเวลาที่ขับโค้งกว้างๆอย่างเส้นทางขุนตาลอันนั้นน่ะอาการโยนจะน้อยกว่าหน่อยขาที่ขับมาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับพอขับตามเขาแล้วเราก็มองตามแบบรถไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามีอาการเมานะแต่พอขากลับนะครับตอนเนี้ยเข้าโค้งไปเรื่อยๆนะมันก็ยังไม่มีอาการเมาเหมือนตอนที่ขาขับมานะครับทุกครั้งที่ขับมายังไม่เจอรถเยอะเท่าวันนี้เลยนะแบบว่าเรียงแถวกันยาวแทบจะตลอดทางเลยนะครับขากลับนี่รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะไม่ได้มีอาการเมาเหมือนตอนที่ขับมานะคือผมก็รู้สึกแปลกใจนะผมรู้สึกว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยช่วงขับทางไกลนะครับตรงยาวๆหรือโค้งบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันก็โอเคนะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันย้วยแล้วก็โยนแบบเยอะๆนะแต่แปลกใจว่าทำไมขาที่ขับไปอ่างขางเนี่ยมีอาการเมานะครับขากลับนี่ก็ไม่เป็นแล้วนะกลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 23%ใช้ไป 32% นะครับช่วงใกล้ๆถึงตัวเมืองเนี่ยมันจะเป็นทางตรงนะครับสักประมาณ 20-30 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยใช้ความเร็วสูงมาเลยนะครับนี่ขนาดใช้ความเร็วสูงแล้วนะครับใช้แบตไป 32% ก็ใกล้เคียงที่ประเมินไว้เลยนะครับโอ้โหวันนี้คืนวันเสาร์นะครับรถแน่นเลยแล้วก็มีรถไฟฟ้าจอดชาร์จอยู่2คันนะครับผมกำลังคิดว่าน่าจะไม่ชาร์จของที่โรงแรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับอาจจะไปลองชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ก็ได้นะครับชาร์จระหว่างกินข้าวเที่ยงก่อนขับกลับนะแล้วก็ดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยตอนเช้าไปลองชาร์จแบบกำลังไฟสูงๆแล้วนะครับที่ผมบอกไปว่าใช้เวลาในการชาร์จเนี่ย10-80% แค่15นาทีนะครับแล้วก็10-100% 28นาทีพรุ่งนี้อาจจะไปลองไม่ตู้120ก็180กิโลวัตต์ดูนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 23% นะครับแล้วก็มาดูระยะทาง 331.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่18กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นการขับจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปดอยอ่างขางนะครับแล้วก็มีขับไปศูนย์เกษตรหลวงอ่างขางแล้วก็ขับกลับมาที่เชียงใหม่นะครับขาไปเนี่ยวันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับช่วงเชียงดาวไปฝางส่วนขากลับเนี่ยรถไม่เยอะนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะพอช่วงใกล้ๆถึงตัวเมืองนะครับความเร็วแบบ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับก็ใช้ไฟไปทั้งหมด 32% ในขากลับนะครับขาไปใช้ไฟ 31% นะครับแล้วก็สำหรับแบตที่เหลือ 23% นะครับถ้าสมมุติว่าขับไปที่ดอยอ่างขางเนี่ยแล้วไปนอนแคมปิ้งด้วยมันอาจจะใช้ไฟเพิ่มอีกสัก 10-15% ถ้าเอามาหักลบกันเนี่ยแปลว่ากลับมาถึงตัวเมืองเชียงใหม่แบตอาจจะเหลือต่ำกว่า 10% นะครับจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางอาจจะแวะชาร์จที่เชียงดาวก็ได้นะครับหรือว่าช่วงขับกลับมาแถวแม่ริมแถวแม่โจ้เนี่ยก็มีสถานีชาร์จแล้วก็ถ้าไม่ได้ขับความเร็วสูงแบบที่ผมบอกไปเนี่ยแบตก็อาจจะเหลือมากกว่านี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพาดูไฟรอบคันนะครับวันนี้เนี่ยที่จอดรถบริเวณโรงแรมค่อนข้างแน่นเลยต้องมาจอดอยู่ตรงจุดนี้มันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับคันนี้เนี่ยช่วงกลางคืนนะครับถ้าเห็นมาแต่ไกลเนี่ยไฟเขาจะเด่นชัดมากเลยนะครับเป็นทรงนี้เลยนะแล้วก็บริเวณโลโก้นะครับตรงนี้ยิ่งชัดเลยนะนี่นะครับโลโก้ช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนนี้ผมให้เชงลองกดเปิดไฟสูงดูนะครับไฟต่ำเนี่ยจะเป็นดวงด้านบนแต่ไฟสูงคือดวงด้านล่างนะครับแล้วก็ดูบริเวณตรงนี้เวลาที่เปิดไฟสูงนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดไฟฉุกเฉินนะครับเวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินตัว daytime running light ตรงนี้เนี่ยมันจะติดกลายเป็นสีส้มแทนนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างแล้วก็ด้านหน้าก็คือที่ตำแหน่งตรงนี้จะติดขึ้นมาเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังอันนี้ทางด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวก็จะติดมาบริเวณนี้รถค่อนข้างเลอะนะครับวันนี้เราขับลุยฝนแล้วก็พวกน้ำบริเวณถนนมันก็เปื้อนขึ้นมาที่รถด้านหลังก็เหมือนกันนะครับโลโก้เนี่ยเด่นมาแต่ไกลเลยนะขับช่วงกลางคืนนะครับมองมาเห็นโลโก้ของอวตารเลยแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เหยียบเบรกดูนะครับเนี่ยไฟเบรกด้านบนก็จะติดขึ้นมาแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้มันก็จะสว่างขึ้นนะครับเวลาที่เหยียบเบรกดูใกล้ๆนะครับบริเวณนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวจะใส่เกียร์ถอยดูนะครับเวลาที่ใส่เกียร์ถอยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟถอยจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับอยู่ที่บริเวณนี้นะครับไฟถอยก็สว่างดีอยู่นะแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะทำไมไฟถอยที่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมีเว้นไว้นิดนึงนะครับคราวนี้มาดูไฟภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้เนื่องจากภายในเนี่ยเป็นสีดำนะครับสีเข้มแบบนี้เนี่ยไฟที่ส่องมามันอาจจะโดนกลืนไปบ้างแต่ก็ยังรู้สึกว่าสว่างอยู่นะครับเดี๋ยวจะปิดตัวนี้ก่อนนะครับมันจะมีเสียงดังอยู่เดี๋ยวพามาดูบริเวณประตูก่อนนะครับไฟแอมเบียนไลท์บริเวณมือจับตรงนี้นะครับมันก็จะส่องขึ้นมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็เส้นแอมเบียนไลท์บริเวณประตูด้านข้างตรงนี้นะแล้วก็เวลาที่เปิดให้มันวิ่งนะครับมันก็จะวิ่งเรียงมาทางนี้เลยแล้วก็บริเวณที่เก็บของตรงนี้ก็มีไฟส่องอยู่นะครับรวมถึงบริเวณเท้าตรงนี้นะครับก็มีไฟส่องอยู่ที่ตรงนี้ที่เก็บของด้านใต้ตรงนี้ก็มีไฟส่องนะครับตำแหน่งด้านข้างตรงนี้ที่เป็นแอมเบียนไลท์แล้วก็ด้านบนนี่เหมือนกันนะครับแสงสว่างภายในห้องโดยสารนะครับรวมถึงบริเวณตรงนี้นะครับสไลด์ตรงนี้ไปนี่นะครับอันนี้เป็นสีนวลๆนะบริเวณจุดนี้แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังนะครับตรงนั้นก็จะมีไฟส่องมาจากด้านข้างผมว่าถ้าเป็นคันที่เลือกภายในเป็นสีสว่างนะครับสีเบจเนี่ยมันก็จะสว่างกว่านี้นะครับเวลาที่โดนแสงไฟแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะมีไฟโลโก้อวตารนะครับอันนี้ยังติดพลาสติกไว้อยู่นะครับก็เลยเป็นสีฟ้าๆนะถ้าแกะออกก็จะเป็นสีขาวนะครับคราวนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับเปิดที่ประตูหลังมาตรงนี้ก็มีแอมเบียนไลท์นะครับแล้วก็ด้านใต้มีไฟส่องช่องเก็บของบริเวณตรงนี้ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับไฟที่ส่องลงมาจากด้านข้างแล้วก็ไปดูด้านท้ายที่ด้านท้ายเมื่อกี้ไปแวะกินข้าวแล้วก็ซื้อพวกน้ำเต้าหู้มานะครับน่าจะวางกลิ้งอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็คือบัวหิมะนะครับที่บอกว่าซื้อมาทั้งหมด3ถุงนะครับอยู่ฟลังด้านหน้า2แล้วก็วางไว้ที่ด้านท้าย1นะครับตรงนี้ก็คือไฟส่องบริเวณที่เก็บของตรงนี้นะครับในช่วงกลางคืน
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเชงจะลองขับอวตาร07 กันบ้างนะคะเดินทางจากเชียงใหม่ไปลำปางแต่วันนี้ก่อนที่จะออกจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราจะแวะชาร์จนะคะที่ EV Hub กันก่อนซึ่งที่ EV Hub ที่เราจะไปเนี่ยสามารถชาร์จแรงได้สูงสุด180กิโลวัตต์นะตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 22% เดี๋ยวชาร์จที่นั่นก่อนแล้วค่อยออกเดินทางกันและตอนนี้เนี่ยเชงก็ปรับเรื่องของตำแหน่งเบาะแล้วก็ตำแหน่งพวงมาลัยกระจกมองข้างแล้วก็กระจกมองหลังให้เหมาะสมได้แล้วนะคะสำหรับคนสูง150นิดๆนะคะแบบเชงเนี่ยสามารถที่จะปรับตำแหน่งเบาะตำแหน่งพวงมาลัยแล้วก็รวมถึงกระจกเนี่ยได้เหมาะสมโอเคเลยนะคะเบาะไฟฟ้าคันนี้ปรับได้ถึง12ตำแหน่งตอนนี้ก็ปรับอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะคะทัศนวิสัยใกล้ตัวรถเนี่ยถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามรถคันค่อนข้างใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นการขับขี่ช่วงแรกเนี่ยจะต้องทำความคุ้นเคยกับระยะของรถก่อนนะเรื่องของตำแหน่งพวงมาลัยคันนี้เนี่ยปรับได้ทั้งใกล้ไกลแล้วก็ขึ้นลงนะคะพอปรับมาตอนนี้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะจะเห็นว่าเนี่ยสอบไม่ติดกับตัวเบาะนะคะแล้วก็เมื่อปรับแล้วเนี่ยตำแหน่งของพวงมาลัยเนี่ยไม่บังหน้าจอด้วยนะตัวพาโนรามิกหน้าจอข้างหน้าตรงนี้ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนนะคะกระจกมองข้างกระจกมองหลังปรับในองศาที่พอดีได้เลยและนอกจากนี้นะเวลาที่เราจะออกเดินทางไกลเนี่ยเราควรจะตรวจเช็คลมยางก่อนออกเดินทางนะคะอย่างคันนี้ก็สะดวกมากๆเลยนะเพราะว่าตำแหน่งของลมยางเนี่ยมีบอกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทั้ง4ล้อเลยอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าลมยางเนี่ยอยู่ที่41ถึง42เดี๋ยวเราจะเติมลมยางนะคะล้อทางขวาด้านหลังเนี่ยให้เป็น42 psi เท่ากับล้ออื่นตอนนี้ก็รับหน้าที่เป็นพนักงานเติมลมให้กับ CEO เชงนะครับแล้วก็สำหรับการเติมลมยางนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำให้เราเติมตอนที่ลมยางอยู่ในอุณหภูมิก่อนที่เราจะขับรถนะครับคือถ้าเราขับไปแล้วเนี่ยยิ่งเป็นหน้าร้อนเวลาเราขับไปอุณหภูมิยางมันเพิ่มแรงดันลมยางมันก็เพิ่มเหมือนกันวันนี้เราก็เลยจะเติมในตอนที่ยังไม่ได้ขับออกไปไหนเลยนะครับล้อหลังขวาเนี่ยแรงดันลมยางน้อยกว่าล้ออื่นอยู่1 psi เดี๋ยวจะสาธิตการเติมลมยางด้วยปั๊มลมพกพาของโจว่าให้ดูนะครับเปิดออกมานะครับก็จะมีตัวปั๊มลมแล้วก็มีตัวสายสำหรับเติมลมนะครับในนี้จะมีสายชาร์จนะครับอันนี้100 วัตต์นะรับกำลังไฟในการชาร์จได้สูงถึง100 วัตต์ใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับผมลองชาร์จกับตัววอลชาร์จที่มันจ่ายไฟได้ถึง100 วัตต์เนี่ยชาร์จจากแบตหมดจนแบตเต็มไม่ถึง20 นาทีนะครับแล้วก็ในนี้เขาให้หัวนะครับอย่างเช่นเติมลมจักรยานอันนี้เอาไว้พวกเป่าลมนะครับอาจจะเป็นเช่นพวกลูกโป่งหรืออะไรพวกนั้นแล้วก็อันนี้พวกลูกบาสลูกบอลนะครับอันนี้พวกอาจจะใช้เป็นเป่าลมนะครับพวกหัวตัวนี้ใช้งานได้สูบลมจักรยานเนี่ยไวมากเลยนะครับจักรยานเสือหมอบแรงดันลมยางประมาณ100 psi เนี่ยแป๊บเดียวเต็มแล้วแต่ถ้าเป็นยางไซส์ใหญ่ๆยางรถยนต์รถกระบะแบบนี้นะครับถ้าลมยางเหลือน้อยๆอย่างเช่น20 psi เนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยอาจจะประมาณ 3-5 นาทีอันนี้เนี่ยผมหยิบขึ้นมาก็หมุนต่อเข้าไปเรียบร้อยนะครับช่องชาร์จอยู่ตรงนี้มีไฟฉายให้มาด้วยนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้โอเคเราเปิดเครื่องนะครับที่ตรงนี้กดค้างไว้ตรงนี้เนี่ยแสงมันแรงหน่อยนะครับอาจจะมองไม่เห็นบนหน้าจอมีปุ่มสำหรับเปลี่ยนโหมดนะครับโหมดรถยนต์โหมดมอเตอร์ไซค์นะครับจักรยานหรือว่าปั๊มพวกลูกบาสเนี่ยตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน้าจอนะครับถ้ามองผ่านกล้องแต่ว่าเราก็พอจะมองเห็นอยู่แล้วมันก็จะมีโหมดที่ว่าไม่ได้ฟิกนะครับว่าจะเติมเป็นรถยนต์หรือว่าลูกบอลเขาจะให้เราปรับแรงดันขึ้นไปได้สูงสุดถึง150 psi นะครับแต่ตัวโหมดที่เซตมาเนี่ยมันง่ายต่อการเลือกใช้นะครับอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ42 psi นะครับที่ตั้งไว้คราวนี้เดี๋ยวลองเติมลมกันดูนะครับอันนี้เดี๋ยวลองใช้งานกันดูนะครับตัวนี้หัวเติมลมนะครับตัวหัวตัวเนี้ยมันสามารถกดเพื่อปล่อยลมได้นะนี่นะครับแล้วทีนี้วิธีใช้เนี่ยง่ายมากเลยครับดันเข้าไปแล้วก็ล็อกเป็นควิกล็อกแบบนี้สะดวกดีพอเสียบเข้าไปนะครับก็จะแสดงแรงดันลมยางณขณะนี้นะครับ 40.7 psi แล้วก็เราจะเริ่มเติมลมยางนะครับจาก40ไปถึง42แป๊บเดียวนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเวลาที่เราเติมนิดๆหน่อยๆนะครับเช่นอยู่บ้านเนี่ยอยากจะเติมตอนเช้า
ก็ง่ายมากเลยแล้วก็อันนี้วิธีถอดนะครับ Quick Release เนี่ยเรียบร้อยมันดีกว่าหัวที่เป็นแบบค่อยๆหมุนเข้าไปแล้วมันก็จะดันตัวแกนกลางตรงนี้นะครับลมก็จะออกมาด้วยแต่พอปลดล็อกแบบนี้แป๊บเดียวออกมาเลยมันไม่ได้เสียลมไปเยอะขณะที่เราถอดตัวหัวเติมลมออกไปนะครับอันนี้ก็สะดวกดีเลยนะครับตัวปุ่มบนนี้นะครับปุ่มโหมดปุ่มเปิดไฟตรงนี้บวกลบนี่ก็คือเพิ่มแรงดันลมที่เราต้องการเติมลมยางนะครับนี่ก็สะดวกดีนะเอาพกพาไว้แบบนี้นะครับเวลาไปต่างจังหวัดอาจจะมีแบบว่าถ้าไปเหยียบแล้วลมยางรั่วนิดๆหน่อยๆระหว่างทางเนี่ยเราสามารถเติมลมก่อนที่จะไปถึงจุดสำหรับปะยางได้นะครับเติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะเราพกเป็นแค่กระเป๋าแบบนี้นะครับติดรถไว้จะเติมที่บ้านก็ได้หรือมาต่างจังหวัดแบบนี้เดินทางไกลเนี่ยเผื่อว่าลมยางมีการรั่วแบบเล็กน้อยนะครับเราสามารถเติมก่อนที่จะไปถึงจุดปะยางได้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ตัวปั๊มลมนี้ไว้ให้ถ้าซื้อผ่านเว็บไซต์ Jova เนี่ยก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดของ CGGO ได้นะครับหรือว่าถ้าใครซื้อผ่าน Shopee ก็ใช้ส่วนลด Shopee ได้เลยนะครับผมเติมลมยางเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพร้อมออกเดินทางแล้วคันนี้เนี่ยก้านเกียร์เนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะเป็นก้านเกียร์ทางขวาก็กดลงไปเพื่อเปลี่ยนเป็นเกียร์ดีมูสโฮเทลนี่ก็เป็นโรงแรมที่เราเลือกพักเป็นประจำเลยนะคะเพราะว่าเขามีจุดให้ชาร์จเนี่ยของตัว AC นะคะมากถึง6ช่องชาร์จเลยก็ถือว่าสะดวกมากนะเดินทางมาถึงปุ๊บเราก็เสียบชาร์จเข้าพักนะคะตื่นเช้ามาก็แบตเต็มพอดีแถมค่าบริการเนี่ยก็คิดเป็นต่อครั้งนะคะก็ชาร์จข้ามคืน350 บาทราคาเหมาจ่ายรอบนี้ไม่ได้ชาร์จเพราะว่าเราจะไปชาร์จที่ EV Station นะคะตัว EV Hub กันมาถึง EV Hub ที่สารพีแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะเหลือช่องว่างอยู่กี่ช่องนะมันเที่ยงพอดีนะครับก็มีรถมาชาร์จเนี่ยก่อนเราก็1คันนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 18% นะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะชาร์จกับ EV Hub เริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 18% นะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 20% กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่120กิโลวัตต์นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น159กิโลวัตต์แล้วนะครับจอรุ่นนี้นี่สะท้อนนะมองไม่ค่อยเห็นขึ้นมา160กิโลวัตต์กระแสไฟรุ่นนี้เนี่ยต้องกดที่ตรงนี้นะครับเพื่อมาดูข้อมูลกระแสไฟตอนนี้245แอมป์นะครับอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจดูข้อมูล BMS ที่ตรงนี้ได้นะครับเขาต้องการ300แอมป์นะครับที่สูงสุดที่จุดนี้จะจ่ายได้142สำหรับตู้นี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มชาร์จจาก19ขึ้นมา 23% น่ะมันจะค่อยๆขึ้นนะครับตอนแรก120 160แล้วก็ขึ้นมาจะเต็ม180กิโลวัตต์แล้วนะครับจุดนี้มีอยู่ทั้งหมด4เครื่องชาร์จนะครับจะมีรุ่นเก่าที่เป็น120กิโลวัตต์อยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วก็รุ่นใหม่ที่เป็น180กิโลวัตต์ตอนนี้ติดตั้งไว้3เครื่องนะครับเครื่องละ180กิโลวัตต์ถ้าชาร์จคู่กันเนี่ยก็หารคนละครึ่งนะครับคนละ90กิโลวัตต์เดี๋ยวเราดูว่าเราเริ่มชาร์จจาก 18% เนี่ยแล้วก็กินข้าวไปด้วยกลับมาจะได้แบตคืนมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ชาร์จมาแค่4นาที40วินาทีได้แบตเพิ่มมาเป็น 28% นะครับใช้เวลา4นาทีกว่าเนี่ยได้แบตเพิ่มมา 10% จาก19มา28นะครับแรงดันไฟ658โวลต์กระแสไฟ265แอมป์นะครับตรงนี้ถ้ากดแบตเตอรี่ก็จะกลับเข้ามาเมนูนี้แล้วก็หน้าจอเนี่ยถ้าเราเลือกให้เป็นรูปรถมันก็จะแสดงกำลังไฟกิโลวัตต์ขณะชาร์จนะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็นหน้าจอ Wallpaper ก็จะเป็นแบบนี้นะครับขณะชาร์จแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับนอกจากหน้าจอตรงกลางแล้วเนี่ยหน้าจอด้านหน้ายาวๆตรงนี้ก็แสดงกำลังไฟขณะชาร์จนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 31% หน้าจอรถเนี่ยบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ35นาทีในการชาร์จเต็ม 100% นะครับเท่าที่ผมไปลองชาร์จมาดูนะครับเวลาในการชาร์จจริงเนี่ยมันจะเร็วกว่าที่เขาบอกไว้บนหน้าจอนะครับตัวเวลาที่เขาคำนวณคร่าวๆตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีรถมาจอดชาร์จคู่กันแล้วกำลังไฟตรงนี้ลดลงเนี่ยเวลามันก็จะนานขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการคำนวณแบบเรียลไทม์เทียบกับกำลังไฟที่รับได้นะขนาดนั้นนะครับตอนนี้ข
ข้าวที่สั่งมาแล้วนะครับ ให้เช็งมาสั่งไว้ก่อน แล้วก็มาดูที่ในแอปนะครับชาร์จมาแล้ว 15 นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 63% นะครับถ้าไม่มีการดรอปกำลังไฟระหว่างชาร์จเลยเนี่ยเราจะรับ 180 กิโลวัตต์ได้ยัน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ผมไปทดสอบชาร์จกับตู้ของหัวเว่ยมาเนี่ยตอนนั้นชาร์จจาก 10 ถึง 80% ใช้เวลา 15 นาทีวันนี้เราชาร์จจาก 18 ถึงประมาณ 60% กับตู้ 180 กิโลวัตต์ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ 8% ก็ต่างกันไม่มากเลยนะ 180 กิโลวัตต์นี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับผ่านมาแค่ 16 นาทีข้าวเนี่ยเพิ่งได้เองนะครับกว่าจะกินเสร็จก็มีลุ้นนะครับเดี๋ยวอาจจะลองชาร์จเต็ม 100% ดูก็ได้นะครับแล้วก็ดูค่าชาร์จว่าเราชาร์จจาก 18 ถึง 100% เนี่ยค่าชาร์จเท่าไหร่นะครับชาร์จมา 18 นาทีแบตเตอรี่ 70% แต่ว่ากำลังไฟดรอปลงเหลือ 88 กิโลวัตต์เพราะว่ามีรถมาชาร์จคู่กันพอดีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 71% นะครับชาร์จมาแล้ว 19 นาทีมีรถมาเสียบชาร์จคู่กันพอดีนะครับกำลังไฟเลยลดลงครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ 88 กิโลวัตต์ก็ประมาณ 90 กิโลวัตต์นะครับคันละ 90 เท่ากันแต่ตอนนี้แบตเราก็เยอะแล้วพอดีนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับ72จนถึง 100% เนี่ยจะใช้เวลานานไหมอันนี้เป็นแบบชาร์จคู่กันกับรถอีก1คันแล้วด้วยนะครับก็สถานการณ์จริงนะถ้าเราไปชาร์จ EV Hub ก็อาจจะไม่ได้ชาร์จแบบคันเดียวบ่อยๆถ้าไม่ใช่ช่วงกลางคืนนะครับแบตเตอรี่ 80% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จทั้งหมด 24 นาทีช่วงตั้งแต่ 70% ขึ้นมาเนี่ยมีรถมาชาร์จคู่กันนะครับทำให้กำลังไฟดรอปลงไปเหลือประมาณ 90 กิโลวัตต์แล้วก็ตอนนี้รถคันที่มาชาร์จด้วยกันเนี่ยเขาน่าจะรับกำลังไฟน้อยลงแล้วนะครับได้ไฟกลับมาที่พันของเราเป็น 107 กิโลวัตต์จากก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายให้ดูมันเหลือประมาณ 88 กิโลวัตต์นะครับเมนูอาหารที่กินวันนี้นะครับก็มีข้าวคลุกกะปิข้าวสันคอหมูอบแล้วก็น้ำนะครับทั้งหมด 205 บาทนั่งกินในร้านติดแอร์นะครับแล้วก็กลับมาดูที่กำลังไฟที่ชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว 27 นาทีแบตเตอรี่ 87% แล้วนะครับกำลังไฟยังอยู่ที่ 107 กิโลวัตต์คือมันจะเริ่มต่ำกว่า 100 กิโลวัตต์เมื่อแบตเตอรี่เกิน 92% ขึ้นไปแล้วนะครับคันนี้เนี่ยชาร์จได้แรงมากนะครับใช้เวลาชาร์จแค่แป๊บเดียวเองกินข้าวเสร็จพอดีตอนนี้แบตเกือบ 90% แล้วนะครับนี่นะครับรถที่ชาร์จคู่กันอยู่เป็น MG ES นะครับก็รับกำลังไฟไม่ได้สูงมากเราเลยได้กำลังไฟกลับมานะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่ 90% นะครับใช้เวลาชาร์จมา 29 นาทีนะครับอันนี้ผมจะเอาของมาเก็บที่รถก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินไปเข้าห้องน้ำกับซื้อของนะเพิ่งกินข้าวเสร็จพอดีนะใช้เวลาไปประมาณ 27-28 นาทีนะครับระหว่างรออาหารแล้วก็กินข้าวเสร็จนะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จจาก 18 ถึง 100% เนี่ยทั้งหมด 38 เกือบ 39 นาทีนะครับในช่วง 70% ถึง 100% เนี่ยเราชาร์จคู่กันอยู่กับ MG ES ซึ่งช่วงที่ชาร์จถึง 70% เนี่ยมันก็เร็วมากแล้วนะครับนี่คือพอดีเลยนะครับกินข้าวเสร็จไปซื้อของเข้าห้องน้ำแบตชาร์จเต็มพอดีแล้วถ้าเดินทางต่างจังหวัดที่มี EV Hub แบบนี้นะครับก็ใช้เวลาในการชาร์จไม่นานเลยแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ขับออกมานะครับพอเราวิ่งมาได้สักพักตอนนี้แรงดันลมยางมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 43 psi นะครับแต่ว่าสังเกตว่าทุกล้อเนี่ยแรงดันลมยางเท่ากันแล้วนะครับตอนที่เราเติมเนี่ยเติมตอนที่อุณหภูมิลมยางเนี่ยใกล้เคียงกับภายนอกนะครับเพื่อให้มันได้มาตรฐานถ้าเราขับมาก่อนแล้วเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมา1แล้วเราไปเติมตอนที่ลมยางมันร้อนแปลว่าพอเราไปจอดเนี่ยแรงดันลมยางมันก็จะต่ำกว่าค่าที่เขาแนะนำนะครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะคะสังเกตช่องชาร์จของตัวเองด้วยว่าได้ถอดสายชาร์จออกแล้วถ้าไม่ถอดก็ขับออกไม่ได้แต่ก็ไม่แน่นะครับบางคันอาจจะลวนอยู่พอดีไม่ถอดสายชาร์จขับออกได้นี่คนนั้นสังเกตทั้งถอดสายชาร์จแล้วใช่ไหมแล้วก็ฝาช่องชาร์จได้ปิดแล้วด้วยผมเคยไปเจอเหมือนกันนะตู้ชาร์จมันพังอยู่แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นไรเขาบอกว่ารถขับออกไปโดยไม่ถอดสายหัวชาร์จผมก็เลยงงว่ามันทำได้ด้วยเหรอแต่ก็ตู้พังให้เห็นแล้วนะครับคือผมไม่ได้อยู่นะตอนนั้นแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ารถเสียบชาร์จไว้แล้วก็ขับออกไปเนี่ยมันดึงสายออกไปด้วยอาจจะลืมหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับอันนี้เรามากัน2คนนะใช้เวลาเข้าไปสั่งอาหารกว่าจะกินอาหารเสร็จ
ซื้อของนิดหน่อยใช้เวลาไปประมาณเกือบ40นาทีถ้าเราเดินทางกันมาแบบ4คนเนี่ยมันก็จะใช้เวลามากขึ้นอีกนะครับแล้วก็ระหว่างทางถ้าเราแวะชาร์จแบบแค่ไม่เกิน 80%เนี่ยมันก็ใช้เวลาชาร์จไม่นานนะครับเมื่อกี้เนี่ยบอกเฉพาะเวลาชาร์จแต่ลืมบอกค่าชาร์จไปนะครับค่าชาร์จจาก18ถึง 100% ทั้งหมด531 บาทนะครับอันนี้เป็นชาร์จตอนออฟพีคค่าชาร์จ 7.1 บาทนะครับวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเลขเนี่ยจะอยู่ประมาณ60ถึง65เดซิเบลนะครับเพราะว่าถนนคอนกรีตเนี่ยเวลาเราขับผ่านรอยต่อมันจะมีเสียงดังมากกว่าถนนลาดยางนะครับโดยรวมที่ผมดูตัวเลขมาก่อนหน้านี้เนี่ยหลักๆก็จะอยู่ประมาณ60หรือว่ามีต่ำกว่า60บ้างเล็กน้อยนะครับคันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังดูเสียงจะมาจากพื้นด้านล่างมากกว่านะครับถ้าความเร็วไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ถ้าขับสัก120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงลมพัดผ่านที่บริเวณกระจกด้านข้างนะครับรวมถึงแถวๆนี้นะเวลาเราใช้ความเร็วสักประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวกระจกด้านข้างเนี่ยทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับคู่หน้าเป็นกระจก2ชั้นนะครับกันเสียงที่เข้ามาจากภายนอกส่วนกระจกทางด้านหลังเป็นกระจกชั้นเดียวนะครับตอนนี้เชงกำลังจะขับแซงเฟอร์รารี่นะครับแซงในโค้งด้วยนะนี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลยแซงระหว่างโค้งบนเขาด้วยนะครับโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆ ตอนนี้นะคะที่ขึ้นลงดอยขุนตาลอยู่เนี่ยใช้เป็นโหมดกำหนดเองนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยถ้าเราเลือกเป็น driving mode ที่เขาเซตมาเนี่ยพวกสบาย eco หรือ sport เนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็ regen เนี่ยมันจะถูกฟิกซ์ไว้นะคะตอนนี้เราเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นกำหนดเองเพื่อที่จะเลือก driving mode แล้วก็เลือก regen และน้ำหนักพวงมาลัยแยกออกจากกันนะคะตอนนี้ก็ใช้เป็น regen สูงนะคะช่วงลงเขาแล้วก็ driving mode ตอนนี้เราใช้เป็นสบายประกอบหรือสปอร์ตกำหนดเองไงที่บอกว่าใช้กำหนดเองใช่ในกำหนดเองเราต้องเข้าไปดูก็จะเซตเป็นมาตรฐานไว้นะอยู่มาตรฐานถ้าอยู่มาตรฐานถ้าสบายมันคือ eco ถ้าในโหมดกำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกการรีเจนเป็นสูงไว้พวงมาลัยตั้งเป็นมาตรฐานนะครับใช่แต่ถ้าเข้าโค้งเยอะๆแบบนี้เนี่ยเลือกพวงมาลัยเป็นสปอร์ตก็จะนิ่งขึ้นกว่านะครับอีกนิดนึงแต่พอเลือกเป็นมาตรฐานเนี่ยสำหรับเชงรู้สึกว่าน้ำหนักกำลังดีนะคะพอเป็นสปอร์ตเนี่ยน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็รีเจนคันนี้เนี่ยมีให้เลือก3โหมดแล้วก็เลือกปิดได้ด้วยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสำหรับรีเจนระดับสูงสุดนะคะเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถเนี่ยจะชะลอนะคะแล้วก็อาการหน้าขมำเนี่ยค่อนข้างน้อยนะถือว่าสมูทเลยเนี่ยเดี๋ยวลองถอยเท้าออกจากคันเร่งนะนี่นะคะจะเห็นว่ามันจะค่อยๆลดความเร็วนะคะแล้วก็มันจะมีจังหวะหนืดๆเนี่ยตอนท้ายก็เหมาะกับการเพิ่มความหนักขึ้นก็เหมาะกับการลงเขาแต่ถ้าเป็นการขับในชีวิตประจำวันทั่วไปที่วิ่งบนทางราบเนี่ยเชื่อว่าโหมดเป็นเลเวลเป็นมาตรฐานเนี่ยหรือสบายเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะพอเป็นมันจะรู้สึกว่ารถมันจะยังมีความไหลๆอาการที่มันหนืดเนี่ยค่อนข้างน้อยสำหรับคันนี้นะคะ Avata 07 Max Rear Wheel Drive เนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงที่ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะคะคือส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าพื้นถนนมีคลื่นค่อนข้างใหญ่เนี่ยมันจะมีอาการเด้งนิดๆแต่ในการขับขี่เนี่ยไม่ได้รู้สึกหวาดเสียวนะคะก็รู้สึกว่ายังถือว่าทำได้ดีถ้าเทียบกับ Avata 11เนี่ยบางทีเจอคลื่นนิดหน่อยอันนั้นก็จะเด้งแล้วนะครับแต่คันนี้ต้องเจอที่มันเป็นแบบคลื่นหรือว่าเป็นพวกคอสะพานถึงจะมีอาการเด้งบ้างแค่นั้นนะครับแล้วก็ความรู้สึกทั้งที่ได้ขับขี่แล้วก็ที่ได้นั่งมานะคะ2วัน3วันเนาะวันนี้วันที่3แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารถเนี่ยค่อนข้างนุ่มกำลังดีนะคะไม่นุ่มย้วยไม่ตึงตังเหมาะกับขับทางไกลนะครับช่วงล่างแบบนุ่มกำลังดีแล้วก็เบาะนั่งสบายนะผมว่าคันนี้เบาะนั่งสบายดีตำแหน่งของหน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูได้ง่ายดีเลยนะคะเป็นไงบ้างใช้หน้าจอยาวแบบนี้เนี่ยโอเคนะเพราะว่าหลักๆเลยที่เราจะดูมันคือสุดทางขวาของหน้าจอคือตรงหน้าเราใช่ไหม
ซึ่งตัวหนังสือที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวความเร็วนะเรื่องสำคัญที่เราจะดูแล้วก็เรื่องเกียร์ก็อยู่มุมขวาบนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้านล่างก็ค่อยเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์พร้อมระยะทางถือว่าดีไซน์ user interface มาให้ใช้งานได้ง่ายนะคะเหมาะกับการขับขี่แล้วพวงมาลัยสำหรับพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานในการทำความคุ้นเคยนะคะสำหรับพวงมาลัยทรงแปดเหลี่ยมวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ความหนาของเส้นรอบวงตรงนี้เนี่ยก็มีความหนาส่วนตัวคิดว่าก็กำลังโอเคนะแต่เนื่องจากมือเล็กเนี่ยถ้าเล็กกว่านี้นึงก็กำลังดีแต่อันนี้ก็น่าจะพอดีกับคนอื่นด้วยนะคิดว่าไม่ได้อ้วนจนเกินไปเรื่องของความลึกของแป้นเบรกกับคันเร่งเนี่ยเชงว่าก็รู้สึกว่ากำลังดีนะคะตัวคันเร่งเนี่ยแป้นรองเท้าเนี่ยมันจะเป็นแบบยาวๆลงมานะมันก็ทำให้วางฝ่าเท้าเนี่ยได้เต็มฝ่าเท้าเลยเพราะฉะนั้นการกำหนดน้ำหนักกะเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ง่ายไม่ต้องเกรงฝ่าเท้าแต่ก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าวิ่งทางราบเนี่ยแล้วแบบอยู่ในจังหวะที่รถติดแล้วเราต้องถอยเท้าออกจากคันเร่งบ่อยๆเนี่ยรีเจนมันก็จะต้องหน่วงเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าการขับขี่แอบจะไม่ค่อยสมูทนิดนึงนะสำหรับคนที่นั่งผู้โดยสารด้วยแล้วก็คนขับเองก็รู้สึกนิดนึงดังนั้นเนี่ยสำหรับการวิ่งทางราบเนี่ยฉันคิดว่า Regen Mode เนี่ยเปิดเป็นโหมดมาตรฐานหรือสบายดีกว่าไม่ใช่สบายด้วยเนี่ยมันเป็นออฟปิดก็คือออฟไปเลยถ้าผมขับเนี่ยผมจะออฟนะครับชอบขับทางไกลแล้วก็ปิดรีเจนปล่อยให้รถมันไหลไปเรื่อยๆคือถ้าเราขับทางไกลเนี่ยเราอยากให้มันประหยัดนะครับตั้งเป็นออฟเลยปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆนะครับมาดูค่า CO2 ภายในห้องโดยสารหรือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพอขับทางไกลแล้วก็วันนี้ผมดูข้างนอกเนี่ยก็อากาศดีนะเลยกดเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับเลือกเป็นเครื่องหมายนี้ตัว CO2 สะสมในห้องโดยสารมันก็จะไม่เยอะนะครับอยู่ที่642 ppm ใกล้เคียงกับด้านนอกนะครับขับรถนานๆเนี่ยมากกว่า1ชั่วโมงมันจะไม่ง่วงนอนมากนะครับในคันนี้เนี่ยถ้าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเขาจะรับเข้ามาเต็มๆเลยนะครับถ้าข้างนอกมีกลิ่นแรงเนี่ยเราจะได้กลิ่นทันทีแล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับถ้ากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาคันนี้ความรู้สึกนี่คือจะรู้สึกได้ชัดเจนก็คือเขาเอาตัวอากาศภายนอกเข้ามาทีนี้ผมจะลองกดให้ดูนะพอเราเปลี่ยนเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถลมเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกเย็นกว่าเพราะว่าไม่มีอากาศภายนอกผสมเข้ามานะครับมาถึงปั๊มปตท.ที่ลำปางแล้วนะครับอยู่ข้างทางเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะครับเดี๋ยวตรงจุดนี้จะเปลี่ยนให้เชงไปลองนั่งทางด้านหลังที่นี่มีจุดชาร์จของ EV Station ด้วยนะครับเป็นตู้รุ่นใหม่180 กิโลวัตต์มาตั้งให้ชาร์จแล้วนะครับก่อนหน้านี้นี่ยังไม่มีนะสำหรับที่จุดนี้นะครับเรามานั่งที่เบาะโดยสารครึ่งหลังกันบ้างนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือตัวเบาะเนี่ยมีที่วางศีรษะหรือ headrest นะคะซึ่งตรงนี้จะมีปุ่มให้กดนะคะกดแล้วก็เลื่อนขึ้นลงได้ทีนี้ลองปรับดูแล้วเมื่อกี้มันไม่ค่อยพอดีนะก็เลยมีตัวช่วยนะคะมาเพิ่มเป็นตัวหมอนหนุนรองนะคะของโจว่าอันนี้พอลองใส่เข้าไปแล้วเนี่ยช่องว่างระหว่างคอเนี่ยกับตัวเบาะเนี่ยก็แนบพอดีเลยนะคะจะเห็นว่าก็เดี๋ยวลองดูว่านั่งยาวๆเนี่ยนั่งด้วยนอนด้วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะมานั่งในห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยก็รู้สึกว่ากว้างขวางดีเลยนะคะตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเป็นระบบไฟฟ้าได้นะคะปรับเอนได้โดยการปรับเนี่ยแผงการปรับจะอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีการปรับเอนทางฝั่งนี้นะคะสำหรับเบาะซ้ายตรงนี้เบาะขวาการปรับเอนตัวเบาะเนี่ยจะทำตรงนี้นะคะที่ตรงคอนโซลกลางก็ตรงนี้จะเป็นปรับเอนลงไปนะคะพอกดปุ๊บเนี่ยตัวเบาะก็จะค่อยๆเอนลงนะคะถ้าต้องการให้ปรับตั้งขึ้นมาก็กดเป็นปุ่มนี้ลักษณะเดียวกันนะคะก็จะมีอันนี้เหมือนกันเลยนะแต่อันนี้จะเป็นสำหรับเบาะทางขวาอันนี้เบาะทางซ้ายเบาะอุ่นนะคะกดได้แล้วก็ปรับตัวนี้นะคะเป็นการปรับม่านไฟฟ้าในตัวนี้ซึ่งพอลองกดปุ่มดูแล้วว่ามันจะมีดีเลย์ในการกดนิดนึงนะคะพอเรากดแล้วเนี่ยตัวม่านจะทำงานตามแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับเลื่อนตัวเบาะของผู้โดยสารด้านหน้านะคะกรณีที่เรานั่งอยู่ด้านหลังไม่มีคนด้านหน้าหรือต้องการที่จะปรับเพิ่มหรือลดพื้นที่ตรงนี้นะคะก็กดได้เลยนี่อันนี้
ปรับให้เขาเลื่อนเข้ามาหรือปรับให้ขยับหน้าขึ้นไปตัวปุ่มเนี่ยจะต้องกดให้โดนตรงกลางนิดนึงนะคะไม่งั้นบางทีมันจะไม่ทำงานแล้วก็มีดีเลย์นิดหน่อยก็โอเคนะตรงนี้มีช่องวางแก้วน้ำมาให้2ช่องห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีตำแหน่งของแอร์เนี่ยให้นะคะอยู่ที่คอนโซลกลางแยกกันซ้ายขวานะคะตำแหน่งแอร์จะมีเท่านี้เลยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยของตัวด้านหลังของเบาะครึ่งหน้านะคะเขาดีไซน์มาให้มีความแบนราบตรงนี้นะเพื่อที่ว่าคุณสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมเนี่ยมาติดตั้งแล้วก็สามารถที่จะวางตัว iPad ไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะนี่มันจะพอดีอย่างนี้นะคะเพราะว่าดีไซน์ตรงเนี้ยมันดีไซน์มาให้มีความแบนราบเป็นวางอย่างนี้ได้แล้วก็มีช่องเก็บเอกสารเล็กน้อยนะคะให้ทั้ง2ฝั่งเลยตรงนี้เนี่ยเป็นช่องสำหรับเก็บของแล้วก็มีช่องชาร์จด้วยนะคะเป็นช่องชาร์จ USB-C 1 ช่องพื้นที่วางเท้าเนี่ยถือว่ากว้างขวางเลยนะคะแล้วก็สำหรับคนตัวเล็กเนี่ยพอนั่งดูแล้วเนี่ยเท้าเนี่ยก็สามารถที่จะวางแนบสนิทไปกับพื้นรถได้ที่ประตูรถนะคะตรงนี้เป็นปุ่มเพื่อที่จะเปิดออกไปนะคะแล้วก็กดปุ๊บเปิดประตูดันออกไปหรือเวลาจะปิดเนี่ยก็คือเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงเข้าหาตัวตำแหน่งลำโพงนะคะอันนี้เปิดปิดตัวกระจกรถแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยสามารถที่จะใส่ขวดน้ำไซส์มาตรฐานนะคะ5-600 ml ได้แล้วก็จะเหลือที่นิดหน่อยและเนื่องจากคันนี้เนี่ยประตูเป็นการลักษณะของการปุ่มไฟฟ้านะคะกรณีฉุกเฉินที่ปุ่มไฟฟ้าไม่ทำงานนะคะแล้วจำเป็นจะต้องเปิดรถเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะคะเขียนว่า exit แล้วตอนนี้นะคะเชงก็ปรับเบาะเอนไฟฟ้าส่วนของเชงเนี่ยเป็นเอนสุดแล้วนะคะส่วนนี้จะปรับตั้งขึ้นมาสุดเนี่ยจะพอเห็นความแตกต่างอยู่นะตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะคาดเบลเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะเดี๋ยวจะนั่งสักอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงว่านั่งด้านหลังเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะเห็นว่าระยะเนี่ยจากศีรษะเนี่ยไปที่เพดานเนี่ยยังเหลือเยอะพอสมควรเลยนะคะอันนี้ก็ถ้าเทียบเนี่ยก็คือเชงสูง152เซนคิดว่าคนที่สูงกว่านี้เนี่ยก็ไม่น่าเป็นปัญหานะจากปั๊มปตทที่สารพีขับมาถึงจุดนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% นะครับจุดล่าสุดที่เราชาร์จเต็ม 100% มาขับมาได้ระยะทาง 68.7 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็อีก1เมนูที่ผมยังไม่ได้ให้ดูนะคันนี้มีเสียงจำลองภายนอกนะครับเวลาที่ขับความเร็วต่ำรวมทั้งภายในห้องโดยสารก็มีเสียงสังเคราะห์นะครับเลือกได้นะครับปิดเสียงมีจำลองเสียงเครื่องแบบ V6 V8 แล้วก็ V12 และที่บรรทัดถัดมานะครับสัญญาณเตือนคนภายนอกขณะขับขี่ที่ความเร็วต่ำก็จะมีปิดเสียงสายลม Star Ocean ลองดูสายลมนะครับเป็นเหมือนเสียงเครื่องแล้วก็มีลมพัดเสียงแบบ Star นะครับแบบโอเชียนนะครับส่วนเสียงสังเคราะห์เครื่องยนต์นะครับV6 นะครับV8 แล้วก็ V12 เดี๋ยวผมเลือกไว้เป็นแบบโอเชียนนะครับแล้วเราขับออกจากจุดนี้มันก็จะเป็นเสียงหนีเบาๆนะครับอยู่ทางด้านนอกนะที่ความเร็วต่ำกว่า30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเช่นช่วงขับในซอยนะมีคนเดินอยากจะให้คนเดินถนนได้ยินว่ามีรถขับมานะครับแล้วก็เสียงสังเคราะห์ตอนนี้ผมเลือกเป็น V12 นะครับเดี๋ยวลองเร่งแบบแรงๆก็พอได้นะครับเผื่อว่าเอาไว้สนุกช่วงขับทางไกลกลางคืนแบบว่าเบื่อก็เปิดเสียงขึ้นมาเล่นวันที่ขับมาเนี่ยผมก็ลืมเปิดให้ดูนะเพราะว่าเมนูในการปรับเสียงตัวนี้เนี่ยมันจะมาอยู่ในโหมดเสียงนะครับแล้วก็กดปรับมาที่การปรับเอฟเฟกต์เสียงผมชอบเมนูของคันนี้ตรงที่ว่าเวลาเรากลับออกมาหน้าโฮมนะครับแล้วเรากด
กลับเข้ามาที่เมนู setting รถเนี่ยเขาจะจำนะครับอยู่ที่เมนูนี้ตลอดบางคันเนี่ยพอเรากดกลับเข้ามามันจะไปเริ่มอยู่เมนูด้านบนนะครับแล้วเราก็ต้องสไลด์กลับมาหาเมนูที่เราต้องการแต่คันนี้เนี่ยเขาจะจำไว้เลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้อยู่หน้าจอนะครับชื่อเมนูกดกลับออกมาโฮมกดกลับมาใหม่ก็อยู่หน้านี้นะครับตัวเสียงจำลองน่าจะดังเข้าไปให้ได้ยินอยู่นะครับในไม้เนี่ยช่วงที่เร่งความเร็วมาถึงที่เถิดแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 61% กับระยะทาง 162 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับขับมาด้วยความเร็วประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้าเราขับออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะแบบชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% มาถึงจุดนี้แบตก็น่าจะต่ำกว่านี้อีกประมาณ 4-5% นะครับอาจจะเหลือสักประมาณ 55-56%วันนี้เราชาร์จเต็มร้อยมาจากปตท.ที่สารพีนะครับก็เลยเหลือเปอร์เซ็นต์แบตมากกว่าถ้าเราเทียบจากขับออกมาจากในเมืองนะครับแถวๆโรงแรมที่ผมพักนะถ้าจุดนั้นเนี่ยขับมาถึงจุดนี้คิดว่าแบตน่าจะเหลือสักประมาณ 56% นะครับที่เถิดเนี่ยตอนนี้ก็ทำถนนใหม่อยู่นะครับจากตอนแรกทำอยู่ทางนู้นแล้วก็ทำเข้ามาใกล้ๆบริเวณแถวๆปั๊มที่เราจะชาร์จกันประจำนะครับปั๊ม PT แล้วก็ปั๊มปตท EV Station นะครับมาถึงปั๊มปตทที่ตากไม้งามแล้วนะครับขับมาถึงที่นี่แบตเหลือ 41% นะครับจุดนี้เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองถามดูว่าเชงนั่งข้างหลังเป็นยังไงบ้างนั่งข้างหลังมาได้2ชั่วโมงนะคะนอนส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าก็สบายดีนะคะคันนี้แล้วก็พอมีตัวหมอนรองเนี่ยมันก็พอดีกับศีรษะมากขึ้นนะเพราะว่าพอตัวเล็กเนี่ยตัว headrest เนี่ยมันเลื่อนลงมาแล้วยังไม่พอดีก็โดยรวมก็โอเควันนี้อากาศภายนอกนี่ประมาณ34 องศา34 องศาก็ร้อนระดับหนึ่งนะคะพอปิดม่านไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ข้างหลังรู้สึกว่าเย็นสบายกำลังโอเคแม้ว่าจะมีช่องแอร์เนี่ยสำหรับผู้โดยสารทางซ้ายเนี่ยก็คือช่องเดียวนะคือตรงกลางเนี่ยแหละไม่ได้มีช่องที่ตัวเสา B โดยรวมก็โอเคอยู่นะช่วงที่นั่งมาเนี่ยก็ลำปางมาตากก็มีทางคดเคี้ยวบ้างนะคะนั่งแล้วรู้สึกมึนไหมไม่มีนะส่วนตัวก็นั่งด้านหลังรู้สึกว่าก็โอเคไม่ได้มีอาการแบบว่าเด้งมากๆหรือว่านั่งแล้วมึนศีรษะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะวัด507แล้วก็ปกติเนี่ยในการเดินทางเนี่ยจะมีผู้โดยสารด้านหลังด้วยเนี่ยก็อย่าลืมชวนกันมาทดลองขับแล้วก็ลองนั่งจริงๆดูนะคะเพราะว่าสรีระแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันที่ปั๊มนี้เนี่ยพื้นค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็ผมลองวัดระยะจากพื้นขึ้นมาถึงบริเวณจุดนี้นะครับจะอยู่ประมาณ19เซนติเมตรแล้วก็ด้านใต้เนี่ยถึงแบตเตอรี่อยู่ประมาณ16เซนติเมตรนะครับจุดที่ต่ำๆเลยนะครับก็จะเป็นบริเวณจุดนี้ประมาณ 14.5 เซนติเมตรด้านหลังที่จุดนี้21เซนนะครับบริเวณตรงนี้แล้วก็พอบรรทุกหนักมาเนี่ยด้านท้ายเนี่ยมันจะต่ำลงนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันจะเชิดขึ้นเล็กน้อยวัดผ่ากลางล้อขึ้นไปนะครับบริเวณโลโก้แล้วก็เทียบกับตรงปลายตรงนี้ด้านหน้าเนี่ย83เซนนะครับส่วนด้านหลังอยู่ที่82เซนติเมตรนะครับและเมื่อวานที่ไปขับโดนฝนมานะครับรถเนี่ยค่อนข้างเลอะเลยนะพวกฝุ่นตรงนี้นะครับเราก็ดูที่ด้านในคือถ้ามันเลอะขนาดนี้นะครับด้านในเนี่ยมันจะเปื้อนทีนี้ก็ต้องระวังเวลาเราขึ้นลงรถนะครับตรงนี้ขาเราอาจจะมาถูนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยก็คือที่ประตูด้านหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับก็มันก็จะเปื้อนยาวมาถึงบริเวณจุดนี้นะบริเวณนี้นะครับที่พวกน้ำมันเข้ามาแล้วก็ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยถ้าเรามาเปิดเอาของขึ้นลงอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมเอาพวกกระเป๋าขึ้นรถนะครับเราก็จะมายืนชิดอยู่ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยบริเวณนี้มันก็จะเปื้อนพวกกางเกงเราได้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะแวะชาร์จแบตที่กำแพงเพชรนะครับที่ครัวลูกแม่อู๊ดคลองขลุงก็ชาร์จแบตที่จุดนั้นแล้วก็กินข้าวไปด้วยเลยนะครับคิดว่าไปถึงแบตน่าจะเหลือสักประมาณอาจจะ 10% นะระยะทางจากจุดนี้ไป107กิโลเมตรนะครับกับแบตที่เหลือ 40% ตอนนี้
ถ้า 1% วิ่งได้ประมาณ4กิโลเมตรเนี่ยมันก็จะใช้30%นิดๆนะครับ30กว่าแล้วก็ตัว Apple CarPlay ที่ผมใช้งานมาตั้งแต่วันแรกนะครับเขาคอนเน็กกันได้ดีนะกับมือถือเวลาเราเดินไปห้องน้ำไปซื้อของแล้วกลับมาที่รถเนี่ยคอนเน็กกันง่ายๆเลยนะครับช่วงที่รถติดไฟแดงนะครับบริเวณแยกที่จะเข้าเมืองตากเนี่ยผมถ่ายให้ดูที่จอนี้นะให้ดูภาพจำลองนะครับบริเวณด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นโค้งออกไปนิดนึงในภาพตรงนี้ก็โค้งออกไปนิดนึงให้เหมือนกันนะครับตรงจุดนี้ด้านหน้าเนี่ยมีรถวิ่งจากแยกทางขวามือมาอยู่นะครับในกล้องเขาก็จำลองภาพขึ้นมานะครับทางนู้นวิ่งตัดไปทางซ้ายนะครับแล้วก็มีคนเดินอยู่ทางด้านหน้ารถเราเขาเห็นไปถึงเส้นด้านหน้านู้นด้วยนะครับตอนนี้คนเดินเข้ามาใกล้รถนะรถก็มีเสียงเตือนนะครับอากาศภายนอกวันนี้ร้อนเลยนะครับช่วงกลางวันตอนนี้5 โมงครึ่งอุณหภูมิภายนอก35 องศานะครับแล้วก็เวลาที่มีเสียงเตือนจากกล้องเนี่ยเราสามารถกดปิดที่ตรงนี้ได้นะครับกดปิดเสียงเตือนได้ที่ตรงนี้มาถึงคลองขลุงแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นปั๊มบางจากคลองขลุงมีจุดชาร์จของ Spark EV แล้วก็ PEA 50 กิโลวัตต์นะครับร้านอาหารครัวลูกแม่อู๊ดอยู่ติดกันเลยนะครับจุดนี้เนี่ยก็จะแวะชาร์จแล้วก็กินข้าวเรากลับรถไปแค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็เวลาชาร์จเสร็จออกมาจากปั๊มขับไปไม่ไกลก็มีจุดกลับรถตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับขับผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีจุดชาร์จเหมือนกันแต่ว่ารถก็ชาร์จเต็มเลยนะบางจุดเนี่ยเราอาจจะกลับรถไปชาร์จก็ได้นะครับถ้ามันกลับไปแล้วก็กลับมาเนี่ยระยะกลับรถไม่ไกลพอกลับรถมาแล้วนะครับเนี่ยปั๊มอยู่แค่ตรงนี้เองประมาณ300 เมตรนะผมว่าระยะจากจุดกลับรถนะครับด้านขวานะครับจะเป็นตู้ชาร์จของ PEA แล้วก็ตัวนี้ Spark EV 180 กิโลวัตต์นะครับ Neta เขาชาร์จอยู่กับตู้50 กิโลวัตต์เพราะว่ารับกำลังไฟได้ไม่แรงแล้วก็ของ PEA เนี่ย 5.9 บาทนะครับถูกกว่าด้วยผมชาร์จหัวฝั่งขวาดีกว่าสายน่าจะเสียบได้ง่ายกว่านะครับตรงนี้ไม่ได้เปิดใช้ระบบช่วยจอดนะครับถ้าเราเปิดขึ้นมาตรงนี้ทำไหมแต่ว่ามันหลายจุดมากเลยจะเลือกถูกไหมผมเลือกเป็นจุดนี้ดูแล้วกันแล้วก็เริ่มจอดพอมันหลายๆช่องเนี่ยกลัวเลือกผิดโอเคถูกช่องนะครับแล้วก็ไวด้วยนะเพราะว่าผมตั้งลำไว้นิดนึงแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับตรงเป๊ะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% นะครับแต่ถ้าวันนี้ชาร์จเต็ม 100% มาจากโรงแรมมาถึงจุดนี้อาจจะเหลือแบตสักประมาณ 10% ก็ได้นะครับความเร็วที่ใช้วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ระยะทางที่เราขับมาจากปตท.สารพี 360.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวพอกินข้าวแล้วก็ชาร์จเสร็จเนี่ยผมจะเปิดไลฟ์ทาง YouTube สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube ได้เลยนะครับกดไปที่เมนูไลฟ์นะครับแล้วก็เลือกดูรุ่นนี้ได้เลยครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 16% นะครับอันนี้เวลาเริ่มนับแล้วเขาก็บอกด้วยนะครับชาร์จถึง 100% เนี่ยประมาณ32 นาทีนะครับอันนี้เวลาประมาณการจากแบตเตอรี่ 16 ถึง 100% ตู้ของ Spark เนี่ยเราสามารถใช้แอปของ Level Charger ได้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมกำลังใช้แอป Level Charger เพื่อชาร์จกับตู้ Spark ข้อดีคือเราสามารถผูกบัตรเครดิตจ่ายผ่านบัตรได้โดยตรงนะครับแต่ถ้าเป็นแอปของ Spark เขาเนี่ยเราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนก็คืออาจจะหักจากบัตรเครดิตก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดดูข้อมูลตอนนี้กำลังไฟเข้า100 กิโลวัตต์นะครับต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับแรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้นตอนนี้กำลังไฟอยู่ที่139 กิโลวัตต์แล้วนะครับแรงดันไฟ644โวลต์กระแสไฟ279แอมป์ตู้นี้จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดที่400แอมป์นะครับขึ้นมา180 กิโลวัตต์เต็มแล้วนะถ้าไม่ได้มีรถมาแชร์กันชาร์จเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เวลาชาร์จเร็วกว่าที่เชียงใหม่เราใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด39 นาทีนะครับก็แบตเตอรี่ใกล้เคียงกันนะอันนั้นประมาณ 18% ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะครับมาเชียงใหม่รอบนี้เนี่ยเจอฝนตกแล้วก็วันนี้มาเจอฝนตกที่คลองขลุงนะครับกำแพงเพชรเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวนะครับอยู่
ด้านข้างของปั๊มนี้เองมาด้านข้างปั๊มครัวลูกแม่อูนนะครับ วันนี้มีคนมากินเยอะอยู่นะ เมื่อกี้เราได้ทำการโทรสั่งไว้ก่อนแล้วนะครับ น่าจะได้กินเร็วอยู่ อาหารมาครบแล้วนะครับ เราสั่งไว้ก่อนมาถึงแป๊บหนึ่งและมาดูที่เราชาร์จแบตอยู่นะครับ10 นาทีตอนนี้แบตเพิ่มมาแล้ว 30% นะครับข้าวเนี่ยเพิ่งมาเองนะน่าจะได้ชาร์จเต็ม 100% พอดีนะครับร้านนี้เนี่ยถ้าใครผ่านมาทางนี้แนะนำเลยนะครับอาหารอร่อยทุกเมนูนะไม่ผิดหวังนะครับถ้ามาที่นี่อันนี้นะครับหมูทอดกระเทียมแล้วก็ต้มยำนะครับส่วนเชงกินข้าวราดผัดผักรวมจริงๆเมนูเขาเยอะมากนะคะโดยเฉพาะเมนูปลาด้วยใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูใน Google Map ได้นะเสิร์ชว่าครัวลูกแม่อูใช่ครับเนี่ยมันก็เป็นระยะที่จะมาชาร์จแบตพอดีเลยนะครับถ้าขับมาจากกรุงเทพรถที่วิ่งได้ระยะไกลๆหน่อยเนี่ยขับเลย EV Hub ที่กำแพงเพชรมาชาร์จจุดนี้ก็ได้ EV Hub เนี่ยดีตรงที่หัวชาร์จเยอะนะครับแต่ว่าร้านอาหารมีอยู่ร้านเดียวโอเคเดี๋ยวเรารีบกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวไลฟ์นะครับผ่านไป24 นาทีแบตเตอรี่ 90% แล้วนะครับนี่เร็วมากเลยนะแล้วมันก็จะเริ่มช้าจริงๆช่วงประมาณ 95% นะครับ 95-96% เนี่ยกำลังไฟอาจจะดรอปลงเหลือประมาณสัก12 กิโลวัตต์แต่เหลือ12 กิโลวัตต์แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 95-96 จนถึง 100% กลับมาที่รถแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ 99% ละเดี๋ยวก็ชาร์จเสร็จแล้วนะครับในรถเนี่ยตอนนี้บอกว่าอีกประมาณ 6-7 นาทีแต่ว่าชาร์จจริงอ่ะอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะเร็วกว่าเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขเดียวกันในรถนะครับในรถก็จะบอกประมาณ5 นาทีตัวเวลาที่เหลือเนี่ยในรถเขาจะส่งค่ามาให้ที่ตู้นะครับตู้ถึงสามารถบอกได้ว่าจะใช้เวลาอีกประมาณกี่นาทีถึงจะชาร์จเต็มนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่14 กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 99% ช้านิดนึงถ้าประมาณ10 กว่ากิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวดูนะมันจะประมาณที่ผมบอกหรือเปล่าหรือว่าจะเกิน33 นาทีค่าชาร์จตอนนี้อยู่ที่ประมาณ605 บาทนะครับก็จะสูงกว่า EV Station นิดนึงเพราะว่าอันนั้น 7.1 อันนี้ 7.9 บาทนะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด33 นาที54 วินาทีนะครับก็ประมาณ34 นาทีในการชาร์จจาก16 ถึง 100% กับตู้180 กิโลวัตต์นะครับค่าชาร์จอยู่ที่606 บาทนะครับค่าไฟหน่วยละ 7.9 บาทกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 27% ชาร์จเต็ม 100% มาจากคลองขลุงนะครับเราใช้ไปทั้งหมด 73% กับระยะทาง 318.9 กิโลเมตรก็ปัดขึ้นเป็น 319 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับใช้ไป 73% หารกับระยะทาง 319 กิโลเมตรแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่อยู่ในช่วง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหลังจากที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากคลองขลุงเนี่ยสามารถกดดูช่วงที่พาขับไลฟ์ได้เลยนะครับไลฟ์อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งหลังจากปิดไลฟ์ไปความเร็วที่ใช้คือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับจนขับมาถึงที่กรุงเทพนี้ก็คร่าวๆนะครับคันนี้เนี่ยถ้าใช้ความเร็วอยู่ประมาณ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันสามารถขับได้ระยะทาง400 กิโลเมตรแน่ๆนะครับที่ขับมาวันนี้เนี่ยบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมนะครับถ้าขับคนเดียวก็อาจจะประหยัดกว่านี้อีกนิดนึงด้วยนะแล้วก็ในการชาร์จนะครับเรียกว่าใช้เวลาชาร์จไม่นานเลยนะครับถ้าไม่ได้ชาร์จเต็ม 100% ชาร์จสักแค่ 80-90% เนี่ยใช้เวลาชาร์จไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับระยะทางทั้งหมดในทริปนี้ 1,740 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตร
มาดูการมิเรอร์หน้าจอด้วยแอป Avatar Link นะครับกดเข้าที่แอป Avatar Link อันนี้ผมเอา iPad กับตัวรถเนี่ย connect กันไว้แล้วนะครับเมื่อเปิดเข้ามาเนี่ยจะเห็นมีรูปนิ้วชี้อยู่ตรงนี้สำหรับ Avatar Link ถ้าเป็น iOS จะใช้ได้เฉพาะใน iPad นะครับส่วน Android เนี่ยใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตเราสามารถตั้งค่าการปรับอากาศปรับเบาะนั่งนะครับแล้วก็ควบคุมระบบไฟฟ้าพวกแสง Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะครับปรับความสว่างปรับเรื่องของรูปแบบของ Ambient Light นะครับการปรับเบาะนั่งนะครับแล้วก็ปรับเกี่ยวกับอุณหภูมิครับระบบอากาศภายในห้องโดยสารก็คือแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไว้ให้ผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถปรับเรื่องอุณหภูมิได้สะดวกนะครับทีนี้มาดูการมิเรอร์วิธีมิเรอร์ก็คือกดที่รูปนิ้วชี้ตรงนี้นะครับที่ iPad เนี่ยก็จะมีข้อความขึ้นมาเริ่มถ่ายทอดหรือ cast นั่นเองนะครับเราก็กดเริ่มถ่ายทอดภาพหน้าจอจาก iPad ก็จะขึ้นมาบนจอกลางของรถแล้วนะครับคราวนี้เราก็ออกไปใช้พวกแอปอื่นๆได้เลยนะครับภาพก็จะขึ้นมาบนหน้าจอกลางกดให้เต็มหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ภาพที่แคสมาเนี่ยความละเอียดมันจะน้อยกว่าบนหน้าจอ iPad นะครับถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าภาพมันเหมือนถูกนำมาขยายนะครับเราก็สามารถเปิด YouTube หรือว่าแอปอื่นๆให้มิเรอร์ขึ้นมาบนหน้าจอกลางของรถได้เลยนะครับอันนี้กลับมาที่แอป Avatar Link แล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเรากลับออกมาหน้าหลักของ Avatar Link ในรถก็จะเป็นรูปนี้นะครับถ้าเราต้องการ Connect เพิ่มอีกเครื่องก็กดที่ตรงนี้พอเราโหลดแอป Avatar Link ในมือถือก็มาสแกนที่ตัวนี้นะครับเครื่องมือถือของเรากับรถก็จะ Connect กันแล้วก็ถ้าต้องการยกเลิกหรือเปลี่ยนเครื่องนะครับให้กดที่ตรงนี้การจัดการอุปกรณ์นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่ายกเลิกถ้าเรายกเลิกเนี่ยก็จะลบ iPad เครื่องนี้ออกไปนะครับมาดูที่หน้าจอ Home แล้วก็การตั้งค่าปุ่มลัดต่างๆนะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่ 1เราตั้งหน้าจอ Home เนี่ยให้เป็นรูปรถของเราสามารถควบคุมพวกการเปิดปิดฝาช่องชาร์จนะครับการปรับตัวม่านบังแดดด้านบนตรงนี้แล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็เวลาที่เราไปชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้จะมีบอกกำลังไฟนะครับเปอร์เซ็นต์แบตกระแสไฟมีบอกอยู่ตรงนี้ด้วยเลยนะครับนอกจากจอยาวด้านบนแล้วก็ถ้าอยู่หน้านี้นะครับเราสามารถสไลด์ด้านขวาตรงนี้ออกมาได้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มลัดอยู่ทางนี้เหมือนกันนะครับเราสามารถกดแก้ไขตรงนี้แล้วก็เอาเมนูต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยคันนี้ให้มาเยอะเลยนะครับผมชอบตรงนี้แหละมีพวกปุ่มลัดต่างๆให้เราเลือกมาใส่หน้านี้ไว้มันทำให้ใช้งานง่ายเวลาที่ขับนะครับเราอยากจะเปิดเป็นรูปรถแบบนี้ไว้ก็ได้แล้วก็เอาปุ่มลัดมาไว้ทางนี้หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับสไลด์ตรงนี้ลงมาอันนี้ก็จะมีปุ่มลัดต่างๆนะครับเปิดปิด Ambient Light ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ปรับแสงของหน้าจอนะครับที่ตรงนี้ถ้าเราเลือกว่า Wallpaper มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น Wallpaper แล้วก็มีปุ่มลัดต่างๆขึ้นมาตรงนี้ถ้าต้องการใช้งานฟังก์ชันต่างๆอย่างเช่นโหมดแคมปิ้งกดเปิดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับอันนี้สะดวกดีนะครับทำมาแบบนี้เนี่ยเป็นคนขับก็กดใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายกดม่านบังแดดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยที่ตรงนี้กดเพื่อเปิดกดเพื่อหยุดกดเปิดปิดฝาช่องชาร์จที่ตำแหน่งตรงนี้ก็ได้นะครับที่มันเป็นสีเขียวคือช่องชาร์จเปิดอยู่แล้วก็ถ้าปิดลงแล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับสามารถกดทีเดียวเปิดหน้าต่างทุกบานหรือว่ากดตรงนี้เปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับฝาท้ายเปิดอยู่จะเป็นสีเขียวแบบนี้กด1ครั้งฝาท้ายก็จะปิดนะครับแล้วก็เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ทางนี้ก็ได้แล้วก็เรื่องไฟนะครับปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยเลือกเสียงสังเคราะห์นะครับเสียงที่จะดังอยู่ภายในห้องโดยสาร V6 V8 V12 แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมปรับแอร์ลงก่อนนะครับเมื่อกี้พอเราเปลี่ยนเป็นโหมดแคมปิ้งเนี่ยเขาปรับแอร์ขึ้นนะการตั้งค่าปุ่มลัดพวกนี้นะครับให้กดค้างไว้ที่บริเวณหน้าจอมันจะเป็นสัญลักษณ์ลบขึ้นมานะครับถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยก็กดลบถ้าต้องการเพิ่มก็เลือกเข้ามาตรงเมนูที่เขียนว่าเพิ่มนะครับเมนูมันจะเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะครับที่เมื่อกี้ผมสไลด์มาเดี๋ยวจะเลือกให้ดูนะครับ
ถึงแม้จะอยู่หน้านี้นะครับเราก็สไลด์ตรงนี้เพิ่มออกมาได้เหมือนกันนะเนี่ยครับเขามีปุ่มลัดเนี่ยให้ใช้งานสะดวกดี หรือว่าเราไม่อยากเห็นพวกปุ่มลัดต่างๆละมันดูรกไปหน่อยก็แค่กดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปตาเขาก็ปิดไปละเราก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนวอลเปเปอร์ที่ต้องการได้นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนรูปพื้นหลังเป็นรูปอื่นๆนอกจากที่รถให้มาเนี่ยก็เอารูปใส่แฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็เอามาเสียบเข้าที่ตัวรถบริเวณคอนโซลด้านล่างนี้นะครับก็จะสามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์เป็นรูปอื่นๆที่เราต้องการได้ละแล้วก็การตั้งค่าหน้าจอด้านหน้านะครับกดที่ตรงนี้การปรับแต่งหน้าจอระยะไกลนะครับสามารถเลือกได้นะครับอันนี้การตั้งค่าข้อมูลการขับขี่จะเป็นข้อมูลทางด้านขวาบริเวณตรงนั้นนะครับที่เป็นรูปจำลองรถรอบๆคันของเราถ้าเปิดไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะปิดไปนะกดเข้ามาใหม่นะครับต้องการให้มีแผนที่นำทางอยู่ด้วยบนหน้าจอก็สามารถตั้งได้แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องวิดเจ็ตนะครับกดมาที่เมนูนี้เนี่ยก็จะมีเมนูที่เราสามารถเพิ่มขึ้นไปได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเอาเรื่องแรงดันลมยางไว้ทางด้านบนนะครับเราสามารถขยับเลื่อนได้นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนตำแหน่งกันข้อมูลหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับสำหรับวิดเจ็ตเนี่ยมีกำลังไฟการใช้พลังงานเฉลี่ยนะครับระยะทางแรงดันลมยางอุณหภูมิภายนอกพวกมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็เวลามีเป็นแบบดิจิตอลแล้วก็มีเป็นแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็มีเข็มทิศด้วยเมื่อตั้งเสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จนะครับอันนี้เป็นอันเรียบร้อยเมนูเขาให้มาเยอะเลยนะครับแม้เรื่องการเปลี่ยนทีมเนี่ยก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับกลางวันหรือว่ากลางคืนก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ในหน้าจอของรถอวตารนะครับมาดูที่ระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูที่ Moose Hotel เนี่ยเวลาที่เราเลือกตำแหน่งเข้าจอดมันจะมีให้ปรับตรงนี้ได้นะครับซ้ายกลางขวาอันนี้ก็คือเวลาเข้าช่องจอดเนี่ยจะให้มันอยู่ตรงกลางช่องจอดหรือจะชิดมาทางซ้ายหรือว่าจะชิดไปทางขวานะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกให้เป็นชิดทางด้านซ้ายให้ดูนะครับกดเริ่มจอดรถอันนี้คือแบบที่เราอยู่บนรถนะครับเราสามารถกดอันซ้ายสุดแล้วก็ลงจากรถก็จะจอดเองได้เหมือนกันเหมือนที่ได้ทดสอบให้ดูนะครับเราเลือกเป็นให้จอดชิดทางด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวลองดูนะเขาจะจอดชิดเส้นทางด้านซ้ายบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับจะเห็นว่ามันจะชิดมาทางด้านซ้ายคราวนี้ออกจากช่องจอดนะครับผมให้ออกแบบตรงออกก่อนนะครับแล้วเราจะถอยเข้าใหม่ให้ไปอยู่ตรงกลางนะครับคราวนี้ถอยเข้าแบบตรงกลางนะครับตรงนี้เลือกเป็นตรงกลางไว้แล้วก็เริ่มจอดรถรอบนี้ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับตรงนี้ก็ดีเลยนะครับเราสามารถเซตได้หลายแบบทั้งเรื่องความเร็วทั้งเรื่องเสียงแจ้งเตือนนะครับรวมถึงออกซ้ายออกตรงออกขวาเซตได้หมดเลยนะครับสำหรับระบบช่วยจอดที่ให้มาไวเลสชาร์เจอร์คันนี้สเปคเคลมมาที่50วัตต์นะครับทดสอบดูเนี่ยก็ได้ใกล้เคียงเลยนะครับ 49.6 วัตต์สำหรับการใช้งานไวเลสชาร์เจอร์เนี่ยจะได้กำลังไฟที่ดีมือถือจะต้องวางอยู่ตำแหน่งตรงกลางแบบนี้นะครับแต่ถ้าขับรถไปแล้วเนี่ยมีการตกหลุมนะครับหรือสั่นมือถือมันขยับกำลังไฟมันจะลดลงนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูถ้าเราวางไม่ตรงเนี่ยมันก็จะลดลงมาแล้วนะครับหรือว่าเราเอามาวางมือถือไว้แบบไม่ได้อยู่ตำแหน่งกลางเนี่ยไฟที่จ่ายมันก็จะลดลงนะครับถ้าเป็นรถที่จะสามารถชาร์จไวเลสได้ดีๆเนี่ยอย่างน้อยจะต้องบล็อกให้มือถือไม่ขยับไปมานะครับอันนี้เขาก็ทำมากันลื่นในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่าทำเป็นช่องแบบกว้างๆให้วางได้สะดวกนะครับบางคนอาจจะสงสัยทำไมชาร์จไวเลสได้มันไม่แรงก็คือถ้าบางทีเราวางมือถือแบบเนี้ยกำลังไฟมันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับอันนี้ยังพอได้อยู่นะสมมุติว่าวางมาขอบๆนะครับเนี่ยลดลงมาเหลือ11วัตต์
แต่สำหรับ iPhone นะครับ iPhone Samsung ชาร์จไวเลสมันก็จะอยู่แค่ประมาณ15 วัตต์นะครับคันนี้ให้ช่อง USB มาทั้งหมด3 พอร์ตนะครับด้านหน้าจะมี USB-C 1 พอร์ตและ USB-A 1 พอร์ต USB-C จ่ายไฟได้สูงสุด27 วัตต์ส่วน USB-A จ่ายไฟได้สูงสุดประมาณ 7.5 วัตต์นะครับด้านหลังมี USB-C มา1 พอร์ตจ่ายไฟได้สูงสุดที่20 วัตต์นะครับสรุปหลังจากใช้งาน Avatar 07 รุ่น Max นะครับโดยรวมเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับผมเทียบกับตอนที่ขับ Avatar 11ขับเส้นทางเดียวกันนี้เลยนะครับช่วงล่างเนี่ยดีขึ้นแน่นอนเลยก็คือไม่มีอาการกระเด้งจากด้านท้ายเยอะเท่ากับรุ่น11แล้วนะครับคือคันนี้มันจะมีเด้งบ้างแหละถ้าเจอพวกคอสะพานหรือว่าบริเวณถนนที่มันเป็นคลื่นแบบหนักๆนะครับแต่ถ้าเป็นเส้นทางแบบนี้เนี่ยนิ่งดีเลยนะครับขณะที่พูดอยู่พอผมไม่ได้มองความเร็วเนี่ยความเร็วมักจะเกิน120ขึ้นไปได้บ่อยๆเลยนะครับเพราะว่าช่วงล่างมีความนิ่งดีเมื่อขับถนนเรียบๆแบบนี้นะครับเรื่องพละกำลังหายห่วงเลยนะทดสอบขึ้นดอยอ่างขางนะครับผมลองเทียบกันดูกับ Avatar 11เนี่ยน้ำหนักที่บรรทุกมาข่าวนี้เท่ากันเลยนะครับแล้วก็แรงม้าของ Avatar 07 รุ่น Max เนี่ยมันเยอะกว่า Avatar 11 รุ่น Long Range อยู่นิดนึงด้วยนะครับผมถึงว่าตอนที่ขับขึ้นดอยอ่างขางรู้สึกว่าพละกำลังเนี่ยมันทำได้ดีกว่า Avatar 11อีกนิดนึงด้วยนะครับช่วงที่ขับขึ้นเรื่องการชาร์จถึงแม้ว่าที่ผมนำไปทดสอบชาร์จให้ดูเนี่ยยังไม่ได้แบบระดับ300กิโลวัตต์อาจจะเป็นเพราะเรื่องซอฟต์แวร์ที่ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์อีกครั้งหนึ่งแต่ขนาดว่ารับได้สูงสุด265กิโลวัตต์เนี่ยทำเวลาได้ตามสเปคที่เคลมเลยนะครับ 30-80% ภายใน10 นาทีอันนี้ถ้าหากได้ชาร์จกับตู้ชาร์จแรงๆนะครับที่จ่ายกำลังไฟได้สูงๆเนี่ยอย่างเช่นตู้ของหัวเว่ย 10-80% ใช้เวลา15 นาทีอันนี้ถือว่าเร็วมากเลยนะครับในอนาคตเนี่ยถ้ามีพวกจุดชาร์จแบบนี้เยอะขึ้นเนี่ยการเดินทางไกลต่างจังหวัดผมว่ามันแทบจะไม่ต่างกันกับรถน้ำมันแล้วนะครับยังไงเราขับสัก200กิโลเมตรเนี่ยก็ต้องแวะพักแล้วให้เราชาร์จในจุดนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่สถานีชาร์จเนี่ยเยอะมากเลยนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยจุดชาร์จนี้ไม่ต้องแย่งกันเลยนะเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะชาร์จจุดไหนก็สำหรับรถที่เป็น800โวลต์แบบนี้เนี่ยเดินทางไกลใช้เวลาไม่นานเลยนะครับทำเวลาได้ดีอย่างคันนี้เองก็เหมือนกันเนี่ยที่เราขับไปเชียงใหม่ใช้เวลาชาร์จรวม28 นาทีอันนี้ก็เรียกว่าน้อยแล้วนะครับเดินทางไกลกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยใช้เวลาแวะชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้ชาร์จที่โรงแรมด้วยนะที่ทดสอบชาร์จให้ดูขากลับเนี่ยแวะชาร์จกับ EV Hub ก็ใช้เวลาอยู่แค่39 นาทีอันนี้รวมกับมีรถมาแชร์ระหว่างชาร์จแล้วด้วยนะครับเสียดายตรงจุดหนึ่งนะครับ AC ชาร์จของคันนี้เนี่ยให้มาแค่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าได้สัก11กิโลวัตต์ก็ดีนะเพราะว่าแบตไซส์82กิโลวัตต์อเวอร์แล้วนะครับแล้วพอชาร์จกับ 6.6 กิโลวัตต์หรือประมาณ7กิโลวัตต์เนี่ยเราเดินทางไปถึงต่างจังหวัดไกลๆแล้วแบตเราเหลือน้อยมันใช้เวลาชาร์จนานนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานอยู่ในเมืองหรือที่บ้านนะครับวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ขับรถเยอะเนี่ยอันนั้นอาจจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากนะครับกลับถึงบ้านอาจจะให้ชาร์จในเวลา off peak TOU เริ่มชาร์จ 4 ทุ่มเช้ามามันก็เต็มแล้วนะครับแบตเราอาจจะเหลือแบบ 50-60% เนี่ยตรงนั้นไม่น่าจะเป็นประเด็นมากและในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ
ต้องบอกว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้น่าจะยังไม่สมบูรณ์ดีนะ แต่เท่าที่ได้ลองใช้งานดูเช่นระบบช่วยขับนะครับมีการเบี่ยงหลบรถใหญ่หรือรถเล็กให้มาด้วยเนี่ยตรงนี้ผมว่าก็โอเคเลยแล้วก็ระบบช่วยจอดคันนี้เนี่ยให้ฟังก์ชันมาเยอะมากเลยนะครับที่ได้ทดสอบดูไม่ว่าจะเป็นการให้จอดโดยที่คนขับไม่ต้องอยู่บนรถหรือว่าเอาหน้าเข้าเอาท้ายเข้าจะให้ไปจอดแบบขนานก็ได้นะครับคอนฟิกเรื่องการระบบช่วยจอดได้เยอะเลยทีเดียวตรงจุดนี้ก็ทำมาได้ดีเลยนะครับระบบช่วยจอดเพราะว่าเขาให้พวกกล้องรอบคันมาเยอะนะครับกล้องเนี่ยรวมทั้งหมด11ตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้งานร่วมกับพวกระบบ ADAS แล้วก็ยังมี DVR ให้มาด้วยนะครับที่บันทึกขณะขับขี่ตัวนี้นะครับตรงนี้ก็โอเคเลยนะมีกล้องบันทึกรอบคันมาให้เราไม่ต้องไปซื้อกล้องติดเพิ่มนะครับบันทึกทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับและจุดเด่นของคันนี้เลยนะครับก็คือจอยาวๆด้านหน้าพอใช้งานจริงเนี่ยโอเคเลยนะครับข้อมูลต่างๆที่โชว์ที่ผมได้บอกไประหว่างที่ขับนะครับภาพจำลองที่เอาขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยมันก็มองได้ง่ายแล้วก็ภาพจากกล้องด้านหลังนะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะคือคันนี้เนี่ยพอเรามองผ่านกระจกเนี่ยมันอาจจะแคบสักหน่อยแต่เรามองผ่านกล้องเนี่ยมุมมองมันกว้างดีนะครับและตัวไฟแอมเบียนไลท์ที่เขาให้มาเนี่ยกลางคืนขับเส้นทางที่มืดๆเนี่ยดูสวยดีเลยนะครับมีฟังก์ชันที่เป็นแบบว่าเป็นไฟวิ่งด้วยนะครับเอาไว้เปิดแบบว่าเผื่อขับกลางคืนแล้วมันเบื่อๆนะครับก็โอเคดีเลยนะพาเนลจอที่เขาทำมาเนี่ยดีเลยนะครับมันไม่แยงตาเราในตอนกลางคืนที่เราสามารถเอาแสงลงได้ต่ำๆจอกลางก็ปิดได้ด้วยนะครับหมายถึงจอตัวนี้บางคันเนี่ยเขาไม่ยอมให้เราปิดหน้าจอนะครับและเบาะนั่งเนี่ยทำมาโอเคเลยนะครับในรุ่น Max เนี่ยแม้จะยังไม่ได้เบาะ Zero Gravity แต่ผมนั่งขับมา 2-3 วันขับทางไกลนะครับวันละไม่ต่ำกว่า 6-7 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยหลังมากนะครับคือมันอาจจะต้องมีเมื่อยบ้างแหละเพราะว่าเราขับระดับ 6-7 ชั่วโมงจะบอกว่าไม่เมื่อยเลยก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าแทบจะไม่ปวดหลังนะครับอาการปวดหลังน้อยมากเรียกว่าเบาะโอเคดีเลยนะครับตรงนี้ก็อาจจะแล้วแต่สรีระแต่ละคนนะครับต้องไปลองนั่งกันดูแต่ผมนั่งคันนี้แล้วรู้สึกโอเคเลยนะครับไม่ต้องปรับอะไรมากส่วนไฟหน้าของคันนี้เนี่ยความสว่างก็ถือว่าโอเคนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูไปเสียดายอย่างหนึ่งก็คือระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับคันนี้ระบบไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยยังไม่ได้แม่นยำมากคือมีเปิดใส่รถคันข้างหน้าอันนี้ก็ต้องปิดฟังก์ชันนี้ไปก่อนแล้วเราก็ต้องเปิดใช้งานไฟสูงเองและกลับมาที่เรื่องจอนะครับเปิดมาที่หน้านี้ที่ผมพูดถึงไปนะคือเขาให้เราคอนฟิกพวกปุ่มลัดต่างๆได้เยอะมากนะนอกจากตรงนี้ที่มีปุ่มลัดเนี่ยหน้าโฮมตรงนี้เราก็สามารถเลือกปุ่มต่างๆที่เราใช้งานบ่อยขึ้นมาได้มันสะดวกดีเวลาที่เราขับรถแล้วเราจิ้มใช้งานนะครับรวมถึงเราสามารถใช้3นิ้วแบบนี้ได้ด้วยนะครับปรับเกี่ยวกับอุณหภูมิแอร์หรือว่าแรงลมแอร์นะครับแบบนี้เลื่อนซ้ายขวาแรงลมเนี่ยอันนี้ก็สะดวกดีนะครับคือแม้จะมีแต่จอกลางมาแล้วก็ปุ่มไม่ได้เยอะมากแต่การใช้งานเนี่ยทำให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นเวลาเราใช้ผ่านจอตรงกลางนะครับแล้วก็พวงมาลัยที่มาเป็นดีไซน์ตรงนี้เนี่ยครั้งแรกที่ผมได้ใช้เลยนะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆเวลาที่เราต้องจับบริเวณตรงนี้มันรู้สึกเหมือนพวงมาลัยหายไปไหนแต่พอใช้งานมาสัก 2-3 วันเนี่ยก็เริ่มคุ้นชินแล้วนะครับที่มันอาจจะแปลกๆหน่อยอาจจะเป็นช่วงกลับรถใครที่เวลากลับรถแล้วชอบลูดพวงมาลัยนะครับผมอาจจะชอบปล่อยให้มันวิ่งแล้วก็ลูดมันก็จะเป็นวงกลมพอดีแต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องปรับตัวนิดนึงมันก็เริ่มโอเคแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันมีบริเวณด้านบนกับด้านล่างนี้อยู่นะครับบางคันที่เป็นพวงมาลัยแบบโยกเนี่ยคือมันจะมีที่จับเฉพาะด้านข้างแล้วเวลาปล่อยให้มันหมุนเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้ให้เราแบบสไลด์มือได้แต่อันเนี้ยยังมีอยู่ก็โอเคนะครับส่วนด้านล่างที่มันตัดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรถที่เป็นพวงมาลัยด้านบนเป็นกลมแต่ด้านล่างเป็นตัดนะครับเวลาที่เราหักเลี้ยวหรือกลับรถเนี่ยมันให้ความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับแล้วก็คราวนี้ถามเชงดูบ้างนะครับสำหรับผู้โดยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเชงเองก็ได้ลองขับคันนี้เหมือนกันนะเป็นอีกคันที่รู้สึกว่าขับขี่แล้วก็มีความมั่นใจนะคะช่วงที่ขึ้นลงดอยขุนตาลเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการหวาดเสียวแล้วก็รู้สึกว่าช่วงล่างเขาก็นุ่มพอสมควรนะนุ่มกำลังดีไม่นุ่มหย้วยอันนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เราขับเนี่ยก็คือเป็นสถานการณ์ที่เราบรรทุกมาน้ำหนักมาเพิ่มนะคะซึ่งฟีลลิ่งการขับขี่ของเชงเนี่ยอันเนี้ยเบสออนสถานการณ์ที่เราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม200
30 กิโลกรัมนะขามา 200 กิโลกรัมแต่ว่าบวกหิมะมาอีก 30 กิโลแล้วก็เติมลมยางเพิ่มด้วยนะคะที่ 42 psi ขนาดว่าลมยางแน่นขึ้นเนี่ยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้กระด้างมาก ไม่ตึงตัง ใช่ ใช่ แล้วก็พอขับเองเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักของเบรกกับคันเร่งก็โอเคเพียงแต่ว่าถ้าใช้รีเจนเนี่ยโหมดสูงเนี่ยช่วงที่วิ่งทางราบช่วงรถติดเนี่ยมันจะมีอาการหน้าขมำนิดหน่อยเพราะว่าเราจะแบบวิ่งไปนิดนึงใช่ไหมกดคันเร่งแล้วก็ถอยเท้ากดคันเร่งแล้วก็ถอยเท้าก็เลยคิดว่าการที่ขับในเมืองเนี่ยอาจจะปิดรีเจนหรือไม่ก็เป็นการเปิดเป็นมาตรฐานน่าจะเหมาะกว่าอันนี้ก็จะได้การขับขี่ที่สมูทขึ้นรีเจนแบบไม่ต้องหนักมากนะครับใช้หนักก็คือช่วงที่เราขับลงเขาให้มันชะลอความเร็วแล้วก็ได้ไฟกลับคืนมาเยอะๆนะครับอย่างที่ขับอยู่ตอนนี้เนี่ยผมชอบแบบปิดรีเจนนะครับรีเจนเป็นศูนย์เลยเนี่ยปล่อยรถไหลไปเลยขับทางไกลคือต้องบอกว่ารีเจนโหมดสูงของเขาเนี่ยจริงๆก็จูนมาโอเคนะคะคือมันจะค่อยๆลดความเร็วแล้วมันจะมาหน่วงตอนท้ายไม่ค่อยมีอาการหน้าขมำแต่อย่างที่บอกไปคือถ้ากรณีรถติดแล้วมันต้องแบบกดคันเร่งแล้วก็ปล่อยกดคันเร่งแล้วปล่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันคนนั่งด้วยอาจจะเริ่มแบบมึนนิดนึงได้นั่งมาวันที่3แล้วเนาะ1,000 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเบาะคันนี้เนี่ยโอเคเลยนะคะทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเสียดายนิดนึงนะที่เบาะหน้าไม่ได้ให้เบาะนวดมาทั้งผู้โดยสารและคนขับเลยนะคะส่วนเบาะหลังเนี่ยเขาให้เบาะอุ่นมาแต่ว่าเสียดายไม่ได้ให้เบาะลมเย็นมาเพราะว่าเบาะลมเย็นคันนี้เนี่ยเย็นสบายดีเลยนะคะตอนที่นั่งที่ห้องโดยสารครึ่งแรกเนี่ยเวลาเปิดเบาะลมเย็นเนี่ยแค่เบอร์ 1เชนก็รู้สึกว่ามันเย็นสบายแล้วเขาเปิดได้ตั้ง3เบอร์อีกจุดหนึ่งที่ชอบเลยก็คือเรื่องของที่เก็บของคันนี้ก็ให้มาเยอะดีนะคะเก็บของด้านหน้าตรงบริเวณกระโปรงหน้านะคะฟรังก์เนี่ยเก็บของได้ใส่กระเป๋าไซส์แครี่ออนได้เลยแล้วก็ที่บริเวณหน้าผู้โดยสารด้านหน้านะคะตรงนี้ลิ้นชักเนี่ยก็สามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะยังไม่รวมกับห้องเก็บของด้านหลังที่ด้านใต้เนี่ยจะเก็บของได้อีกเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยด้วยสำหรับรุ่น Max นี้นะครับถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยมันจะต้องเก็บถังลมสำหรับระบบช่วงล่างถุงลมก็อาจจะเก็บของได้น้อยลงอีกนิดนึงแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่น Ultra เขาให้เบาะนวดมารุ่น Max เนี่ยไม่ได้ให้มาจอพาโนรามิกนี่ก็ชอบเหมือนกันเลยนะคะพอตอนใช้งานจริงเนี่ยมันสะดวกมากเลยเพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยเราก็อยากจะดูเรื่องของความเร็วแล้วก็แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะเขาก็ดีไซน์มาให้มันอยู่ในช่วงทางขอบทางขวามือของตัวหน้าจอซึ่งมันก็จะเป็นตำแหน่งที่เรามองถนนอยู่แล้วนะคะคนขับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่เราอยากจะมองบ้างเป็นระยะเนาะนานๆมองทีพวกเรื่องของลมยางเรื่องของอุณหภูมิภายนอกหรือเรื่องของทิศทางเวลาต่างๆเนี่ยเขาก็จะจัดไปอยู่ทางซ้ายมือนะคะของหน้าจอซึ่งนานๆทีเนี่ยเราขับรถเราค่อยแบบเดทตามมามองซึ่งตัววิดเจ็ตพวกนั้นเนี่ยเราสามารถสลับกันไปมาได้นะครับจะให้มันอยู่ซ้ายสุดหรือจะขยับมาแถวๆกลางๆหน่อยนี้ก็ทำได้แล้วก็ผมชอบตรงที่เขาให้ตัวแอป Avatar Link มานะครับเราสามารถเอา iPad มาเชื่อมต่อกับระบบของรถแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถปรับค่าต่างๆได้อันนี้ก็ดีนะตัวแอปก็ดีไซน์มาสวยดีนะครับแล้วก็จุดที่เสียดายนิดนึงนะคะตอนที่เชงเป็นคนขับเนี่ยก็คือตำแหน่งของตัวไฟฉุกเฉินนะคืออย่างที่บอกไปหลายๆคันก็เลือกออกแบบให้ตัวตำแหน่งไฟฉุกเฉินเนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านบนซึ่งพอเราตัวเล็กเนี่ยตำแหน่งเบาะเนี่ยมันก็ชิดมาข้างหน้าอยู่แล้วองศาที่จะมองเห็นตรงส่วนนี้แล้วก็การที่จะเลื่อนมือขึ้นมากดเนี่ยมันค่อนข้างเป็นระยะที่มันแบบทำได้ยากนะไม่ค่อยคุ้นเคยแถมพอเราขับรถเนี่ยมันก็ต้องกะเอานะว่ามันเป็นปุ่มไหนและปุ่มไฟฉุกเฉินกับปุ่ม SOS ซึ่งมันเป็นสีแดงเหมือนกันเนี่ยดันอยู่ติดกันนะมันก็เลยทำให้กดผิดกันบ้างอันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยที่คิดว่าตำแหน่งดีไซน์ของเขาเนี่ยมันทำให้ใช้งานไม่สะดวกนิดนึงก็คือเรื่องของตำแหน่งปุ่มเปิดประตูซึ่งตอนนี้เขาดีไซน์ให้ตัวปุ่มเนี่ยมันอยู่ใกล้กับบริเวณแพนเนลด้านหน้าของตัวรถนะคะเวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยจะต้องเป็น2สเต็ปคือเอานิ้วกดปุ่มเสร็จแล้วเราเอามือมาวางไว้ที่วางแขนนะคะของประตูรถเนี่ยแล้วก็ถึงจะดันเปิดออกไปได้จริงๆถ้าตำแหน่งปุ่มเนี่ยมันขยับเข้ามาใกล้กับตัวเบาะใกล้กับเสาบีมากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยหรือว่าวางไว้ตรงบริเวณที่เป็นที่วางมือเลยเนี่ยมันก็จะทำให้เรากดปุ๊บแล้วเราก็ดันออกไปได้เลยแล้วก็สำหรับเรื่องของลำโพงนะคะคันนี้เนี่ยตัวรุ่น Max เนี่ยเขาจะให้มาเป็นลำโพงของ Pioneer
หลังจากที่ได้ลองฟังเพลงแล้วเนี่ยคิดว่าเขาจูนมาให้มันมีความกลมๆนะคือฟังได้หลากหลายแนวเพลงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่งเรื่องของเบสเนี่ยก็ให้มาประมาณหนึ่งเสียงนักร้องนำเนี่ยก็ให้มากลางๆนะคะคือไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าไม่ได้ด้อยจนแบบฟังแล้วไม่เพราะนะก็ไม่เป็นแบบนั้นเรื่องของเสียงดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยก็จูนมากลมๆส่วนเรื่องของเสียงสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงใสมากๆแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทึบจนฟังแล้วรำคาญนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการจูนมาแบบกลมๆแล้วกันใครที่สนใจคันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เซฟเพลงที่เราชอบไว้นะคะแล้วก็มาลองเปิดเพื่อฟังจริงนะส่วนตัวคิดว่าที่จูนมาไม่น่าเกลียดเลยเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดดเด่นไปในทิศทางใดทางหนึ่งสำหรับบางแนวเพลงโดยเฉพาะอาจจะไม่ใช่แบบนั้นขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาถึงจุดนี้นะคะใครยังไม่กดติดตามช่อง CG Go ฝากกดติดตามด้วยนะคะทั้งใน YouTube Facebook และใน TikTok นะเพราะแต่ละช่องทางเนี่ยเราก็จะมีเนื้อหาเสริมไม่เหมือนกันนะคะสนใจสนับสนุนพวกเราเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกเป็น YouTube Membership ได้นะคะหรือให้สติกเกอร์ใน YouTube ให้ดาวในทาง Facebook ได้ด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ